เข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมโบราณท่านว่าเป็นเสียงที่ประเสริฐเป็นเสียงที่ฟังแล้วเหมาะเจาะบันนักบันน้อยเกินไปเพื่อได้ประกาศสัจธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพราะพระองค์ได้แสวงหาด้วยความยากลำบากในที่สุดพระองค์ก็เลยตัดสินใจเพื่อเอาธรรมะไปเผยแพร่แก่คนที่ต้องการฟังธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อมีความรู้เพิ่มเติมยิ่งขึ้นหวังมรรคหวังผลคือพระนิพพานเป็นที่จ้างที่เปิ้งแต่แล้วเมื่อคนเฮาทุกวันนี้บ่เป็นพระอริยะแต่บางคนก็ตั้งอยู่ในกัลยาณธรรมบางคนก็ตั้งอยู่เป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดาเมื่อกัลยาณธรรมอยู่ที่ไหนที่หั่นก็มีความสุขบานหวานใจเปิ้งประอาศัยกันได้ง่ายบ่มีอันยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าเดือดร้อนน่าฮ้อนใจธรรมะนี้บ่เคยเป็นพิษกับไผสักคนถ้าคนนั้นนำไปใจให้มันถูกตี้ถูกทางถ้าบ่ถูกตี้บ่ถูกทางก็เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นแต่ด้านคนใดปฏิบัติต่างรับธรรมะฮ้อนก็ได้อาบอยากก็ได้กินนอนหลับก็มีความสุขตื่นขึ้นมาก็มีความสุขบ่มีผลเสียหายเพื่อให้คนเฮานั้นได้นำธรรมเอามาประพฤติปฏิบัติทางใจเพราะว่าคนเฮานั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างมากต้องมีคุณธรรมเพราะคุณธรรมนั้นนำให้คนไปสู่ทางดีและเป็นหัวหน้าคนก็ได้เป็นลูกน้องคนก็เป็นคนดีเป็นเจ้าเป็นนายเป็นข้าราชการบ้านเมืองหมดถ้ามีคุณธรรมตุลุงได้นำมาเสนอว่าบุคคลสี่จำพวกจะมีนัยยะต่างๆกันส่วนกันอยู่กันเนี่ยแต่ว่าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้าจะต้องเป็นคนอย่างนี้ในบ้านในจองก็ต้องมีกระจายเป็นหัวหน้าบ้านหัวหน้าเฮือนครอบครัวในบ้านก็มีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าแล้วมีนายตำบลก็มีกำนันในอำเภอก็มีนายอำเภอในจังหวัดก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นคนมีคุณธรรมมีความรู้บ่ได้ก็เอาหมู่ไปบรอดอย่าไปว่าแต่คนเลยแม้แต่งัวต่างที่เปิ้นใส่ต่างก็ต้องมีงัวนำฝูงนำหมู่มดแมงอย่างที่มันจะเดินทางด้วยกันต้องมีตัวนำการนำนั้นก็เพื่อนำไปหลายอย่างหลายประการด้วยกันประเทศชาติก็ต้องมีนายกเป็นผู้นำการนำก็ต้องมีคุณธรรมถ้าปราศจากคุณธรรมแล้วมันจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นตุลุงจึงนำมาเสนอหลายวันแล้วผู้ทั้งทำและพยายามทำตนให้เดือดร้อนอันนี้เป็นผู้นำบ่ได้ผู้ทั้งทำและพยายามทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็เป็นหัวหน้าคนบ่ได้ผู้ทั้งทำและพยายามทั้งทำตนและผู้อื่นเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนบ่ได้ผู้ที่จะเป็นเจ้าคนนายคนนั้นผู้ทั้งไม่ทำและไม่พยายามให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนอันนี้เป็นหัวหน้าคนได้จะได้นำหมู่นำคณะไปสู่ทางดีและแถมในเรื่องว่าผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ประโยชน์เพื่อผู้อื่นอันนี้ก็เป็นหัวหน้าคนบ่ได้ผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อตนก็ใจบ่ได้เป็นหัวหน้าคนบ่ได้ผู้ไม่ปฏิ
ผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อตนและไม่ปฏิบัติเพื่อผู้อื่นอันนี้ก็เป็นหัวหน้าคนบ่ได้จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติประโยชน์ตนด้วยประโยชน์เพื่อคนอื่นด้วยอันนี้จึงเป็นหัวหน้าคนได้ใจได้เป็นพ่อค้าพ่อขายก็ได้ทำทั้งประโยชน์ตนในผู้อื่นแล้วผู้ที่เกิดมาแล้วบัดให้ทำประโยชน์ในอย่างสักอย่างคือมืดมาแล้วก็มืดไป2ผู้มืดมาแล้วก็สว่างไปอันนี้ยังแควนน้อยกำมาบูเรื่องราวกำไปนี่ดีขึ้นผู้สว่างมามืดไปก็ใจไม่ได้ผู้ที่ใจได้ก็คือมืดมาและมืดไปดังที่ตุลุงนำมาเสนอได้2 วัน3 วันแล้วแล้วก็ว่าผู้ถูกกิเลสครอบงำและไม่ละไม่บรรเทาอันนี้กดใจบ่ได้ผู้กิเลสครอบงำก็ละก็บรรเทาอันนี้ใจได้ผู้ถูกกิเลสครอบงำเพียงครั้งเดียวเพราะหลงลืมสติแต่พอได้สติก็รีบและบรรเทาอันนี้ใจได้ผู้รู้ว่ากิเลสเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์จึงทำตนให้ไม่มีอุปกิเลสอันนี้กดใจได้ต่อไปนั้นวันนี้จะได้นำเสนอกรรมที่ว่าบุคคล4 จำพวกแห่งในยะหนึ่งผู้มีสุตะน้อยไม่เข้าถึงสุตะ2ผู้มีสุตะน้อยเข้าถึงสุตะผู้มีสุตะมากข้อ3ไม่เข้าถึงด้วยสุตะและก็ข้อที่4ผู้มีสุตะมากเข้าถึงด้วยสุตะอันนี้จะได้อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังคำว่าสุตะหรือโสตะนี้เป็นกรรมบาลีถ้าเป็นกรรมไทยว่าการฟังคนฟังน้อยแล้วบ่เข้าถึงการฟังทำไมต้องฟังเพราะว่าการฟังนี้ทำให้บังเกิดมีความรู้เรื่องธรรมะน้อยพอได้ยินธรรมะแถมบ่เอาละบ่ฟังละกลัวว่าธรรมะจะเข้าถึงความบัดดีของตัวถือว่าพระเจ้าเทศธรรมดาตัวเก่าขอย้ำแถมกำหนึ่งให้พี่น้องทั้งหลายได้หูผู้มีสุตะน้อยไม่เข้าถึงด้วยสุตะคนได้ยินได้ฟังน้อยแต่บ่พยายามฟังยังคนที่บ่ฟังกำไผ่กำปอกกำแม่ไปย่อยนะไปย่อยนะอันนี้อันตรายแล้วบางคนก็ไข้ย่อยเกินน้ำไปเตื้อบ่พอ2 เตื้อ3 เตื้อก็ทำให้คนเบื่อเพราะฉะนั้นเฮามีกำหูน้อยฟังน้อยก็ต้องบังคับจิตใจให้ฟังแล้วเราจะแก้ไขปรับปรุงสมมุติง่ายๆว่ามีไผ่คนใดคนหนึ่งเล่าขวัญเฮาแล้วมีคนนำกำเล่านะมาผู้ฟังคือฟังน้อยลำไปบอกฟังนักแล้วก็โคตรมีแต่บ่หูไปด่าเพิ่นไปว่าเพิ่นเพื่อหูเคียงมาลุนก็เป็นอย่างอันไปเหี้ยคือฟังน้อยแล้วบอกพยายามฟังแถมอย่างตุลุงมาเจ้าเนี่ยบางคนเพิ่นต้องการความรู้อย่างพี่น้องทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายฟังเวลาเนี้ยต้องการความรู้ก็พยายามฟังให้รู้บางคนบ่ฟังบ่ฟังก็พอมีทิฏฐิมานะความถือเนื้อถือตัวบางเตื้อก็เฮียนแล้วรู้แล้วถือว่ามีความรู้แล้วบ่ฟังอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นแล่งฟังแล่งได้กำหูคือเอากูคนพยายามอย่าไปเป็นคนอย่างนี้เพิ่นว่ามีความรู้น้อยแต่บ่เข้าถึงความรู้สุตตะนี่แปลว่าฟังโสตะนี่คือหูข้อที่2ผู้มีสุตะน้อยเข้าถึงด้วยสุตะนี่อันนี้ถูกต้องมีกำหูน้อยเพิ่นเจิญไปฟังเข้าถึงที่ฟังเพื่อได้ความรู้เพิ่มเติมแถมเพื่อเฮาก็จะได้ยินก็กำเก่านะอย่างเงี้ยเป็นต้นคือยังมีทิฏฐิอยู่ท
ทิฏฐินี่มันการถือตัวมันบังความหูหมดบังกูอย่างกินเคี้ยวมาปองแง้มกินเคี้ยวมาปอกปอกอย่างมันเนี้ยวิธีการใหม่ๆเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆมันทำให้มีความหูนักขึ้นบอกฟังอันนี้เพิ่นบอกว่าผู้มีสุตตะน้อยเข้าถึงด้วยสุตตะคือโดยการฟังข้อที่สามผู้มีสุตตะมากไม่เข้าถึงด้วยสุตตะอันนี้คือมีทิฏฐิมาบังไว้ได้ฟังมานักแต่บอกฟังต่อละต่อใดต่ออันละอันนี้ก็อันตรายเพราะว่าของใหม่ๆมันมีมาแถมมันบ่เหมือนเก่าแล้วยังหมอประเดี๋ยวเนี่ยหมอตะก้อนนี่ผ่านิ้วผ่าไส้ติ่งนี่เป็นคืบปุ่นตู้ลงก็โดนมาแล้วประเดี๋ยวนี่เต้าข้อมือเดียวอันนี้คือหูแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมแถมถ้าบอกเพิ่มเติมมันอันตรายบ้านเมืองวิวัฒนาการต่อไปแถมมีเงินแล้วบ่ซ้อละกินไปถึงวันแถมเป็นไปอย่างนั้นเหมือนเวียกการอย่างแล้วบ่ทำมาหาเลี้ยงแถมก็เหมือนกับน้ำในหม้อมันบ่เพิ่มเติมหมอหนึ่งตักกินหมอหนึ่งตักกินมันเข้ามันก็แห้งอยู่เพราะฉะนั้นต้องแสวงหาความรู้จะไปว่าพอแล้วอันนี้บ่ใจตัณหาฟังแล้วฟังแถมนี่บ่ใจตัณหาอันตัณหานั่นคือเกินลงไปโลภเกยแถมบ่ใจหาได้น้ำพักน้ำบาน้ำแหงมีแล้วก็ต้องหาเพิ่มเติมหูแล้วต้องหูแถมความหูนี่มันบ่เสี่ยงบ่สุดมีใหม่ๆขึ้นมาบุคคลสี่จำพวกผู้มีสุตตะน้อยไม่เข้าถึงสุตตะมีสุตตะน้อยเข้าถึงสุตตะอันนี้ดีผู้มีสุตตะมากไม่เข้าถึงด้วยสุตตะอันนี้ก็บ่พอดีแต่ใดที่ดีมากที่สุดนั้นก็คือผู้มีสุตตะมากเข้าถึงด้วยสุตตะอันนี้มันเป็นภาษาบาลีผู้ได้ฟังนักแล้วก็เข้าไปหาที่ฟังแถมคือมันเพิ่มเติมนักฟังไปเตอะสุตตะนี่แปลว่าการฟังฟังแล้วก็ได้รับความรู้และได้รับความเข้าใจเกิดความเพิ่มเติมขึ้นตัวลงจะได้นำมาเสนออย่างเอี้ยการที่นำมาเสนอก็ไม่ใช่ว่าหูนักหูหนาเพื่อว่าค้นคว้ามาท่านทั้งหลายฟังได้รับความฟังแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะถูกหูกูคนฟังไปอยู่เรื่อยๆเพราะเวลามันบกคอดไผฟังไปแล้วก็มีความรู้ขึ้นตัวน้อยแสวงหาความรู้อีกความรู้เสียมบกคมใส่ดำหนักกำบกเก่าเป็นว่ากำหูบ่นักฟังบ่อยๆเรียกว่าสุตตะนี่เองความรู้จะเกิดขึ้นที่ตาหันแล้วก็มือก็ทำไปตัวมันเข้าใจความรู้เป็นประโยชน์สองหูได้ยินก็ฟังไปอยู่เรื่อยๆเกิดความรู้ขึ้นมาก็ได้ประโยชน์หูดังดมกลิ่นในต่างประเทศเคยได้อ่านหนังสือว่าสามารถดมกลิ่นน้ำหอมได้15อย่างคนเดียวเพิ่นเอาเข้าไปทำงานดมน้ำหอมถ้าหมอนี้ดมบาดดีก็ใจได้เอาไปขายได้ละหมอนี้ดมแถมเราว่ายังบดีเตื้อก็ใจบ่ได้เตื้อหูดังนี่ก็มีเหมือนกันลิ้นก็สัมผัสกับรสต่างๆรสอาหารที่เอามาแข่งกันอาหารต่างๆมีคนไปจิ้มพอแล้วก็ตัดสินว่าเจ้าใดลำเจ้าใดบ่ดำหูที่ลิ้นนั่นเกิดความรู้ขึ้นมาแสวงหาความรู้ขึ้นมาอย่างเฮานี่เฮาบ่รู้เรื่องละมั่วไปหมดอันใดลำใดบ่ลำหมูมีบางคนนี่สามารถสัมผัสด้วยลิ้นได้ตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสหูได้ไปแสวงหาความรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้อธิบายพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังถึงตอนนี้แล้ววันหน้าวันตาก็จะได้มาพบกับพี่น้องทั้งหลายทำไมเพื่อให้มีความเข้าใจมีความเป็นสิริมงคลกับตัวฟังแล้วมันบ่เสียผลเกิดความรู้ขึ้นมานักคนเราถ้ามีความรู้มันจะแขวนไว้บัดเดี๋ยวนี้ซ้ำต้องมีประกาศนียบัตร
มีความรู้และต้องมีใบประกาศนียบัตรจบป .6 กาม.3 กาม.6 กาเข้าไปต่อวิทยาลัยกาปวชกาปวสกาเข้ามหาวิทยาลัยกาอันนี้เกิดความรู้ขึ้นถ้ามีใบประกาศนียบัตรแล้วแสดงว่าเป็นคนที่มีคนรับรองความรู้นั้นสัมผัสโดยตาหูจมูกลิ้นกายไปหูที่ปุ่นก่อนยังแควนให้ปันได้เป็นเจ้าคนในคนบางทีก็หูแล้วแต่บ่มีใบประกาศนียบัตรบ่มีใครรับรองก็เข้าไปทำการทำงานไปรับจ้างเปิ้นบ่ได้เพราะบ่มีใครรับรองความรู้ของเราบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ต้องหูโดยได้รับใบประกาศโดยจังหูธรรมะนี่บ่มีใบประกาศบ่มีใบประกาศที่ออกกระจายเสียงอย่างนี้ไม่มีใบประกาศแต่ถ้าเรียนนักธรรมกาบาลีกาอภิธรรมกาโรงเรียนวันอาทิตย์กาหมู่นี้ต้องมีใบประกาศเพื่อจะเรียนในชั้นต่อไปบางทีขับรถเป็นเปิ้นรับสมัครไปสมัครตัวเปิ้นพอได้ละบ่มีใบประกาศสักคำก็เลยลาออกเหียเมื่อตะวานี้ไปฟังวิทยุไปดูทีวีตุลุงชอบติดตามอย่างนี้เอาความรู้มีบุคคลคนหนึ่งเป็นดาวเป็นดารากระทู้ชักฟอกรัฐบาลไปจับเอาความผิดของคนอื่นแล้วบัดจับเอาความผิดของตัวเองชื่อว่าจะได้ก็บ่ต้องไปออกอย่างนี้เป็นการประจานชื่อของเปิ้นคือมุ่งหน้าที่เอาผิดของรัฐบาลรัฐมนตรีทุกคนรัฐบาลรองนายกเอาเข้าอันเนี้ยหูนักลำไปบ่งูตัวเก่าไปโดนเขารวมตัวกันเก่งเข้าลงลุดไปอย่างบ่มีใบประกาศนิบัตรไปโดนโจมตีคนนั้นคนนี้เป็นดาราอยู่ในสภาเอาเข้าเขารวมตัวกันแม่นความผิดของตัวเองเลยศาลตัดสินให้ออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเหียเพราะว่าเปิ้นมีกำหนดของเปิ้นแล้วไปพอความผิดของคนอื่นตัวเองมันมีความผิดเอาเข้าเขาหูความผิดเลยฟ้องเลยได้ออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเหียอย่างบ่เป็นท่าเก่งกล้าแตะคุดแตะอู้กันมาได้คนก็เฮฮาเสียเขาหูเบื้องหลังเป็นสมาชิกของพรรคบ่ครบ30 วันได้บ่กี่วันขาดไปวันเดียวกับ2 วันนี่เขาหูเขาก็ฟ้องเลยบ่ได้เป็นผู้แทนละเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือบ่มีใบประกาศนียบัตรบ่รับรองความรู้ของตัวขนาดตัวเปิ้นให้เป็นสมาชิกพรรค30 วันขึ้นไปก่อนเช่นจะมีคุณสมบัติอย่างอื่นมีหมดขาดแต่บ่ได้ขาดไปวัน2 วันบ่ได้โดนเขาฟ้องหัวเหมือนกับกวางโดนเขาเด็ดหลังตีนก็กรมาได้ละเลยพุ่ยพ่ายลงไปละลุยไล่ลงไปอย่างละเนี่ยคือมุ่งที่จะทำลายกับคนอื่นตัวเองมีความผิดอย่างพ่องบ่ได้กึดยาบ้าหมดไปจัดนักนะเหนือน้อยเดียวเพราะไผ่บ่ได้เอามากึดหวยเถื่อนหายไปจัดนักละยังมีอยู่พ่องเพราะว่าคนเฮานี่มันดื้อดึงก็ยังมีอยู่หายไปจัดนักละเพราะไผ่บ่ได้เอามากึดเล่นพายเล่นไฮโลต่ำกลางบ้านกลางจองเวลามีงานศพงานซากเวลานี้เสาะหาเป็นยาเกือบบ่มีละหมู่ขี้พายขี้เฟยดักกันหมดมันหายไปไหนเพราะไผ่บ่ได้เอามากึดเป็นหนี้ธนาคารโลกเจ้าใดละไผ่เป็นคนเอาไปใช้บ่ได้เอามากึดความดีหมู่นี้บ่ได้มากึดมุ่งไปพอความชั่วของเพิ่นทั้งที่บ่มีหลักฐานเต็มที่เด้อหายไปไหนนี่ IMF บ่ได้มากึดยางพาราภาคใต้กิโลนึง17-18 บาทบัดเดี๋ยวนี้ปุ้งขึ้นเพียง50-60 บาทเพราะไผ
บ่ได้เอามากึดโอ้แถมจัดนักอะตึกรามบ้านช่องสร้างหาดบ่เบอะเบอบัดเดียวนี้ลุกขึ้นมาอย่างดอกเห็ดเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะไผบ่ได้เอามากึดหมู่เนี้ยมันมีใบประกาศนียบัตรพอถูกตัวพ่องเอาเห็นแล้วโวยวายละแก้ตัวว่าจะใดเขากลัวผมอภิปรายให้มันแตกหักเขาเลยแกล้งผมเนี่ยทั้งที่ตัวอายุบอกครบแต่ที่เป็นสมาชิกพรรคยังโดนว่าเขาแกล้งผมเพราะขาดคุณสมบัติอย่างเงี้ยขาดคุณธรรมน้อยเดียวอู้เก่งแท้อู้เมื่อใดคนแตกกันตึงหน้าดำหน้าแดงเหมือนตัวตลกในสภาแต่ว่านี่ศาลตัดสินอย่างแล้วมันมีสิทธิ์อย่างแล้ว อันนี้ปอกออกแม่ออกปีปานาอาทั้งหลายตุลุงนำเอามาเสนอกูเจ้าว่าต้องไปถึงสภาผู้แทนราษฎรมอกในบ้านในจองเฮานี่ก็เหมือนกันต้องนึกถึงความบดีของตัวเองก่อนที่จะไปว่าให้คนอื่นเมื่อเฮาฟังแล้วเฮาใครปากตึกแต่ต้องมีหลักมีฐานใครปากว่ามีความโหแล้วไปเป็นอยู่อย่างนั้นเบื้องหลังของตัวมีเปลือกเตอสิ่งที่บดีบดักแล้วลูกใครไปเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าคนนายคนมีนักต่อนักละวัดวาตัวเจ้าบ่มีตัวหลวงก็บ่มีตัวน้อยก็มีขัดแตกไปบวชไปเปิ้นเสียบวชแล้วบึดอันหนึ่งโตยบัตันเป็นตัวหลวงบัตันละจำเป็นสังชิกต่างคันนะไผ่ว่าฮือก็บ่ได้ละว่าฮือก็มิ่งทั้งที่มันถูกแล้วเป็นอันบ่ถูกตัวเก่าคนเดียวก็เลยตัดสินใจโคตรเกลียดเพื่อนไผ่คิดว่าจะได้พ่องที่ตุลุงนำมาเสนอนี่มันเป็นการถูกต้องแล้วตุลุงก็รู้ว่ามันถูกต้องจึงนำมาเสนอให้พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งหลายได้ฟังปนมมือเนอะจะปั่นปอนแล้วอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญัสสะวัฏโกปละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโรกาปัญญาเวลาโสกาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรญาปิวินาสันตุจเตจะสาสปีติโยวัจจันตุสัพพโลโกวินาสตุมาเตภาวะตวนตาลาโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลถ้าดวงประเทศชาติไทยก็เวทีชัยชโยวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่13แต่งงานให้มีคุณค่าบรรยายเมื่อวันที่16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544ก็ขอเจริญพร วันนี้คุณพ่อคุณแม่พร้อมทั้งญาติมิตรท่านที่เคารพนับถือได้มาร่วมทำบุญกับคุณพิญญาและคุณคริสเตียนในโอกาสของงานมงคลสมรสการทำบุญวันนี้เป็นการทำบุญในการแต่งงานซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งจะให้บุญคือความดีนี้เป็นเครื่องส่งเสริมเชิดชูชีวิตสมรสต่อไปภายหน้าการทำบุญอย่างนี้ก็เป็นธรรมมงคลคือถือว่ามงคลนั้นมีสองอย่างมงคลที่เรารู้จักกันทั่วไปนั้นก็เรียกว่าพิธีมงคลพิธีมงคลก็คือในด้านกิจกรรมเราจัดกิจกรรมให้เป็นที่รับรู้กันของสังคมเป็นรูปธรรมที่มองเห็นเมื่อทำได้ถูกต้องแล้วเราก็สบายใจว่าระเบียบแบบแผนวัฒนธรรมประเพณีของสังคมมีมาอย่างไรเราก็ได้ปฏิบัติตามนั้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่จะเป็นเครื่องระลึกต่อไปภายหน้าเมื่อเราได้ทำถูกต้องปฏิบัติดีแล้วก็จะได้ความประทับใจระลึกเมื่อใดก็เป็นเครื่องเตือนใจตัวเองคือทั้งให้เกิดความระลึกได้ความสุขมีความปิติอิ่มใจเป็นต้นแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจเราให้เห็นความสำคัญของชีวิตแต่งงานที่เราจะต้องพยายามดำรงรักษาให้มีความสุขความเจริญมั่นคงอันนั้นเป็นด้านที่เรียกว่าพิธีมงคลแต่อีกด้านหนึ่งก็คือธรรมมงคลธรรมมงคลก็คือมงคลที่เกิดจากธรรมะเป็นส่วนของนามธรรมเป็นเรื่องของความดีงามความรู้ความเข้าใจทั้งความดีคือคุณสมบัติในจิตใจความรู้สึกต่อกันและความรู้ความเข้าใจเช่นความเข้าใจต่อความมุ่งหมายของชีวิตสมรสเป็นต้นทั้งหมดเนี่ยเป็นด้านที่ว่าถ้าถูกต้องดีแล้วก็จะเป็นธรรมมงคลจะเป็นเครื่องช่วยให้ชีวิตสมรสนั้นมีความสุขอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นด้านธรรมมงคลนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในทางศาสนานอกจากว่าเราประกอบพิธีมงคลแล้วก็จะต้องมีธรรมมงคลและธรรมมงคลนี้เป็นเรื่องที่จะต้องปฏิบัติต่อไปตลอดชีวิตพิธีมงคลเราปฏิบัติก็จบเสร็จในวันนี้พรุ่งนี้แต่ธรรมมงคลนั้นก็ยังอยู่คู่กับชีวิตเราตลอดไป
นี่ธรรมมงคลหรือมงคลเกิดจากธรรมะเกิดจากความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความดีคุณสมบัติต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของชีวิตสมรสธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อให้เราประพฤติปฏิบัติก็มีมากมายแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการแต่งงานเนี่ยในแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นซึ่งหมายถึงการที่บุคคลสองคนได้มามีชีวิตร่วมกันนอกจากมีชีวิตร่วมกันแล้วก็มีความรับผิดชอบร่วมกันด้วยในทางโบราณก็ถือว่าเป็นการที่เริ่มต้นมีชีวิตเป็นผู้ใหญ่เป็นหลักเป็นฐานเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยดูแลรับผิดชอบต่อไปนี้จะต้องรับผิดชอบตัวเองแม้แต่ในทางหลักธรรมสำคัญในชีวิตร่วมกันที่เป็นความดีงามความประพฤติของบิดามารดาที่เราเรียกว่าหลักพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านก็ให้หลักไว้ว่าพอลูกแต่งงานนี่พ่อแม่ก็ใช้หลัก3ข้อแรกเนี่ยน้อยลงจะเน้นในข้อที่4เพราะถือว่าลูกจะต้องรู้จักรับผิดชอบตัวเองแล้วก็มีความสามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตของตนได้แต่ก่อนนี้ก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่คอยเลี้ยงแล้วก็คอยดูแลความทุกข์ยากลำบากจะต้องแก้ไขปัญหาให้แล้วก็จะต้องคอยส่งเสริมในการเล่าเรียนศึกษาเป็นต้นต่อไปนี้ก็ให้ลูกรับผิดชอบตัวเองพ่อแม่ก็มาหนักในข้ออุเบกขาอุเบกขาก็หมายความว่าวางใจเป็นกลางคอยดูอยู่ไม่ได้ทอดทิ้งแต่ว่าไม่เข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงเพราะว่าชีวิตของคู่แต่งงานตอนนี้เขาต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วพ่อแม่จะเข้ามาแทรกแซงวุ่นวายก็กลายเป็นเสียไปนี่ก็หมายความว่าแม้แต่ความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังเปลี่ยนนี่การรับผิดชอบตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญการมองความหมายของชีวิตสมรสนั้นก็มองได้หลายอย่างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวก็คือความรักความรักนี้ก็เป็นคำที่เราสืบเนื่องต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่เราจะมีชีวิตครอบครัวนั้นมีคนที่เป็นศูนย์กลางสำคัญที่ให้ความรักต่อเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ความรักมีความหมายอย่างไรก็ดูที่คุณพ่อคุณแม่ความรักที่แท้ของคุณพ่อคุณแม่นั้นก็มีความหมายว่าอยากให้ลูกเป็นสุขอันนี้ความรักแบบนี้ก็เป็นความรักที่เราถือเป็นคุณธรรมช่วยพดุงรักษาทำให้โลกร่มเย็นเป็นสุขถ้าคนเรามีความรักแบบนี้คืออยากให้คนอื่นเป็นสุขเนี่ยเราก็จะต้องพยายามทำให้เขาเป็นสุขคือพออยากให้เขาเป็นสุขก็อยากเห็นเขาเป็นสุขเมื่อเขายังไม่เป็นสุขก็อยากทำให้เป็นสุขพอเห็นเขาเป็นสุขแล้วเขาเป็นสุขได้สมใจเราก็มีความสุขไปด้วยความสุขแบบนี้เรียกว่าความสุขแบบร่วมกันคือสุขทั้งสองฝ่ายลูกก็เป็นสุขแม่ก็เป็นสุขหรือว่าความสุขของคุณพ่อคุณแม่นั้นบางทีก็เหมือนกับมาฝากไว้กับลูกเพราะถ้าลูกไม่สุขเป็นทุกข์ก็พ่อแม่ก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วยอันนี้ก็เป็นความรักที่เราเรียกกันว่าเมตตาแต่ว่าเราก็ต้องทำความรู้จักว่าที่จริงความรักเนี่ยยังมีอีกแบบหนึ่งก็หมายความว่ารวมแล้วความรักเนี่ยมี2ชนิดความรักอีกประเภทหนึ่งก็คือความรักที่ถูกใจพอใจ
อยากได้เขามาเพื่อให้ตัวเราเป็นสุขเพื่อให้ชัดจะแยกกับความรักแบบแรกที่พูดไปแล้วก็ย้ำสักทีหนึ่งว่าความรักแบบที่หนึ่งอย่างของคุณพ่อคุณแม่ก็คือความรักอยากให้เขาเป็นสุขอันหนึ่งอยากให้เขาเป็นสุขอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้เราเป็นสุขแต่ว่าอยากได้เขามาเพื่อให้เราเป็นสุขนี้ความรักแบบอยากได้เขามาเพื่อให้เราเป็นสุขเนี่ยก็เป็นความรักที่ต้องระวังถ้าหากว่าเราไม่พัฒนาตัวเองพูดง่ายๆคือไม่ทำให้ความรักแบบที่อยากให้เขาเป็นสุขเนี่ยมาเกิดขึ้นในใจของตัวเองด้วยเนี่ยในความรักแบบอยากได้เขามาเพื่อให้เราเป็นสุขนี่อาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าเป็นความรักประเภทที่พูดง่ายๆคือยังมีความเห็นแก่ตัวถ้าเรามีความรักประเภทนี้อย่างเดียวต่อไปก็จะเป็นทางมาของความขัดแย้งและปัญหาก็คือจะมีการเรียกร้องและมุ่งเพื่อตนเองเพราะฉะนั้นคนที่จะมีชีวิตที่เกิดความรับผิดชอบในการสร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญงอกงามก็จะต้องพัฒนาความรักแบบที่เป็นคุณธรรมที่คือความอยากให้เขาเป็นสุขนี้ขึ้นมาให้ได้ซึ่งถ้าเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจิตใจดีงามเนี่ยความรักประเภทนี้จะมีเป็นชื่นใจอยู่ด้วยพอมีความรักประเภทว่าถูกใจพอใจแล้วก็จะไปหนุนความรักที่อยากให้เขาเป็นสุขให้เกิดเพิ่มขึ้นก็เลยความรักสองอย่างก็ไปด้วยกันก็จะเป็นเครื่องช่วยดำรงรักษาให้ชีวิตที่มีความรับผิดชอบร่วมกันได้อยู่ไปได้นั้นการมองชีวิตสมรสหรือการแต่งงานเนี่ยเราจึงไม่มองแค่เพียงว่าเป็นการที่ได้มาสนองความใฝ่ปรารถนาความสุขของตนเองแต่มองในแง่ของการที่ได้มาร่วมกันในการทำการสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นว่าอาจจะมองไปที่ชีวิตของเราที่มาอยู่ร่วมกันเรามาช่วยกันสร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญงอกงามมั่นคงยิ่งขึ้นไปหรือว่ามองแม้กระทั่งว่าเรามีจุดหมายที่ดีงามของชีวิตเรามีจุดหมายเพื่อสังคมอะไรต่างๆนี่การแต่งงานก็เท่ากับว่าได้กำลังสองคนมาเพิ่มแต่ก่อนเราทำคนเดียวเรามีกำลังน้อยก็ทำได้จำกัดพอเรามีสองคนเราก็ร่วมแรงร่วมกำลังกันก็ทำได้มากขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่าการแต่งงานนั้นเป็นการรวมกำลังมาทำการสร้างสรรค์แล้วก็มีจุดหมายที่จะทำต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งงานนี้ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาชีวิตของตนเองด้วยหมายความว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยเราจะต้องทำชีวิตให้ดีงามยิ่งขึ้นในการอยู่ในโลกให้ประสบความสำเร็จพฤติกรรมกายวาจาของเราก็ต้องพัฒนาจิตใจของเราเช่นความเพียรความอดทนความรับผิดชอบความมีสติความมีสมาธิความเข้มแข็งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปัญญาความรู้ความเข้าใจความสามารถในการคิดพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องพัฒนาในการมามีชีวิตแต่งงานได้รับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบตั้งแต่ชีวิตของตนเองและร่วมกันสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดถ้าเรามองชีวิตแต่งงานอย่างนี้ก็จะมีความหมายมากขึ้นคือไม่ใช่มองแค่ว่าการที่เราจะได้มีความสุขสมความปรารถนาของตนหรืออะไรทำนองนั้นถ้าเรามองจำกัดแค่นั้นก็จะเป็นปัญหายิ่งยุคนี้เป็นยุคที่สังคมเนี่ยมีปัญหามากปัญหาในแง่ที่ความสับสนไม่ลงตัวด้วยคือมีความคิดใหม่ๆขึ้นมาซึ่งยังถกเถียงกันมากแม้แต่อย่างเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่วุ่นพอสมควรว่าอะไรแค่ไหนสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องของการมองที่ในแง่หนึ่งก็เน้นเรื่องตัวเองด้วย
ก็หมายความว่าเราจะต้องระวังไม่ให้คนอื่นมาล่วงล้ำสิทธิของเราแต่พร้อมกันนั้นมันก็ต้องหมายถึงการมองผู้อื่นด้วยว่าเขามีสิทธิอะไรที่จะไม่ต้องที่เราไม่ควรไปก้าวก่ายแทรกแซงแต่มันจะเป็นการมองที่ค่อนไปในทางลบนิดหน่อยคือคอยดูว่าใครมีสิทธิแค่ไหนถ้าหากว่าเป็นคนอื่นเขาทำเราก็ดูแค่ว่าเขามีสิทธิแค่นั้นแล้วก็พอได้แค่นั้นก็จบเลิกนี่ในแง่ตัวเองก็อย่ามารุกล้ำสิทธิของฉันหรือว่าฉันมีสิทธิฉันก็เรียกร้องเอาให้ได้อย่างนี้ซึ่งในแง่นี้มันเป็นหลักประกันให้มนุษย์เนี่ยมีสังคมที่ไม่เดือดร้อนเกินไปแต่ว่าค่อนข้างแห้งแล้งจะไม่ค่อยมีน้ำใจไม่ค่อยมีความสุขถ้าหากว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกเพียงเพื่อตามสิทธินี่ก็คงยุ่งนะก็ดูว่าลูกของเรามีสิทธิอะไรบ้างจะได้อะไรแล้วทำให้แค่นั้นตามสิทธินะก็คงจะไม่ได้ชีวิตครอบครัวที่เป็นสุขร่มเย็นแน่นะแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้คำนึงถึงสิทธิแต่ว่าทำให้ลูกด้วยความรักอยากให้ลูกเป็นสุขนะแม้ตัวเองจะลำบากจะทุกข์พ่อแม่ก็ยอมนะแล้วบางทีถ้ายิ่งความรักมากแม้แต่การที่ตัวต้องเรียกได้ว่าเสียสละหรือเป็นทุกข์ลำบากนั้นพ่อแม่ก็เป็นสุขเพราะเห็นลูกเป็นสุขหรือเพราะอยากทำให้ลูกเป็นสุขก็เช่นเดียวกันละคนที่มีจิตใจที่มีความรักเพื่อนมนุษย์ความรักคนอื่นอยากเห็นคนอื่นเป็นสุขเนี่ยก็ทำได้ให้แก่คนอื่นได้จนกระทั่งตัวเองเนี่ยลำบากหรือว่าต้องเสียสละมากเหลือเกินแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเพราะเขามีความสุขที่จะทำอย่างนั้นอันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของคุณธรรมนี่เรื่องสิทธิมนุษยชนนี่ก็เป็นหลักประกันเบื้องต้นอย่างที่ว่าเพื่อเป็นเครื่องหมายรู้ร่วมกันว่าคนเราเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ดีอย่าให้เขาเดือดร้อนต้องให้เขามีได้ตามสิทธิมนุษยชนนั้นแต่ถ้าทำกันแค่นั้นแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็อยู่กันด้วยความแห้งแล้งอย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกันเรื่องสิทธิมนุษยชนก็โยงไปเรื่องสิทธิความเสมอภาคระหว่างหญิงระหว่างชายอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นด้านหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงในสังคมแต่ว่าเราคงอยู่แค่นั้นไม่ได้สมัยที่ในอเมริกาเนี่ยกำลังเริ่มพูดกันเรื่องความเสมอภาคระหว่างหญิงระหว่างชายกันมากสัก10 กว่าปีไปเนี่ยเคยอ่านนะบอกว่าคู่แต่งงานคู่หนึ่งเขาตกลงกันได้แล้วเขาก็มาเขียนอวดเขาบอกว่าเราได้ตกลงกันว่าเรามีลูกเนี่ยเรา2 คนเนี่ยฝ่ายหญิงฝ่ายชายจะแบ่งหน้าที่กันอย่างไรให้เท่ากันเพื่อความเสมอภาคก็บอกว่าผลัดกันซักผ้าอ้อมให้ลูกคนละ5 วัน 7 วันผลัดกันเลี้ยงคนละ5 วัน 7 วันแล้วว่าให้เสมอภาคกันเนี่ยอันนี้เขาก็พอใจว่าเขาได้ตกลงกันสำเร็จเป็นความเสมอภาคเราอ่านแล้วเราก็มาคิดว่านี่เขามองเรื่องสิทธิความเสมอภาคจนกระทั่งลืมจุดหมายของการเลี้ยงลูกหรือยังไงว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยจุดหมายมันควรจะอยู่ที่ลูกเพื่อให้ชีวิตของลูกเป็นสุขเพื่อให้ชีวิตของลูกดีงามเจริญเติบโตอย่างดีเนี่ยเราควรจะทำยังไงมันควรจะเน้นไปที่นั่นมากกว่าว่าลูกของเรานี่นะต้องการอะไรต้องการแม่แค่ไหนต้องการพ่อแค่ไหนนะแล้วก็ทำไงจะเลี้ยงให้ลูกเนี่ยเป็นสุขเจริญเติบโตอย่างดีทำอย่างนั้นแทนที่จะมาแบ่งเอาว่าฉันเป็นฝ่ายชายฉันเป็นฝ่ายหญิงมีสิทธิ์เท่านั้นมาแบ่งกันพอดีเท่ากันแล้วก็จบเลยมองข้ามเรื่องจุดหมายของการเลี้ยงลูกแล้วก็มองข้ามลูกไปด้วยนะคือมัวแต่คิดถึงสิทธิส่วนตัวซะอย่างนี้ถ้าเรามองไปอีกทีก็คือคนเนี่ยเริ่มจะเห็นแก่ตัวมากแทนที่ว่าจะทำเพื่อจุดหมายที่ดีงามบางอย่างแล้วก็ทำได้เนี่ยและโดยตัวเองก็มีความสุขด้วยอย่างที่พระมีการศึกษาการพัฒนาตัวเองเนี่ยเราก็พัฒนาไปสู่ความหมดตัวใช่ไหมหมดตัวนั้นมันมีความหมาย2 อย่างหมดตัวในแง่หนึ่งก็คือว่า
หมดเงินทองไม่มีเหลือไม่มีจะใช้อย่างนี้ก็หมดตัวทีนี้หมดตัวอีกอย่างก็คือหมดความยึดถือในตัวตนจุดหมายของการพัฒนาชีวิตของคนเราในทางศาสนาเนี่ยก็พัฒนาไปได้จนกระทั่งหมดความยึดถือในตัวตนนะเพราะนั้นพระอรหันต์อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทำเพื่อผู้อื่นได้เต็มที่ไม่มีอะไรจะต้องเอาเพื่อตัวเองแต่ที่จริงก็คือตัวเองเนี่ยมีความสมบูรณ์มีความสุขมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมแล้วนะก็เลยไม่ต้องคำนึงถึงตัวเองท่านเรียกว่าไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเองต่อไปก็เดินทางไปจาริกไปนอนกลางดินกินกลางทรายยังไงก็ได้นึกถึงแต่ว่าคนนั้นเขาควรจะพัฒนาตัวควรจะได้รู้หลักธรรมนี้เขามีความทุกข์อันนี้คิดแล้วก็เดินทางไปเพื่อช่วยเขาไปสอนเขาแล้วทำอย่างไงพระองค์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเสียสิทธิ์เสียอะไรเนี่ยก็มีความสุขที่จะทำอย่างนั้นอันนั้นการคำนึงในเรื่องสิทธิมนุษยชนมากไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสุดโต่งไปข้างหนึ่งก็ได้ซึ่งมนุษย์จะต้องระวังคล้ายๆว่ามันเป็นหลักประกันของสังคมในขั้นเบื้องต้นหรือพื้นฐานแต่มันไม่ใช่เป็นเครื่องหมายของสังคมที่ดีสังคมที่ดีก็ต้องเจริญงอกงามไปกว่านั้นนะคืออยู่กันไม่ใช่เป็นเพียงการรักษาสิทธิการดูสิทธิแต่ว่าให้ได้เหนือกว่านั้นก็คือเป็นสังคมของความดีงามและคุณธรรมนะแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องละทิ้งเราก็ต้องมีด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าเรามาประสานกับเรื่องของความหมายของความรักอย่างที่ว่าเมื่อกี้ถ้าเรามีแต่ความรักประเภทที่ว่าอยากได้เพื่อให้ตัวเองเป็นสุขมันก็จะต้องพูดกันมากเรื่องสิทธิเนี่ยสิทธิของเขาสิทธิของเราจะเสมอภาคกันไหมอะไรต่ออะไรแต่ว่ามองไปในแง่หนึ่งมันก็จะเป็นไปเพื่อความแย่งชิงเนี่ยแล้วก็มีความขัดแย้งได้ง่ายแต่ถ้าเมื่อไรใจมีว่าความรักอีกประเภทหนึ่งคือความอยากให้เขาเป็นสุขตอนนี้เราไม่คำนึงถึงตัวเองแล้วเนี่ยเรามีแต่คิดว่าทำไงจะให้เขาเป็นสุขเราก็พยายามทำเพื่ออย่างนั้นถ้าอย่างนี้แล้วก็มันก็ได้ความมีน้ำใจและความสดชื่นไม่แห้งแล้งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเรียกร้องสิทธิก็เป็นเรื่องความแห้งแล้งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะดำเนินชีวิตให้เจริญงอกงามโดยเฉพาะชีวิตสมรสเนี่ยจะต้องมีความรักประเภทที่เราเรียกเป็นคุณธรรมและเมตตาหรือความรักความอยากให้เขาเป็นสุขเนี่ยมาเป็นหลักใหญ่คือว่าอย่างน้อยก็ต้องพัฒนาไปสู่อันนี้แล้วก็ให้มีความรักประเภทนี้เข้ามาได้เป็นส่วนร่วมหรือว่าเป็นส่วนที่ให้เกิดดุลยภาพแล้วก็ก้าวไปสู่การพัฒนาในคุณธรรมหรือความรักประเภทนี้ให้ยิ่งขึ้นเพราะเมื่อคนเรามีความรักต่อคนใกล้ชิดอยากให้เขาเป็นสุขแล้วต่อไปก็พัฒนากว้างออกไปต่อเพื่อนมนุษย์อยากให้เพื่อนมนุษย์เป็นสุขก็จะสามารถทำเพื่อผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นคือคนเราไม่ควรติดอยู่แค่การทำเพื่อให้ตัวเองเป็นสุขแต่ว่าทำยังไงจะให้ผู้อื่นเป็นสุขได้คนที่คิดอย่างนี้ก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขกว้างออกไปด้วยถ้าคนที่คิดแต่เพียงว่าทำให้ตัวเองเป็นสุขมันก็ได้แค่ว่าเมื่อตัวเองเป็นสุขหรือได้ตามต้องการก็มีความสุขเมื่อไรจะต้องทำเพื่อผู้อื่นหรือจะต้องให้ออกไปก็จะเป็นการสูญเสียก็เป็นทุกข์แต่คนที่แผ่ขยายความรักอันนี้ออกไปความรักกว้างออกไปอยากให้คนโน้นคนนี้เป็นสุขพอทำให้คนนั้นคนนี้เป็นสุขแม้แต่ให้แก่เขาที่เราเรียกว่าตามปกติเป็นการสูญเสียมันกลายเป็นการที่ทำให้ตัวเองเป็นสุขไปด้วยเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่สุขได้มากสุขได้กว้างขวางยิ่งขึ้นก็เป็นการพัฒนาความสุขของตัวเองไปด้วยนั้นเรื่องของชีวิตสมรสเนี่ยก็เป็นอันว่าต้องมีความรักให้ครบสองประเภทก็ความรักประเภทที่หนึ่งก็ย้ำอีกทีความรักพื้นฐานก็คือความถูกใจพอใจอยากได้เขาเพื่อให้เราเป็นสุขทีนี้ส่วนความรักประเภทที่สองที่เป็นคุณธรรมก็คือความรักอยากให้เขาเป็นสุขอยากเห็นเขาเป็นสุขและอยากทำให้เขาเป็นสุขซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถ้าพัฒนาไปก็จะช่วยให้โลกนี้ร่มเย็นเป็นสุข
ยิ่งขึ้นก็ความรักทั้งสองประเภทนี้ก็จะต้องมีมาให้พร้อมอันนี้ก็ต่อไปก็จะทำให้เกิดความรักที่เป็นคุณธรรมนี้ก็จะมาช่วยให้จุดมุ่งหมายของชีวิตสมรสนั้นก้าวต่อไปสู่ความดีงามที่เป็นการสร้างสรรค์ยิ่งขึ้นก็คือการที่แต่งงานนี้ไม่ใช่เป็นเพียงมีชีวิตคู่ครองเท่านั้นแต่หมายถึงการได้มารวมกำลังกันในการทำการสร้างสรรค์อะไรที่เป็นจุดหมายที่ดีงามของชีวิตของเราที่เราควรจะตั้งขึ้นแม้แต่การรวมกำลังทำเพื่อสังคมเพื่อมนุษยชาติกว้างออกไปเนี่ยเราก็มีกำลังเพิ่มขึ้นและพร้อมกันนั้นก็เป็นโอกาสและเป็นเวทีในการพัฒนาชีวิตของตัวเองด้วยเพราะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นตั้งแต่อยู่กัน2 คนขึ้นไปเนี่ยตัวเองต้องฝึกตัวเองต้องพัฒนาตัวเองนั้นวันนี้ก็เลยจะขอพูดถึงธรรมะที่เป็นหลักในการมีชีวิตครองเรือนสักชุดหนึ่งชุดนี้ก็เป็นหลักธรรมง่ายๆเรียกว่าคารวะธรรมแปลว่าธรรมะสำหรับการครองเรือนหรือการอยู่เป็นชาวบ้านนั่นเองก็มี4 ข้อด้วยกันข้อที่1ก็เป็นหลักง่ายๆก็เรียกว่าสัจจะสัจจะนี่ก็คือความจริงนั่นเองความจริงอันนี้เป็นรากฐานของชีวิตที่อยู่ร่วมกันคนเราอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องมีสัจจะต่อกันสัจจะก็เริ่มอะไรก็เริ่มสัจจะความจริงใจก็มีความจริงใจต่อกันความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อกันความรักที่แท้ต่อกันอันนี้ก็เริ่มจากในใจพอมีความจริงใจต่อกันแล้วก็ออกมาทางวาจาก็พูดจริงแล้วก็ออกมาทางการกระทำก็คือทำจริงตามที่พูดอันนี้ก็จะทำให้ไม่ต้องหวาดระแวงกันคนเราพอเริ่มถ้าเสียข้อนี้แล้วก็เรรวนงอนแงนหมดเพราะนั้นถ้าจึงเปรียบว่ามันเป็นเหมือนรากแก้วของชีวิตสมรสเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีความสัจจะหรือเริ่มระแวงในสัจจะความจริงใจต่อกันเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มงอนแงนทันทีไม่มั่นคงนั้นสัจจะนี่เป็นตัวรักษาฐานทำให้เกิดความมั่นคงก็ต้องมีเป็นอันดับที่1ก็คือสัจจะความจริงต่อไปนอกจากสัจจะความจริงก็คือคนที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวเพราะว่าคนเราเมื่อมาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่เริ่มตั้งแต่อยู่กับผู้อื่นย่อมมีความผิดแผกแตกต่างกันเป็นธรรมดานะแม้แต่สถานที่เราขึ้นบ้านใหม่เราอยู่ในบ้านใหม่เราก็ต้องมีความแปลกที่ต้องปรับตัวเข้ากับสถานที่บุคคลคนใหม่ก็ต้องมีการปรับตัวแม้แต่คนนั้นเราเรียกว่าอยู่เก่านานในบางทีก็ยังต้องมีอะไรที่เรายังแปลกตาเราอยู่อย่าว่าแต่คนอื่นแล้วตัวเราเองบางทียังแปลกตัวเลยมีอะไรแต่อะไรก็เราเองเราก็เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงอันนี้หรือความแปลกใหม่ที่เราจะต้องปรับตัวนี่ความสามารถของคนอย่างหนึ่งก็พิสูจน์ได้ด้วยการรู้จักปรับตัวการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นนี่ไม่ใช่เพียงเพื่ออยู่กันได้ดีเท่านั้นแต่เป็นการทดสอบตัวเองด้วยว่าเรามีความสามารถแค่ไหนในการที่จะอยู่ได้ดีในโลกนี้พัฒนาตนเองได้แค่ไหนก็มาปรับตัวเมื่ออยู่กับคนอื่นก็ต้องปรับตัวแล้วก็ปรับใจเข้าหากันแล้วการปรับตัวปรับใจนั้นต้องใช้ความเข้าใจไม่ใช่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความรู้สึกใช้ความเข้าใจพยายามเข้าใจคนอื่นแล้วก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ดีและแม้ยังไม่เข้าใจก็พยายามเข้าใจโดยใช้วิธีการของปัญญาเช่นพูดจากันไม่ใช้อารมณ์ความวุ่นวามนั้นหลักธรรมข้อที่2นี่ก็คือหลักที่ท่านเรียกว่าธรรมะการรู้จักปรับตัวนี้ปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงตนด้วยก็หมายความว่าอะไรที่อาจจะบกพร่องขาดไปเกินไปก็ปรับปรุงทำให้เกิดความพอดีโดย
ใช้ปัญญาเนี่ยรู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรเหมาะสมอะไรพอดีก็ปรับตัวให้ได้อย่างนั้นก็จะทำให้อยู่กันได้ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงตนเองต่อจากนั้นเมื่อปรับปรุงตัวเองเข้าด้วยกันได้ดีแล้วปรับปรุงตัวปรับตัวเข้าสถานที่สิ่งแวดล้อมปรับตัวเข้ากับญาติพี่น้องตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายปรับตัวเข้ากับการงานอะไรต่างๆพอปรับตัวได้ดีก็เดินหน้าก็ปรับปรุงตนเองพัฒนายิ่งขึ้นไปตอนนี้ชีวิตก็เจริญงอกงามอันนี้หลักนี้ท่านเรียกว่าธรรมะข้อที่สองและฝึกภาษาไทยง่ายๆก็คือฝึกนั่นเองคนเรานั้นมีชีวิตเจริญงอกงามได้ต้องมีการฝึกตนคนไหนไม่ฝึกก็เจริญยากนะเพราะฉะนั้นคนที่เจริญก็จะเอาอะไรแต่อะไรมาเป็นเครื่องฝึกตนหมดเจอสถานการณ์ใหม่อะไรใหม่ๆมองว่าจะได้โอกาสฝึกตนเจอทุกข์เจอปัญหาก็คือแบบฝึกหัดในการฝึกตัวเองนั่นเองนะคนเราที่จะเก่งก็ต้องมีแบบฝึกหัดนักเรียนที่จะมีความสามารถเป็นคนขยันทำแบบฝึกหัดชีวิตคนที่เจริญงอกงามก็เป็นคนที่รู้จักทำแบบฝึกหัดเจอปัญหาไม่หย่อท้อเจอเรื่องที่ต้องทำไม่ถอยมองไปแบบฝึกหัดเอามาฝึกตัวเองให้หมดนะแล้วจะมีจิตใจที่ดีด้วยคือมีสุขภาพจิตดีถ้าคนที่ไม่ได้เตรียมใจไว้อย่างนี้พอเจออะไรยากเจออะไรต้องทำเจอปัญหาใจก็ท้อถอยเป็นทุกข์ไปหมดใจไม่ดีเสียสุขภาพจิตแล้วก็ไม่ได้ผลด้วยเพราะมัวแต่ทุกข์ซะยอดท้อนี่พอมองเป็นแบบฝึกหัดเป็นโอกาสในการฝึกตนเนี่ยพอเจออะไรยากก็ดีใจว่าได้แบบฝึกหัดอีกแล้วเนี่ยเจอปัญหาเจออะไรแต่อะไรก็ใจก็พร้อมก็มีสุขภาพจิตดีแล้วก็ทำให้ได้ผลดีแก่ชีวิตก็คือมีความเจริญงอกงามได้ฝึกตนยิ่งขึ้นไปก็พัฒนาไปเรื่อยนั่นข้อที่สองนี่ก็เป็นหลักสำคัญทั้งชีวิตในระหว่างคู่ครองกับชีวิตที่อยู่ร่วมกับผู้อื่นที่กว้างขวางออกไปนี่ก็ข้อที่สองธรรมะการฝึกตนต่อไปก็มีข้อที่สามในการฝึกตนในการเจริญก้าวหน้าบุกฝ่าไปในชีวิตเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มันก็ต้องเจออุปสรรคเจอความทุกข์ยากลำบากแม้แต่มรสุมนะก็ต้องมีคุณธรรมอย่างหนึ่งก็คือความอดทนความอดทนนี่หมายถึงความเข้มแข็งความเข้มแข็งที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปข้างหน้านะความอดทนเนี่ยมีสองแบบคืออดทนแบบตั้งรับกับอดทนแบบบุกฝ่าไปข้างหน้าตั้งรับนี่ก็หมายความว่าถ้ามันในโอกาสที่สมควรนะเราต้องมีความสามารถที่จะตั้งรับท่านเปรียบเหมือนอย่างกับแผ่นดินบอกแผ่นดินนี่ใครจะทิ้งของดีของเสียมาฉันรับได้หมดไม่ร้องโอดครวญเลยนะอันนี้ก็เป็นความอดทนแบบหนึ่งแบบพื้นแผ่นดินนี่ความอดทนอีกแบบหนึ่งท่านเปรียบเหมือนอย่างกับช้างศึกช้างศึกก็หมายความว่ามีจุดหมายในการที่จะรบให้สำเร็จบุกฝ่าไปในสงครามเขายิงลูกศรเกาทันอาวุธอะไรต่างๆมาเนี่ยก็ต้องไม่ย่อท้อทนต่อความเจ็บเป็นต้นบุกฝ่าไปข้างหน้าให้งานสำเร็จให้ได้เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าอดทนแบบเดินหน้าเนี่ยก็ต้องมีขันติคือความอดทนทั้งสองแบบนี้คนเราจึงจะเดินไปในชีวิตได้หรือเหมือนอย่างกับของที่จะมาใช้ทำสิ่งต่างๆแม้แต่บ้านเรือนนี่เราจะใช้ไม้ก็ใช้ไม้ที่แข็งแรงทนทานทนน้ำทนแดดทนฝนเป็นต้นนี่คนเรานี่ก็สำคัญต้องมีความเข้มแข็งสามารถอดทนได้นี่ความอดทนของคนเนี่ยจะแสดงในลักษณะสามอย่างคือหนึ่งอดทนต่อความลำบากตรากตรำเช่นการงานเมื่อทำการงานก็ต้องมีความลำบากตรากตรำบ้างนะบางทีจะต้องทนแดดทนฝนอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะแล้วก็ทนเรื่องของงานหนักบ้างหรือทนทำในเวลาที่มันยังไม่เสร็จจะต้องทำให้มันเสร็จก็ต้องพยายามสู้ความลำบากตรากตรำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีความอดทนก็คือความเข้มแข็งอดทนแบบที่หนึ่งทำให้ลุล่วงไปได้อดทนอย่างที่สองก็คืออดทนต่อทุกขเวทนาทุกขเวทนาก็คือความเจ็บปวดเมื่อยล้าทางร่างกายอย่างเจ็บไข้คนที่มีความอดทนก็
ถ้าบอกให้อดทนไปตามเหตุผลก็หมายความว่าเราไม่วู่วามไม่โวยวายแล้วก็รักษาแก้ไขปัญหานะไปตามเหตุผลไม่ใช่ทิ้งไว้ถ้าทิ้งไว้ท่านก็เรียกว่าประมาทไปอีกแต่ว่ามันก็ต้องทำแต่ว่าไม่ใช่วู่วามโวยวายก็กลายเป็นว่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่สมควรก็คนอดทนก็จะมีลักษณะอย่างนี้เข้มแข็งนะทนได้ก็นี่ทนต่อทุกขเวทนาบางทีเจ็บเมื่อยล้าอะไรมันก็ต้องทนต่อไปก็ทนต่อสิ่งกระทบกระทั่งใจนะสิ่งกระทบกระทั่งเช่นถ้อยคำวาจาการกิริยาของผู้อื่นอย่าว่าแต่คนอื่นและคนอยู่ใกล้ชิดกันที่สุดเนี่ยคู่ครองกันเนี่ยก็มีเรื่องกระทบกระทั่งได้คนหนึ่งพูดมาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเลยนึกไม่ถึงก็ไปกระทบใจอีกฝ่ายหนึ่งนะหรือการเคลื่อนไหวกิริยาการก็กระทบได้นี่ถ้าหากว่าเราไม่มีความอดทนมันก็เกิดเรื่องก็เรียกว่าวู่วามไปตามอารมณ์ดังนั้นก็ต้องแก้ไขโดยที่ว่ามีตัวเนี้ยตัวความอดทนมีความอดทนเข้มแข็งทนทานได้ตั้งรับไว้ได้ก่อนไม่เอาอารมณ์ขึ้นมาเป็นใหญ่เสร็จแล้วก็ใช้ปัญญาเอาข้อที่สองมาแก้ไขปรับปรุงเพื่อจะให้เรื่องสงบเรียบร้อยลงไปได้ดีอันนี้เป็นเรื่องของขันติความอดทนก็ต้องใช้มากตลอดต่อไปก็ข้อที่สี่ข้อที่สี่จาคะแปลว่าความเสียสละแต่เราพูดในเชิงบวกว่าความมีน้ำใจนะพอพูดว่าเสียสละนี่มันความรู้สึกเชิงลบนะบางทีก็รู้สึกมันก็ต้องเสียนะแต่ถ้าพูดในทางบวกมันเป็นน้ำใจนะอย่างคู่ครองเนี่ยมีข้อนี้เป็นยังไงถ้าพูดในแง่เสียสละใช่ว่าพร้อมที่จะเสียสละความสุขของตนเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้นะอย่างนี้เรียกว่าเสียสละแหละอย่างบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขามีธุระมีเรื่องที่จะต้องให้เราช่วยเหลือถ้าเราตามใจตัวเองเราจะเอาแต่ความสุขของตัวเองเราก็ไม่ร่วมมือนะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีน้ำใจเราก็พร้อมจะเสียสละความสุขของตัวเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอยากเห็นเขาเป็นสุขนั่นเองคือตัวนี้มันก็มากับความรักที่แท้แหละความรักที่อยากให้เขาเป็นสุขพอนึกว่าอยากให้เขาเป็นสุขนะมันก็ทำเพื่อเขาได้เพราะอยากให้เขาเป็นสุขแต่ว่าถ้าหากว่ามีแต่ความรักแบบว่าอยากให้ฉันเป็นสุขแต่ว่าฉันไม่อยากทำให้คุณละก็ต้องเสียสละไม่ได้มันก็ไม่มีน้ำใจนี่ถ้าเรามีตัวนี้เป็นหลักยืนอยู่ก็คือความอยากให้เขาเป็นสุขเนี่ยมันลืมที่จะคิดถึงความสุขของตัวเองเนี่ยเพราะความสุขของตัวเองเหมือนกับไปฝากไว้กับอีกฝ่ายนึงอยากให้เขาเป็นสุขเราก็ต้องรอว่าให้เขาเป็นสุขแล้วเราจึงเป็นสุขด้วยใช่ไหมพออยากให้เขาเป็นสุขเราต้องไปทำให้เขาเป็นสุขแล้วเราจึงสุขด้วยแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อเขาอันนี้เขาอาจจะเจ็บไข้แม้แต่เล็กๆน้อยๆมานอนเฝ้าเราก็ต้องยอมอดหลับอดนอนก็เสียความสุขของเราแต่ถ้าเราอยากให้เขาเป็นสุขเราก็ทำได้เพราะเราอยากเห็นเขาเป็นสุขเราฝากความสุขไว้กับเขานี่รอให้เขาเป็นสุขเมื่อไรเราก็สุขด้วยเนี่ยอย่างนี้มันก็หมดปัญหาฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าจาคะคือความเสียสละก็ได้แก่การที่ยอมเสียสละความสุขของตนเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งหรือเพื่อความสุขของเขาคนที่คิดอย่างนี้แล้วก็มีน้ำใจอีกฝ่ายหนึ่งจะมีความซาบซึ้งแล้วก็จะทำให้เกิดความสดชื่นไม่แห้งแล้งไม่หมัวแย่งความสุขกันอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้เราเรียกว่าน้ำใจความมีน้ำใจอยากให้เขาเป็นสุขยอมให้กับเขาได้อย่างพ่อแม่ก็เสียสละเพื่อลูกแม้แต่ตัวเองเนี่ยอย่างได้ขนมมาตอนเด็กเล็กๆเนี่ยลูกขอเอาหมดแม่ต้องยอมอดทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ก็อยากให้ลูกเป็นสุขก็ยอมได้ใช่ให้ลูกทั้งหมดเลยลูกอยากกินหมดก็ให้เขากินไปเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่มีความรักแบบที่ว่าอยากให้ลูกเป็นสุขเนี่ยพ่อแม่ก็ทำไม่ได้เนี่ยก็เอาแต่แค่สิทธิถ้าเธอมีสิทธิเท่านี้ฉันทำให้แค่นี้นะเกินสิทธิฉันไม่เอาแกไปฟ้องเอากันนะลูกก็ต้องมาจดกันแหละถ้าเอาแต่สิทธินี้ก็ต้องคอยจดกันแหละนะคุณฝ่ายนั้นเขามีสิทธิแค่ไหนเรามีสิทธิแค่ไหนอย่าล้ำกันนะอะไรเนี่ยอย่างนี้ชีวิตอย่างนี้แย่ใช่ไหม
อันนั้นก็อย่าเอาแค่นั้นเลยต้องมีเรื่องตัวคุณธรรมมีเมตตามีความรักความปรารถนาดีอย่างที่ว่าอันนี้ก็คุณธรรมเนี่ย4อย่างก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ1สัจจะความจริงจริงใจซื่อสัตย์ต่อกันจริงวาจาจริงทำตามที่พูดเนี่ยอะไรนี่แล้วก็2มีธรรมะการรู้จักปรับตัวและปรับปรุงตนแล้วก็พัฒนาทำให้เจริญก้าวหน้างอกงามยิ่งขึ้นแล้วก็3ขันติความอดทนหมายถึงความเข้มแข็งทนทานที่จะรับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ที่จะบุกฝ่าไปเพื่อความเจริญงอกงามให้ถึงจุดหมายคือคำนึงถึงจุดหมายเรื่องจุกจิกไม่เก็บเป็นสาระนะถ้าคนที่ไม่มีตัวนี้แล้วก็เที่ยวเก็บเรื่องเล็กเรื่องน้อยมาวุ่นวายไปหมดแต่คนที่เขามีใจอยู่กับจุดหมายเนี่ยเขาทำจุดหมายอะไรไม่เกี่ยวจุดหมายจุกจิกจุกจิกเขาไม่ถือเป็นอารมณ์มันก็ทำงานได้สำเร็จแล้วก็อย่างที่ว่าจาคะความมีน้ำใจหรือยอมเสียสละความสุขของตนเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้เมื่อมีคุณธรรม4อย่างนี้ท่านเรียกว่ามีคารวะสัตธรรมมีธรรมะสำหรับการครองเรือนก็จะทำให้ชีวิตครองเรือนเนี่ยมีความเจริญมั่นคงและมีความสุขนอกจากว่ามีความสุขในครอบครัวแล้วก็จะแผ่ความสุขไปให้แก่สังคมเป็นส่วนร่วมที่สร้างสรรค์เพราะว่าเรามองว่าครอบครัวเนี่ยไม่ใช่แค่ชีวิตของคนภายในเริ่มแต่สามีภรรยาเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่รวมทั้งลูกเท่านั้นแต่ว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสังคมย่อยๆหรือเป็นรากฐานเป็นฐานของสังคมทั้งหมดก็มาจากครอบครัวนะถ้าหากว่าแต่ละครอบครัวดีแล้วสังคมของเราจะดีอันนั้นถ้ามองในแง่นี้ครอบครัวสำคัญมากเราต้องการให้สังคมประเทศชาติของเราเจริญมั่นคงมีความร่มเย็นเป็นสุขก็ทำได้ทำครอบครัวแต่ละครอบครัวนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นนักเรื่องของหน้าที่ของพ่อบ้านแม่บ้านโดยเฉพาะเมื่อเป็นบิดามารดาเพราะว่าเป็นผู้ที่จะสร้างโลกนะพรหมวิหารนี่ก็คือทำประจำใจของพระพรหมศาสนาพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นผู้สร้างโลกแต่ว่าพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องไปรอพระพรหมเทพเจ้าสร้างโลกละคนนี้แหละเป็นผู้สร้างโลกแล้วโดยเฉพาะก็คนที่สำคัญก็คือบิดามารดาเป็นผู้สร้างโลกพอโลกจะเป็นยังไงเนี่ยเริ่มตั้งแต่สร้างครอบครัวให้ดีถ้าสร้างครอบครัวดีแล้วเนี่ยเราจะได้สังคมที่ดีแล้วโลกนี้จะร่มเย็นเป็นสุขโลกของมนุษย์ก็คือสังคมมนุษย์นี่เองว่าโลกมนุษย์สังคมมนุษย์ก็เกิดจากการสร้างของมนุษย์เองมนุษย์ที่ดีก็จะสร้างโลกที่ดีและสร้างสังคมที่ดีสังคมที่ดีก็มาจากครอบครัวที่ดีนั้นตอนนี้ก็ต้องมองอันนี้ด้วยที่ว่าเริ่มชีวิตครอบครัวร่วมชีวิตสมรสก็คือเริ่มอันเนี้ยเริ่มความรับผิดชอบต่อสังคมที่สำคัญก็คือการที่จะต้องสร้างครอบครัวที่ดีงามมีความสุขความมั่นคงขึ้นให้ได้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามันท้าทายเราอยู่ในบัดนี้แหละเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องทำภารกิจเนี่ยให้สำเร็จนะก็จึงได้บอกว่าการสมรสนี้ไม่ใช่เป็นการมามีชีวิตคู่ครองเท่านั้นแต่หมายถึงการได้มาร่วมกำลังกันในการทำการสร้างสรรค์เช่นสร้างสังคมเป็นต้นหรือมีจุดหมายที่ดีงามอื่นๆเรามาร่วมมีกำลังร่วมกันมาทำนะอย่างนี้แล้วจิตใจของเราจะมองกว้างแล้วมองไกลไม่ใช่มองอยู่แค่ชีวิตสองคนใครจะได้ยังไงจะเสียยังไงอย่างนี้มันเป็นเรื่องปลีกย่อยอย่ามัวคิดเลยเราทำไงจะสองคนเนี่ยจะมารวมกำลังกันทำการสร้างสรรค์ที่ว่ามีจุดหมายที่ดีเพื่อชีวิตเพื่อสังคมเรามองไปข้างหน้าแล้วมารวมกำลังกันสร้างสรรค์อย่างที่ว่าในระหว่างนี้เราก็พัฒนาชีวิตของเราไปนะเพราะชีวิตของมนุษย์นั้นทางพระท่านถือว่าชีวิตคือการศึกษาเพราะคนเรานี่มีชีวิตอยู่ทำไมชีวิตจึงเป็นการศึกษาเราจะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเราต้องพบเห็นประสบการณ์ใหม่ตาแล้วก็เห็นสิ่งใหม่หูแล้วก็ได้ยินสิ่งใหม่เราเดินไปเจอสิ่งใหม่ไปสถานที่ใหม่พบสถานการณ์ใหม่ชีวิตของคนเราก็อย่างเนี้ย
พอเราเห็นสิ่งใหม่เจอสถานการณ์ใหม่เป็นไงเราก็ต้องคิดหาทางปฏิบัติต่อสิ่งนั้นเราต้องเรียนรู้มันต้องปฏิบัติต่อมันแก้ไขปัญหาปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อให้เดินไปได้ดีการทำอย่างนี้เรียกว่าการศึกษาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นที่ชีวิตที่เราเป็นอยู่ได้เนี่ยต้องศึกษาตลอดเวลาแล้วชีวิตของเราที่ดีก็ประเสริฐได้ก็ด้วยการศึกษาหรือการฝึกเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงมีคติมาตลอดเราพูดกันมาในสังคมไทยว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐแต่ว่าคำพูดของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่พูดง่ายๆเราตัดข้อความอีกอันหนึ่งที่สำคัญทิ้งไปคือคำเต็มนะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่มนุษย์เนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ที่อยู่ดีๆประเสริฐหรอกทางพระท่านไม่ได้ยอมให้เลยว่าเป็นสัตว์ประเสริฐมนุษย์ที่ไม่ฝึกแย่ที่สุดมนุษย์ที่ไม่มีการฝึกเนี่ยเป็นสัตว์ที่แย่ที่สุดกว่าสัตว์ใดๆทั้งสิ้นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกอันนี้เป็นหลักพระศาสนาเพราะนั้นจึงมีพุทธพจน์ว่าทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุแปลว่าในหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกแล้วประเสริฐหรือผู้ที่ฝึกแล้วจึงประเสริฐฝึกก็คือศึกษาได้พัฒนาชีวิตให้ดีงามยิ่งขึ้นมนุษย์เหล่านั้นเป็นสัตว์ที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่ศึกษาแล้วอยู่ไม่รอดไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่อยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณนี่มนุษย์เราก็เอาดีได้ในการฝึกด้วยการศึกษาเรียนรู้แม้แต่จะนั่งจะยืนจะเดินรับประทานอาหารเนี่ยมนุษย์ต้องเรียนทางนั้นต้องฝึกเท่านั้นไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นนั้นมนุษย์นี่ฝึกได้และต้องฝึกเมื่อเราอยู่ไปเราฝึกเราก็สามารถเป็นสัตว์ที่ประเสริฐจริงๆเป็นมหาบุรุษก็ได้เป็นนักประดิษฐ์ค้นคว้าเป็นอะไรก็ได้เป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังได้เลยถ้าฝึกดีขึ้นเพราะนั้นมนุษย์เนี่ยจะได้แค่ไหนอยู่ที่การฝึกตัวเองเพราะฉะนั้นการมีชีวิตคู่ครองครอบครัวเนี่ยเป็นชีวิตที่เรารับผิดชอบตัวเองและเป็นเวลาส่วนสำคัญที่จะฝึกฝนพัฒนาชีวิตตนเองนั่นก็ต้องมองเรื่องของการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่อย่างที่ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่แค่การมีชีวิตคู่ครองแต่หมายถึงการมารวมกำลังกันทำการสร้างสรรค์ตั้งจุดหมายอะไรก็ตามขึ้นแล้วก็มารวมกำลังกันทำสิ่งนั้นใจของเราก็จะมองกว้างและมองไกลออกไปแล้วเราจะไม่ถือสาเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็มีคุณธรรมคือความรักที่มีต่อกันที่อยากให้กันเป็นสุขแล้วก็ต่อไปก็ขยายไปอยากให้คนอื่นเป็นสุขอยากให้เพื่อนมนุษย์อยากให้คนทั้งโลกเป็นสุขเราทำได้กระทั่งเพื่อโลกเพื่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหมดแล้วก็ใช้ครอบครัวนั้นเป็นโอกาสหรือเป็นจะว่าเป็นสนามฝึกก็ได้นะเป็นสนามฝึกในการพัฒนาตัวเองให้ชีวิตของเราดีงามเมื่อชีวิตของเราดีงามฝึกตัวเองขึ้นไปเราก็ยิ่งทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทำการสร้างสรรค์ได้ดียิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็เอื้อต่อกันในการนี้ก็เป็นเรื่องของคุณธรรมก็รวมแล้วก็มาอยู่ที่หลักคฤหัสถธรรม4ประการที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่ควรจะประพฤติปฏิบัติให้ได้ก็ขอลงท้ายด้วยการเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งว่าเปรียบเทียบการแต่งงานนี่เหมือนกับ2คนเนี่ยมาร่วมกันปลูกต้นไม้ขึ้นต้นหนึ่งต้นไม้นี้เป็นต้นไม้มงคลสมรสซึ่งเราปลูกเราก็แน่นอนต้องมุ่งหมายว่าให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามทีนี้คุณสมบัติของต้นไม้ที่ดีที่เจริญงอกงามอันเนี้ยมี4อย่างข้อที่1ก็คือมีรากแก้วที่แข็งแรงที่จะให้ต้นไม้ดำรงอยู่ได้และเจริญได้ก็ต้องมีรากแข็งแรงอันนี้ข้อที่1ท่านเปรียบกับสัจจะคือความจริงนั่นเองว่าถ้าหากว่าขาดสัจจะขาดตัวความจริงเริ่มแต่ความจริงใจแล้วงอนแง่นหมดเลยอะไรต่ออะไรโลเลมันเดินหน้าไปไม่ได้ต่อไปข้อที่2ก็คือต้นไม้นี้มีศักยภาพแห่งความเจริญงอกงามเนี่ยที่จะเจริญขึ้นไปจนกระทั่งเต็มสมบูรณ์เป็นต้นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์
นะอันนี้เรียกว่าธรรมะนั่นเองศักยภาพในการเจริญงอกงามคือความรู้จักความสามารถในการปรับตัวและปรับปรุงพัฒนาตนเองนี่สองแล้วก็สามก็มีความแข็งแรงทนทานที่จะอยู่ได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมบางทีมันไม่เอื้อเช่นอากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยแม้กระทั่งลมพายุลมมรสุมแล้วก็มีพวกพืชพวกสัตว์ที่มากัดมาแทะอะไรต่างๆเหล่านี้หนอนมาชัยบางอะไรบ้างเพลียเพลออันนี้ก็ต้องมีขันติความแข็งแรงทนทานอันนี้ข้อที่สามคือขันตินะก็ต้องมีคุณสมบัติอันนี้สู้ได้หมดมรสุมอะไรต่างๆมามรสุมสังคมมรสุมชีวิตมาต้องสู้ได้มีความเข้มแข็งนะแล้วก็สี่มีน้ำหล่อเลี้ยงบริบูรณ์นะซึ่งจะทำให้ต้นไม้สดชื่นแข็งแรงเขียวขจีใบก็พรั่งพร้อมเขียวมีดอกมีผลสะพรั่งนะซึ่งเป็นความสมบูรณ์ของต้นไม้อันนี้ก็จะทำให้เกิดผลดีแก่ต้นไม้เองต้นไม้ก็สมบูรณ์และคนอื่นมาเห็นก็พลอยสบายใจด้วยคนอื่นเดินมาเห็นต้นไม้ต้นนี้ใบเขียวสะพรั่งดอกก็สวยงามผลก็มีเนี่ยเขาก็ชื่นใจคนเห็นก็สดชื่นเหมือนครอบครัวที่มีความสุขคนอื่นเห็นก็พลอยสบายใจมีความสุขไปด้วยแล้วยังได้อาศัยเดือกอีกด้วยต้นไม้นี้แข็งแรงใบสะพรั่งดีคนเดินมาเหนื่อยร้อนแดดก็ได้เข้ามานั่งในร่มไม้อาศัยแล้วยังมีดอกให้ชื่นชมแล้วยังมีผลให้ได้กินแก้หิวด้วยเนี่ยเกิดว่าเขาหิวขึ้นมาก็ได้อาศัยผลไม้นี้กินอีกแล้วก็เผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่นแก่สังคมนี่แหละต้นไม้ที่เจริญงอกงามสมบูรณ์ข้อที่สี่ก็คือจาคะความมีน้ำใจความรู้จักเสียสละการเห็นแก่ความสุขของผู้อื่นทั้งแก่คู่ครองและแก่เพื่อนมนุษย์อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ดีที่สมบูรณ์เป็นอุดมคติเราก็มาแต่งงานก็คือเริ่มปลูกต้นไม้ต้นนี้เราจะต้องพยายามดูแลรักษาและบำรุงให้ต้นไม้ต้นนี้เจริญงอกงามให้มีคุณสมบัติ4ประการนี้ให้ได้ต่อไปต้นไม้นี้ก็อย่างที่ว่าเป็นส่วนร่วมของสังคมที่ดีว่าจะได้ช่วยให้เกิดความสุขในครอบครัวและแผ่ความสุขไปให้แก่ผู้อื่นในสังคมก็อย่างดีทีเดียวก็วันนี้ก็ขออวยชัยให้พรแก่คุณพิญญาและก็คุณคริสเตียนในโอกาสมงคลนี้ก็ขอมอบเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้เป็นธรรมมงคลเพราะเราได้มาประกอบพิธีมงคลแล้วก็ขอให้ได้ครบทั้งสองอย่างนะให้ได้ทั้งพิธีมงคลและธรรมมงคลแล้วตัวเองก็จะรู้สึกว่าวันนี้เราได้ทำการมงคลที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแต่อย่างที่กล่าวแล้วว่าธรรมมงคลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหน้าเป็นสิ่งที่จะต้องทำตลอดชีวิตเลยเพราะนั้นธรรมมงคลเนี่ยไม่จบแค่วันนี้พิธีมงคลจบก็อยู่ในความระลึกความทรงจำแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นเตือนว่าเราจะต้องสร้างธรรมมงคลกันต่อไปในโอกาสอันเป็นมงคลนี้อาตมาในนามของพระสงฆ์ก็ขอร่วมตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาธรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวและก็ท่านผู้ใหญ่ญาติมิตรผู้หวังดีปรารถนาดีทุกท่านอวยชัยให้พรแก่คุณพิญญาและคุณคริสเตียนก็ขอคุณพระรัตนตรัยอภิบาลรักษาให้ทั้งสองเจริญงอกงามด้วยจตุรพิทพรชัยมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคีที่จะดำเนินชีวิตทำกิจการงานต่างๆให้ก้าวหน้าบรรลุผลสำเร็จสมความมุ่งหมายมีชีวิตที่อบอุ่นผาสุกมั่นคงยั่งยืนพรั่งพร้อมด้วยธรรมะทั้ง4ประการดังที่ได้กล่าวมาแล้วเราเป็นส่วนที่จะพ
พื่อแผ่ความสุขความร่มเย็นให้แก่สังคมนี้กว้างขวางออกไปก็ขอให้มีความเจริญวัฒนาในสัพพมิ่งมงคลทั้งหลายยังประโยชน์แก่ชีวิตของตนของครอบครัวของสังคมและหมู่มนุษย์ทั้งหมดให้สำเร็จและมีความเจริญเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปตลอดการทุกเมื่อเทอญวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตยุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันงานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวงปอยหลวงของวัดวังสิงห์คำเนอะวันที่13 14 15 16 17เนอะงานกินใหญ่ตาหลวงปอยหลวงวัดวังสิงห์คำวันที่13กับวันที่7เป็นวันตาลจ่อตาลตุงตามแบบเบ้าโบราณวันที่13ภาคบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนิมนต์พระเจ้าประสงค์โปรดเมตตารับทักษิณาทานอุทิศกรรณผลคืออดีตเจ้าอาวาสอดีตคณะกรรมการผู้มีพระคุณอุปถัมภ์วัดและญาติพี่น้องศรัทธาบุญผู้ลงรับขันไปวันที่14เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชถวายทานกุฏิสงฆ์และเสนาสนะถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาเปิดป้ายกุฏิสงฆ์โฮงหลวงแล้วก็วันที่15เป็นวันตกแต่งดาครัวกินครัวตานที่บ้าน16 17ญาติโยมศรัทธาและหัววัดต่างๆประมาณ350หัววัดแห่เครื่องไตรตานเข้าร่วมทำบุญถึง2 วันปล่อยหลวงมีแล้วตาลก็ชื่นสวงมาฮับบุญสนเอาไว้ ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่16ไม่มีโรคเป็นยอดลาภแต่ถ้าเป็นโรคต้องทำโรคให้เป็นลาภบรรยายเมื่อวันที่28สิงหาคมพุทธศักราช2547ขอเจริญพรญาติโยมชาวธรรมะร่วมสมัยทุกท่านขออนุโมทนาที่ชาวธรรมะร่วมสมัยได้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยและมีฉันทะในการทำบุญทำกุศลตลอดจนฉันทะในการศึกษาพระธรรมวินัยดังที่ปรากฏในรายการของชาวธรรมะร่วมสมัยอยู่แล้ววันนี้ทางคณะได้มาที่วัดอีกครั้งหนึ่งนี่มาครั้งนี้เหมือนกับว่าเป็นการประจำปีไปแล้วเพราะปีที่แล้วนี่ก็มา
นอกจากผู้ดำเนินรายการคือพันเอกทองขาวพวงรอดพันแล้วญาติโยมก็มากันจำนวนมากอย่างคุณสันติเนี่ยซึ่งก็ได้ยินเสียงกันบ่อยๆเพราะว่าญาติโยมก็นิยมในการที่ท่านได้ให้ข้อคิดเห็นต่างๆก็มาโยมสุชาดาก็มาโยมอื่นๆก็หลายท่านเนี่ยคงจะมีพูดออกเสียงทางวิทยุเป็นครั้งคราวแล้วก็เมื่อเช้านี้นึกถึงชื่อผู้ดำเนินรายการคือพันเอกทองขาวนึกชื่อไม่ออกนึกหยุดเป็นนานว่าทำไมนึกไม่ออกตอนนี้ความจำชักเสื่อมพอนึกถึงชื่อพอนึกขึ้นได้นามสกุลก็มาด้วยก็พันเอกทองขาวพ่วงรอดพันนี่วันนี้อาจารย์กมลก็มาแล้วก็นึกถึงอาจารย์สนิทตอนแรกก็นึกไม่ออกนึกชื่ออาจารย์สนิทนึกไม่ออกพอนึกชื่ออาจารย์สนิทได้สีสำแดงก็มาด้วยที่เป็นอย่างนี้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของคนที่อายุชักมากขึ้นนึกเรื่องที่เป็นปัจจุบันไม่ค่อยออกทีนี้นามสกุลน่ะติดอยู่กับชื่อนั้นเป็นเรื่องติดมาแต่เก่าเพราะฉะนั้นพอนึกชื่อได้นามสกุลก็ติดมาเองก็เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดาเหมือนอย่างหลวงลุงที่นั่งอยู่ข้างซ้ายอาตมาเนี่ยท่านก็อายุ89แล้วเรื่องเก่าๆจำได้ดีนักแต่ว่าเรื่องใหม่นี่ประเดี๋ยวเดียวลืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังขารอย่างหนึ่งอันนี้ญาติโยมเนี่ยก็ชาวธรรมะร่วมสมัยแม้ว่าตัวญาติโยมเองอาจจะไม่ได้พบกันบ่อยแต่ว่ามีใจร่วมกันก็คือใจไปรวมกันอยู่ที่ธรรมะอยู่ที่รายการที่ฟังเพราะนั้นก็ชื่อว่าเป็นความสามัคคีอย่างหนึ่งสามัคคีกันได้ใจอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็มาพบปะพร้อมเพรียงกันก็เป็นกายสามัคคีก็ได้ครบคือได้ทั้งจิตสามัคคีแล้วก็กายสามัคคีแล้วก็มากายสามัคคีจิตสามัคคีในทางที่ดีคือมาร่วมกันทำบุญทำกุศลเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างมากก็ต้องขออภัยด้วยตามปกติงานต่างๆเนี่ยอาตมาไม่ค่อยได้ออกมาเฉพาะวันสำคัญบางครั้งก็ไม่ได้ลงถ้าพอดีไม่ปกติแล้วร่างกายไม่อำนวยวันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเหนื่อยที่พูดนี่ชีพจรมาไม่ทันถ้าชีพจรมาได้สัก109ขึ้นไป110ขึ้นไปก็จะไหวตอนนี้มาไม่ทันคงต้องพูดสักพักหนึ่งแล้วพอดีว่าเมื่อวานนี้ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลตั้ง4 ชั่วโมงครึ่งกลับมาพระก็ถามว่าเหนื่อยเพลียไหมไม่เหนื่อยไม่เพลียหรอกเมื่อวานมันจะมาเหนื่อยวันนี้เป็นธรรมดาของอาตมาว่าวันที่เดินทางหรือวันที่ไปทำกิจธุระนั้นวันนั้นไม่เพลียแต่จะเพลียวันรุ่งขึ้นเมื่อคืนก็นอนตั้ง7 ชั่วโมงแล้วพอตื่นสักเดี๋ยวก็เพลียกันใหญ่เลยอันนี้พระที่อยู่ด้วยท่านก็ไม่ทัน จำไม่ได้คือนึกว่าเราไปมาแล้วจะเพลียนะวันนั้นมันไม่เพลียหรอกมันจะเพลียวันรุ่งขึ้นก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดานี่อย่างที่กล่าวแล้วว่าตามปกติเนี่ยไม่ออกมางานนี้เพราะร่างกายปรับตัวไม่ค่อยไหวเช่นว่าฉันอาหารเสร็จเนี่ยอย่างรายการวันนี้ก็มีทำบุญถวายภัตตาหารด้วยพอฉันภัตตาหารเสร็จแล้วตามปกติเนี่ยเลือดก็ไปเลี้ยงกระเพาะมากคนมักจะง่วงนอนอันนั้นก็เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดาแต่ของอาตมาเนี่ยไม่แค่นั้นคือถ้าไม่ได้นอนในเวลาสัก10 นาทีหลังจากฉันเนี่ยจะเป็นปัญหากับสมองเลยสมองจะไม่สบายเป็นปัญหาไปแทบทั้งวันก็ไม่คุ้มกันอันนั้นก็จำเป็นจะต้อง
รีบนอนนะเพื่อจะให้สมองมันทำงานได้หลังจากนั้นแล้วนอนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วหลังจากนั้นจะทำงานไปกี่ชั่วโมงก็ทำไปนะวันนี้ที่จริงนั้นไม่ได้กะว่าจะออกมาหรอกแต่ทีนี้พระครูประหลัดบอกว่าเป็นรายการมาเยี่ยมไข้นะก็มาเยี่ยมก็เลยบอกว่าตามปกติก็ไปเยี่ยมกันที่กุฏิเลยแต่นี้ได้ยินว่ามาญาติโยมตั้ง100 กว่าเขาไปที่กุฏิไม่ไหวก็เลยต้องมาที่นี่แล้วเมื่อกี้อาจารย์ทองขาวบอกว่านิมนต์กล่าวธรรมโมวาทก็เลยผิดคาดไปเพราะเข้าใจว่าจะมาเยี่ยมไข้เท่านั้นอันนี้ถ้าหากว่าเป็นการเยี่ยมไข้เนี่ยความจริงตามปกติต้องเล่าอาการเพราะมิฉะนั้นแล้วก็อ้าวไหนว่ามาเยี่ยมไข้แล้วกลับไปถามไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยนี้ถ้าหากว่าเป็นรายการเยี่ยมไข้อาตมาก็ต้องถือโอกาสเล่าเพราะว่าโยมพบกันแล้วต้องรู้ถ้าไม่พบไม่เป็นไรถ้าไม่พบกันแล้วไปแต่พบไปแล้วนี่ต้องเล่าเพื่อหนึ่งจะได้รู้เข้าใจตามที่เป็นจริงจะพูดจะอะไรก็จะได้บอกได้ถูกทั้งตนเองก็เข้าใจบอกคนอื่นก็ได้แล้วอีกประการหนึ่งก็คือจะได้ปฏิบัติต่อกันได้ถูกต้องแล้วก็ประโยชน์พิเศษเหนือจากนั้นก็คือโยมก็อาจจะได้พิจารณาไปตามพระไตรลักษณ์ให้เห็นว่าสังขารที่มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันไม่เป็นไปตามใจปรารถนาของเราจะเอาตามใจชอบของตนไม่ได้เนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอันนี้โยมก็จะได้พิจารณาด้วยก็ขอโอกาสเล่าอาการหน่อยโยมคงจะไม่รังเกียจนะคือที่เป็นอยู่เนี่ยขณะนี้เอาปัจจุบันเนี่ยมีเจ็บปวด4 บริเวณหนึ่งก็คือบริเวณศีรษะที่เกี่ยวกับเรื่องตาไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของตัวปวดหัวอะไรเองอ่ะมันเจ็บปวดเนื่องจากลูกตาแล้วก็หมอก็เพิ่งพบว่าเป็นต้อหินทั้ง2 ตาโยมได้ยินแล้วบางท่านสายหน้าเลยต้อกระจกน่ะก็เป็น2 ตาต้อหินก็2 ตาอันนี้ต้อหินนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ว่าเมื่อวานนี้ไปอยู่โรงพยาบาลไปตรวจกันนะอันนี้ต้อหินก็เป็นเรื่องที่ต้องรักษากันตลอดชีวิตไปโรงพยาบาลเมื่อครั้งก่อนไปศิริราชท่านที่ทำงานที่นั่นบอกว่าเมื่อตอนที่ท่านมาเข้าเริ่มทำงานเนี่ยสมัยนั้นยังไม่มีทางรักษาใครเป็นต้อหินทำได้อย่างเดียวคือควักลูกตาทิ้งว่างั้นนะแต่ตอนนี้การแพทย์เจริญขึ้นมากก็เลยมียาที่จะหยอดลดความดันแต่ต้องคอยตรวจกันอยู่เสมอว่าหยอดไปได้ผลไหมเพราะว่าบางทีมันดื้อยาก็ต้องเปลี่ยนทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่รับยาแล้วจะต้องผ่าตัดเลเซอร์แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนแล้วมันก็ตันได้อีกแล้วตาเรามันเป็นอวัยวะที่เล็กหมอก็อธิบายว่าจะผ่าได้สัก3 ครั้งก็ไม่ไหวแล้วฉะนั้นถ้าไม่มีความจำเป็นเขาจะหลีกเลี่ยงไม่ยอมผ่าก็ใช้ยาหยอดไปแต่ต้องหยอดกันตลอดชีวิตอันนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่1เรื่องต้อหินพอรู้เป็นต้อหินแล้วก็เลยโยงไปหาเรื่องเก่าซึ่งอาจจะเป็นเหตุของการเป็นต้อหินนี่ก็ได้ก็คือพอไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอท่านหนึ่งที่เกษียณไปแล้วท่านก็มาดูที่ตรวจท่านก็มาพูดบอกว่าท่านตรวจอาตมาเมื่อ20 ปีมาแล้วนะตาอาตมานะเอียงมากแล้วท่านใช้ตามาได้อย่างไรเพราะงั้นนะคือตาของอาตมาเนี่ยเป็นตาที่ไม่เหมาะกับการใช้งานหนังสือเลยแล้วมาอ่านหนังสืออย่างไรวันละ12-15 ชั่วโมงนะมาตั้ง20-30 ปีตาเอียงขนาดนี้แม้แต่ทำแว่นก็ทำให้ไม่ได้ต้องทำได้แค่ขีดจำกัดหมอก็เลยอธิบายเราก็ได้ความรู้บอกว่าตาเอียงเนี่ยจะทำแว่นได้แค่เอียง200
แต่ถ้าเกินกว่านั้นไปก็ทำได้แค่200ประมาณนั้นของอาตมานี่เอียง300นะเกิดขีดจริงอยู่คนที่เอียงไป400-500ก็มีก็คือผิดปกตินั่นก็เป็นตาที่ผิดปกติทีนี้ใช้งานมามันก็โดยไม่รู้ตัวเนี่ยกล้ามเนื้อมันทำงานมากเกินปกติไปก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มาลงท้ายได้เป็นต้อหินนะก็ไม่ทราบสัมพันธ์กันยังไงหรือเปล่าแต่เวลานี้ก็คือทั้งสองอย่างมันก็มาระดมเพราะว่าไอ้เจ้ากล้ามเนื้อตาเนี่ยมันใช้งานมานานมันถูกกดดันมากแล้วก็ร่างกายก็อ่อนแอลงเพราะความชราด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ทนไม่ไหวเวลานี้อ่านหนังสือบางทีตื่นขึ้นมายังสบายดีอยู่พอมาจับอ่านหนังสือสัก2 นาทีเริ่มปวดเลยขออภัยปวดที่เนี่ยข้างในเนี่ยนี่ถ้าฝืนต่อไปก็จะปวดแผ่ไปทั่วหน้าผากแล้วจากปวดจะกลายเป็นมึนศีรษะไปบางทีมึนไปหลายวันก่อนที่อาตมาเข้าโรงพยาบาลนั้นมึนศีรษะทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ทราบสาเหตุมา3 เดือนแล้วง่วงอย่างหนักจนทนไม่ค่อยไหวเนี่ยพอจับเหตุได้ว่าเป็นต้อหินแล้วหมอหยอดยาลดความดันวันรุ่งขึ้นอาการมึน3 เดือนหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็เล่าให้ญาติโยมฟังเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย บอกญาติโยมบอกว่าถ้าใครไม่มีเรื่องจำเป็นอย่าส่งเอกสารไปให้อ่านมีผู้ส่งจดหมายมาบางที2 หน้าแต่มาก็ต้องวางทิ้งไว้ก่อนแล้วยังไม่อ่านนี้ท่านผู้ที่ส่งมาก็อาจจะหาว่าไม่เอาใจใส่ก็เลยต้องบอกให้รู้กันว่ามันมีเหตุจำเป็นนะเวลานี้ต้องใช้งานเฉพาะที่มันก็เรียกว่างานที่จำเป็นนั่นแหละนี่ก็เป็นเรื่องที่1คือเรื่องตานะนี่เรื่องที่2ก็คือเรื่องเจ็บบริเวณหน้าอกอันนี้เป็นมานานอาตมาเป็นวัณโรคอย่างร้ายแรงมาเมื่อสมัยก็ตอนเป็นเนรได้ซ้ำกำลังใกล้จะบวชพระแหละเป็นวัณโรครุนแรงมากอาเจียนเป็นเลือดจนเอากระโถนรับเลือดไม่ทันเนี่ยอันนั้นก็บอบช้ำมากนี่เมื่อหายจากวัณโรคก็พังผืดก็จับปอดก็เป็นฝ้าเวลาถ่ายเอ็กซเรย์ถ้าหมอที่ไม่คุ้นไม่รู้เรื่องเก่าเนี่ยจะค่อนข้างตกใจนะว่าขั้วปอดเป็นฝ้าทั้ง2 ข้างกลัวจะเป็นมะเร็งปอดและเอาและนะจับตรวจกันยกใหญ่บางทีต้องเสียเวลาตรวจกันนานเป็นมางี้หลายครั้งจนกระทั่งว่าหมอชักจับเรื่องได้ก็เลยบอกว่าอ๋อเรื่องเก่าก็รู้กันแต่นี้การที่ปอดมันมีพังผืดจับมากการที่ถุงลมโป่งพองไปบ้างอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ปอดเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะอาตมาเวลาพูดเนี่ยต้องใช้กำลังมากจนชินไม่รู้ตัวอย่างที่บอกโยมเมื่อกี้ว่าถ้าชีพจรมา120 130ความดันขึ้น180 190ก็พูดได้แข็งแรงหมอเคยมาวัดขณะที่กำลังพูดเลยหมอพี่ชายกำลังพูดอยู่กันมาวัดบอกว่าได้ความดัน190กว่าเกือบ200หมอก็เลยไม่ค่อยอยากให้พูดบอกอันตรายเหลือเกินนี่ก็เป็นเรื่องที่เล่าให้โยมฟังเพราะว่าถ้าอาตมาชีพจรความดันสูงอย่างนั้นแล้วตัวเองสบายแต่หมอไม่สบายเนี่ยคือตัวเองก็สบายกายว่าพูดได้เต็มที่แต่หมอไม่สบายใจก็เป็นห่วงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังขารนี่เมื่อพูดไปแล้วหลังจากนั้นตามมาด้วยการไออย่างรุนแรงนะหลังจากเนี้ยตอนพูดไม่เป็นไรแล้วก็วันลุกขึ้นก็จะเพลียมากๆเพราะนั้นก็ไม่ให้พูดบ่อยๆเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาอยู่นี่ญาติโยมไม่รู้ว่าเจอกันก็เห็นท่านพูดได้แข็งแรงนี่ว่างั้นนะแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงเพราะนั้นก็เลยต้องเล่าให้ฟังสักทีนี่ก็เรื่องของปอดเรื่องของการเจ็บปวดบริเวณหน้าอกซึ่งตอนนี้ก็เจ็บมาตั้งเป็นอาทิตย์แหละเนี่ยก็ระบม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วต่อไปก็3เจ็บปวดนี่ที่ลำไส้เนี่ยเจ็บปวดที่ลำไส้นี่ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากเก่าจนกระทั่งหมอเนี่ยจับพอได้ก็ที่วิชัยยุทธก็ไปใช้กล้องส่องกล้องก็ไปเนี่ยหมอก็สรุปว่าพังผืดมันรัดลำไส้จนกระทั่งมันจะตันก็ถามคุณหมอบอกว่าก็ไม่ผ่าเอาพังผืดออกหรือคุณหมอก็บอกว่าพังผืดเนี่ยถ้าไปเอาออกแล้วมันยิ่งงอกไวใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องผ่าอีกเพราะฉะนั้นจะผ่าต่อเมื่อมันหมดทางไปแล้วคือลำไส้ตันเพราะฉะนั้นมันตันเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นนะต่อมาที่ศิริราชก็เอาบ้างศิริราชก็จับไปตรวจหมอก็ส่องกล้องเข้าไปติดอีกไปไม่ได้กล้องไปไม่ได้หมอก็เลยใช้วิธีสูบลมเข้าไปในลำไส้อยู่ครึ่งชั่วโมงนะจนกระทั่งไส้โป่งหมดแล้วก็กล้องก็พอไปได้พอตื่นขึ้นมาแล้วนี่อึดอัดแทบแย่เพราะว่าลมเต็มลำไส้เต็มท้องหมดเพราะสูบอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงก็หมอก็สรุปได้ว่าก็อย่างนั้นแหละก็คือรังพังผืดมันรัดลำไส้จนกระทั่งว่าลำไส้นี้ก็เคลื่อนไหวไม่สะดวกเวลาตรวจอย่างอุลตราซาวด์เนี่ยหมอเขาบอกว่าบริเวณนั้นตามปกติลำไส้มันเคลื่อนเดี๋ยวมันก็หยุดมันจะหยุดทำงานเป็นพักๆแต่ของอาตมาที่เป็นตรงนั้นเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่มีหยุดก็คือมันดิ้นที่จะให้หลุดจากอาการที่มันถูกรัดอยู่ฉะนั้นมันก็จะทำให้การเจ็บปวดเป็นระยะก่อนที่เข้าโรงพยาบาลนั้นก็เพราะมันเจ็บปวดติดกันตั้ง 7-8 วันแล้วมาหยุดอาตมาก็ว่ามันเป็นเรื่องเก่าหมอก็ไม่ยอมบอกว่าไอ้เรื่องท้องไว้ใจไม่ได้หรอกมันอาจจะคืบหน้าเป็นอื่นไปก็ได้ก็เลยให้ไปตรวจก็ไปตรวจก็ไปอันว่าก็เอาเรื่องพังผืดรัดลำไส้ก็รัดไปก็รอจนกว่าจะตันแต่ว่ามันพบอีกอันหนึ่งก็คือนิ่วในถุงน้ำดีก็เลยได้อีกเรื่องหนึ่งก็เลยหมอก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เจ็บปวดนี่เจ็บปวดจากพังผืดรัดลำไส้หรือเจ็บปวดจากเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีแต่เรื่องเหล่านี้ก็ง่ายหมดนิ่วในถุงน้ำดีก็เดี๋ยวนี้ง่ายมากเอาออกเดี๋ยวก็เสร็จก็ไม่รีบร้อนหมอบางท่านก็บอกให้รีบเถอะเพราะว่าการที่ปล่อยไว้เนี่ยเหมือนกับเก็บลูกระเบิดเวลาไว้ว่างั้นเนี่ยก็เลยอาตมาก็เรามีลูกระเบิดเวลาหลายลูกก็เลยลูกนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ต่อไปก็ที่สี่นี่เป็นเรื่องประกอบปลีกย่อยเล็กน้อยก็คือปวดฟันปวดฟันนี่ก็คือพอฉันน้ำเปล่าๆไม่ต้องน้ำเย็นไม่ต้องมีน้ำแข็งอะไรน้ำเปล่าๆพอเข้าปากมันก็ปวดฟันแหละนี้ปวดฟันนี้มันก็มีเรื่องมาคือทำรากฟันกรามล่างแล้วก็ทำรากฟันบนอักเสบแล้วก็ไปทำฟันอุดมาอะไรมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ที่เรื่องรากฟันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องประกอบไปก็เลยเล่าให้ญาติโยมฟังจะได้รู้กันว่าเป็นอะไรบ้างนะอันนี้ญาติโยมก็อาจจะนึกว่าอาตมานี่เป็นโรคอะไรเยอะแยะความจริงที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องมากมายเคยเป็นมามากกว่านี้นะเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นมาตั้งแต่เกิดเป็นธรรมดานะคือเล่าให้ฟังเพื่อความเข้าใจกันเหนื่อยก็ต้องยอมคือพบกันแล้วก็ต้องพูดกันให้รู้กันไปนะอันนี้อาตมาเนี่ยรอดตายมาตั้งแต่เกิดนี่ก็แปลกอยู่แล้วนะก็เล่ามาเป็นลำดับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก็คือเมื่อเกิดใหม่ๆตัวแดงๆนะอันนี้พี่สาวที่เป็นลูกของโยมลุงเล่าให้ฟังตัวท่านเล่าเองว่าเพิ่งมาเล่าให้ฟังไม่นานนี้เองนะโยมพี่สาวนี่ก็ตอนนั้นอาตมาเกิดใหม่ๆตัวท่านก็อายุสัก12 ขวบก็ได้ข่าวว่ามีน้องเกิดใหม่ก็อยากจะดูก็มาที่บ้านแล้วก็เข้าไปที่เปลแล้วอุ้มขึ้นมาพออุ้มออกจากเปลขึ้นมา
ตามคำท่านเล่าท่านบอกตัวอาตมาก็ลื่นปรุดว่างั้นถ้าลื่นปรุดตกลงไปในช่องระหว่างแขนกับเอวของท่านลงไปบนพื้นบ้านแต่ว่าลงไปพื้นบ้านไม่พอกลิ้งต่อไปอีกตกลงไปบนนอกชานอันนี้ถ้าตกมาอยู่ที่นอกชานก็ต้องไหลต่อไปก็ลงใต้ถุนบ้านใช่ไหมลงที่นอกชานก็ต่อกับพื้นดินแล้วทีนี้ลงไปพื้นดินก็สุนัขอาจจะคาบเอาไปกินแล้วก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นการที่ผจญภัยครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็รอดมาได้เนี่ยอันนี้พี่สาวก็เลยถามบอกว่าเนี่ยเป็นบาปหรือเปล่าอาตมาก็บอกไม่บาปแล้วเป็นบุญเป็นบุญเพราะว่าโยมพี่มีน้ำใจดีมีเมตตามีความรักใคร่แล้วก็เป็นบุญแล้วจึงมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนจนบัดนี้และพี่สาวท่านนี้ก็ไม่เคยได้พบกันหรอกบางที5 ปี 10 ปีจะได้พบกันสักครั้งหนึ่งแต่จะด้วยความผูกพันอันนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบก็เป็นเหตุให้ในใจเป็นความรู้สึกที่ดีงามต่อพี่ท่านเนี้ยอยู่เสมอรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมเป็นความใกล้ชิดสนิทสนมที่ประทับใจอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งจะมองไปในแง่ดีก็เป็นการทดสอบความแข็งแรงก็รอดมาได้นี่ในขวบที่หนึ่งนั่นเองไม่ทราบว่าตอนไหนต่อมาแต่ไม่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่หนึ่งอาตมาก็ป่วยหนักจนกระทั่งท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่ามีคนขึ้นบันไดเรือนมาไหวนิดหน่อยอาตมาก็ชักตาตั้งแล้วว่างั้นนี่ขวบที่หนึ่งก็รอดมาได้อีกจนกระทั่งมา 4-5 ขวบได้โดยประมาณตอนนี้เริ่มจำความได้นิดหน่อยแต่ว่าเรื่องต้นที่เล่ามานั้นฟังจากท่านผู้ใหญ่ผู้เก่าในเรา 4-5 ขวบจำได้ว่าอาการปัจจุบันอะไรอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่กว่าเอาตัวพาดบ่าไปรีบเอาไปหาหมอแล้วต่อมาก็หมอบอกว่าหัวใจรั่วว่างั้นอันนี้ก็เหตุการณ์อีกหนึ่งต่อมาก็เรียนชั้นประถมก็เวลาเขาสอบปลายปีบางปีอาตมาก็ไม่ได้สอบก็ป่วยซะก็หลังจากเขาสอบเสร็จกันแล้วทางคุณครูอาจารย์ก็จัดสอบให้เป็นพิเศษอีกทีหนึ่งก็เป็นมาอย่างนี้จนกระทั่งต่อมาก็มาเรียนมัธยมที่โรงเรียนมัธยมวัดปทุมคงคาเดี๋ยวนี้ก็ย้ายออกไปจากวัดแล้วก็เหลือแค่โรงเรียนปทุมคงคาเรียนไปก็ออดแอดมาถึงชั้นมัธยมปีที่3ภาคปลายพอเปิดเรียนวันแรกไปโรงเรียนก็ต้องกลับมาจากโรงเรียนกลางคันเพราะป่วยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้มาบวชเนี่ยเพราะนั้นการป่วยนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ได้มาบวชคือตอนนั้นโยมพี่คนที่สองเนี่ยเป็นผู้ที่สนใจธรรมะศึกษาพุทธศาสนาอย่างมากสะสมหนังสือของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพตอนนั้นเป็นสุชีโวภิกขุเจ้าคุณศรีวิสุทธิญาณแล้วก็หนังสือท่านพุทธทาสอย่างมากมายเอาจริงเอาจังเรียกว่าดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจังเรื่องเรียนธรรมะมากกว่าเรียนหนังสือของตัวเองที่โรงเรียนอันนี้จนกระทั่งว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียกพี่อาตมาว่าสุชีโวเนี่ยคือเขารู้กันน่ะเรียกสุชีโวอันนี้ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการประจวบเหมาะที่พี่ชายกำลังรักทางพระศาสนาอยู่แล้วคงจะเห็นเป็นโอกาสว่าตัวเองก็ยังบวชไม่ได้เนี่ยเพราะว่าก้าวมาในการเล่าเรียนศึกษาขั้นนั้นยังหาโอกาสจังหวะไม่เหมาะก็น้องเป็นอย่างนี้แล้วให้บวชซะทันทีเนี่ยก็นึกว่าถ้ามองในแง่หนึ่งเหมือนกับบวชแทนตัวหรือท่านจะคิดยังไงก็ไม่ทราบแหละแต่ว่าอย่างน้อยท่านก็คิดว่าการบวชนี่ดีก็เลยไปปรึกษากับโยมพ่อคุยกันไปกันมาก็มาเกลี้ยกล่อมอาตมาว่าบวชเนนดีกว่าไปเล่าเรียนทางพระอาตมาก็เป็นคนที่ว่าง่ายก็
โยมพ่อโยมพี่ชวนไปชวนมาก็ใจเห็นคล้อยไปตามตกลงบวชก็เลยหยุดเรียนตั้งแต่บัดนั้นก็กลับเลยกลับไปสุพรรณแล้วก็ไปเตรียมตัวบวชแล้วโยมก็จัดการเตรียมบวชจัดพิธีบวชให้อย่างกับบวชพระเลยนั่นนะก็บวชแล้วก็เล่าเรียนมาก็มีอาการป่วยแล้วก็ไปตามเรื่องเหมือนก็ดีขึ้นบ้างในที่สุดพอมาถึงเรียนมหาจุฬาเรียนไปแค่ปี2นะก็เป็นวัณโรคที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้รุนแรงมากก็เป็นอันว่าไปเรียนไม่ได้ก็ขาดเรียนไปกี่เดือนไม่ทราบอย่างน้อยก็2 เดือนแล้วเสร็จแล้วทางมหาจุฬาก็มีมติบอกว่าให้สอบแล้วตกลงก็ไปสอบมหาจุฬาก็แปลว่าก็มาจนกระทั่งบัดนี้จะตอบมาก็เจ็บปวดอะไรต่ออะไรมีเรื่อยๆอันนี้ปลีกย่อยแล้วไม่ต้องเล่าเข้าโรงพยาบาลกันแทบทุกปีนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาจนกระทั่งมาผ่าใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือผ่าเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมองหมอค้นกันมานานนี่แล้วคืออาตมาเนี่ยถ้าหันไปพูดกับใครสักเดี๋ยวเนี่ยจะหน้ามืดได้จนกระทั่งตัวเองเนี่ยรู้ตัวเวลาหันไปพูดกับใครจะหน้ามืดเราต้องรีบหันกลับนะหันเอียงไปอย่างเงี้ยหมอก็ทำพวก MRI MRA แล้วเขาก็จับได้ว่าเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยเขาเรียก carotid artery เนี่ย1มันเล็กกว่าปกติถือว่าเล็กมาแต่กำเนิด2ก็คือนอกจากเล็กแล้วมันงอเมื่องอแล้วเวลาหันเนี่ยมันจะพับเลือดมันขึ้นไม่ได้ก็หน้ามืดนะในที่สุดก็หมอก็ผ่าตัดเพื่อจะขยายเส้นเลือดใหญ่นี้แล้วก็ทำให้ตรงก็ไปตัดเอาเส้นเลือดจากขาเนี่ยเอามาแซมที่เส้นเลือดที่คอนะแล้วก็หลังจากนั้นมาอีกปีก็เริ่มมีอาการชีพจรความดันแปรปรวนอยู่ๆนอนอยู่เนี่ยชีพจรอาจจะมาเต้นตุบๆขึ้นไป90 100แหละนะวันหนึ่งมีนอนอยู่ชีพจรขึ้นไป130นอนเฉยๆก็คุณหมอก็หาเหตุกันก็วันเนี่ยที่ไปตัดไอ้เส้นเลือดใหญ่เนี่ยที่เส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันมีศูนย์ประสาทอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นตัวควบคุมความดันและชีพจรมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าเวลาเนี้ยสมองร่างกายต้องการเลือดปริมาณเท่าไรแล้วก็หัวใจก็จะเต้นปรับความดันชีพจรให้พอทีนี้หมอบอกว่ามันมองไม่เห็นหรอกเวลาผ่าเนี่ยก็แล้วแต่โชคทีนี้มีดไปกรีดเอาไอ้ศูนย์นี้เข้าไปศูนย์นี้ก็เสียมันก็บังคับควบคุมไม่ได้เนี่ยและการเหลืออยู่ข้างขวาเขาบอกว่าหมอที่ชำนาญคุณหมอนิพนธ์ที่พวงวรินทร์ที่ธรรมศิริราชบอกว่าข้างขวาเนี่ยศูนย์นี้มันทำงานแค่ 20-30% เพราะว่าศูนย์ใหญ่มันอยู่ข้างซ้ายมันไปข้างเดียวกับหัวใจอันนี้ศูนย์ใหญ่นี่ก็ถูกทำลายไปแล้วก็ร่างกายก็ต้องปรับตัวเอานะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่เล่าให้ญาติโยมฟังก็นี้จะได้เข้าใจแจ่มแจ้งนะก็เป็นอะไรนะก็รอดมาได้นี่ก็ใช้ได้แล้วนะก็เป็นเรื่องที่ว่าก็ชีวิตนี้ก็เป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่บอกโยมร่างกายสังขารแต่ละคนไม่เหมือนกันมีเหตุปัจจัยต่างๆกันเช่นเหตุปัจจัยทั้งหลายเหตุปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือกรรมใช่ไหมแล้วก็เหตุปัจจัยอื่นอีกพีชนิยามก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะแล้วก็ยังมีเหตุปัจจัยอื่นอีกอุตุนิยามนะสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่เคยยกตัวอย่างบอกว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วบอกว่าอย่างแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็เป็นด้วยปัจจัยต่างๆอย่าไปบอกอย่างใดอย่างหนึ่งตายตัวมันอาจจะประกอบกันนะพระองค์ก็ตรัสไว้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของการบริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอก็มีเป็นเรื่องของอุตุแปรปรวนก็มีเรื่องของระบบอวัยวะภายในก็มีแล้วก็เรื่องกรรมก็มีโครงสร้างร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันวันนี้ก็ดีที่หลวงลุงท่านมานั่งด้วย
โยมจะได้เห็นตัวอย่างอย่างอาตมาเนี่ยถือว่าร่างกายโครงสร้างไม่ดีมีปัญหาอะไรต่างๆเยอะแล้วปัจจัยประกอบอื่นก็เข้ามาอีกนี่อย่างหลวงลุงเนี่ยอายุ89แล้วเนี่ยต้องถือว่าแข็งแรงกว่าอาตมาท่านยังเดินนำขึ้นเขาได้อยู่เนี่ยเวลาไปภูเขาเนี่ยเก่งมากคนอายุน้อยๆยอมแพ้เลยเนี่ยขนาดอายุ89แล้วท่านเดินขึ้นเขาเนี่ยความดันชีพจรท่านตั้งแต่ขึ้นจนกระทั่งถึงยอดนี่แทบจะไม่เปลี่ยนนะใช่ว่าชีพจร80กว่าถึงยอดเขาก็อยู่แค่89หรืออย่างมาก90 91เท่านั้นของอาตมานี่ก่อนขึ้นเขาเช่นว่าวัดไว้81ขึ้นไป5นาที120แหละชีพจรขึ้นไปอีก5นาที147นะชีพจร147แหละขึ้นไปแค่กลางเขาเท่านั้นนะอย่างนี้เป็นต้นความดันก็ขึ้นไป180อะไรเงี้ยของลุงท่านก็อยู่แค่นั้นแล้วก็ที่จะแปลกนี้อาตมาว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยอย่างหลวงลุงนี่เป็นกรณีศึกษาได้เลยสำหรับนักโภชนาการนักสุขภาพเนี่ยเพราะร่างกายของท่านเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหรือหลักโภชนาการคืออยู่แต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เด็กมาแล้วเดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ฉันผักโยมแปลกใจแล้วนะ1ไม่ฉันผักญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดจนชินจนเป็นธรรมดาก็จะรู้กันแม้แต่จัดอาหารให้ก็จัดให้ต่างหากแล้วไม่ใส่แม้แต่ผักชีแล้วผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยไม่ฉันมังคุดไม่ฉันองุ่นไม่ฉันสับปะรดไม่ฉันส้มไม่ฉันเป็นต้นเยอะแยะหมดไม่ฉันที่ฉันเป็นปกติชอบก็คือทุเรียนเนี่ยตกลงก็อาหารคาวก็ฉันขาหมูอาหารหวานก็ฉันทุเรียนแล้วอ้วนก็ไม่อ้วนผอมก็ไม่ผอมก็อยู่อย่างเงี้ยทรงสม่ำเสมอแล้วก็แข็งแรงอายุ80กว่าที่วัดเนี่ยมีสะพานข้ามคลองตอนนั้นยังไม่ได้ทำราวสะพานก็มีแต่ขอบสะพานวันหนึ่งท่านก็เดินหลับตาเดินหลับตาไปจะทดลองดูปรากฏว่าเดินเอียงเฉียงไปเท้าไปสะดุดเอาขอบสะพานเข้าก็เลยหัวขมำลงไปในคลองลงไปในคลองไม่ลงเปล่านะเอาไหล่เอาหายปลาร้าเนี่ยไปฟาดเข้ากับขอบคันซีเมนต์เข้าหักหล่นลงไปในคลองศีรษะลงด้วยนะเพราะความที่ท่านแข็งแรงเนี่ยท่านตวัดศีรษะขึ้นมาเนี่ยแล้วพอดีว่ามันไม่ลึกนักก็เมตรกว่าก็ขึ้นมายืนอยู่ได้คนที่เขาอยู่นั่งอยู่ในรถยนต์นั่นเขามองเห็นจอดรถรอพักอยู่มองเห็นก็มาช่วยเอาลุงขึ้นมาส่งโรงพยาบาลก็ต้องไปเข้าเฝือกหายปลาร้าเข้าเฝือกหายปลาร้าไม่กี่วันติดเป็นปกติแข็งแรงเนี่ยความแข็งแรงเวลาเป็นอะไรไม่ยอมฉันยานะยาก็ไม่ฉันหายเองอันนี้ก็เป็นเรื่องของลักษณะพิเศษเฉพาะตัวอาตมาอย่างว่าเนี่ยหมอโดยเฉพาะนักโภชนาการเนี่ยน่าจะเอาเป็นกรณีศึกษาว่าร่างกายของคนเนี่ยมีความเป็นไปต่างๆกันนะนี่ก็คือปัจจัยอย่างหนึ่งในปัจจัยทั้งหลายที่แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นจะไปใช้หลักการเดียวกันเนี่ยต้องพิจารณาปัจจัยประกอบต่างๆหลายอย่างด้วยอย่างหลวงลุงนี่ก็หมายความปัจจัยทางด้านโครงสร้างร่างกายท่านอาจจะเป็นพีชนิยามเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยมากนั้นโยมจะไปเอาอะไรเป็นแน่นอนไม่ได้ก็อย่างที่ว่าและสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้แน่นอนแต่ว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัยทีนี้ปัจจัยเนี่ยมันมีมากมายเราจะไปยุติเอาแค่นั้นแค่นี้อันนั้นก็เนี่ยโยมจะได้นำมาน้อมมาพิจารณาสิ่งทั้งหลายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยว่าเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบให้ทั่วถ้วนที่ท่านเรียกว่าปัญญาก็แปลว่าทั่วชัดคือรู้ให้ทั่วด้วยและชัดด้วยชัดก็ใช่ว่าเห็นปัจจัยหนึ่งเรารู้ชัดแล้วว่ามะม่วงนี่เกิดจากไอ้เม็ดมันเนี่ยก็รู้ชัดแหละแต่ว่าต้องให้ทั่วด้วยก็คือมันมีปัจจัยหลายอย่างเคยพูดบ่อยๆแล้วบอกว่าโยมมีแต่เหตุตัวเม็ดมะม่วงอย่างเดียว
ต้นมะม่วงมันขึ้นได้ไหมเนี่ยก็โยมก็บอกไม่ได้ทำไมมันขาดปัจจัยอะไรปัจจัยดินปัจจัยปุ๋ยปัจจัยน้ำปัจจัยอุณหภูมิอุตุเท่านั้นละอุณหภูมิแล้วก็ปัจจัยอากาศแก๊สอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องพรั่งพร้อมเมื่อปัจจัยพรั่งพร้อมบริบูรณ์แล้วต้นไม้นั้นก็งอกขึ้นมาเป็นมะม่วงเหมือนกับเราทำกรรมเนี่ยอันนี้ก็ต้องย้ำกันบ่อยๆคนมักจะมองแค่ตัวเหตุแล้วไม่มองปัจจัยก็มองว่าทำไมเราทำอันนี้แล้วไม่ได้ผลอย่างนั้นโยมทำแต่เหตุแล้วปัจจัยทำหรือเปล่าปัจจัยตัวประกอบเนี่ยเราต้องพิจารณาด้วยถ้าเราต้องการผลแบบนี้คือผลนั้นมันมีแน่แต่ว่าผลที่ตรงเหตุนั้นมันแค่นี้แต่ผลที่ประกอบด้วยปัจจัยเนี่ยมันมีอื่นเช่นว่าทำความดีอันนี้แล้วต้องการผลในเชิงธรรมชาติก็คือทำความดีได้ผลดีได้ความดีได้จิตใจที่เบาสบายไม่ขุ่นข้องหมองมัวแล้วต้องการผลทางด้านสังคมให้คนชื่นชมสรรเสริญแม้แต่ได้ต้องการผลทางอามิตรต้องการเงินทองตอบแทนเป็นต้นเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นผลที่เกิดจากการที่มีปัจจัยประกอบเหตุหลายอย่างโยมก็ต้องดูว่าไอ้ผลที่เราต้องการเนี่ยมันต้องอาศัยปัจจัยอะไรประกอบอีกนอกจากตัวเหตุนั้นอย่างที่ว่าต้องการผลทางสังคมความชื่นชมต้องการผลในการที่เขาจะตอบแทนเนี่ยมันต้องการปัจจัยต่างหากเพิ่มขึ้นแล้วเราทำปัจจัยเหล่านั้นครบไหมเราจะได้ใช้ปัญญาพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะหาตัวปัจจัยให้ครบคราวนี้เราทำแล้วไม่ได้ผลที่ต้องการเราทำปัจจัยไม่ครบขาดปัจจัยตัวไหนแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงทำปัจจัยเหล่านั้นให้ครบนี้สำหรับคนที่ต้องการผลแท้ๆเขาก็จะต้องการผลเพียงตามตัวเหตุโดยตรงตามธรรมชาติเช่นว่าทำความดีเพื่อความดีเพื่อให้ความดีนี้มันเจริญงอกงามขึ้นมาในโลกนี้เพื่อให้จิตใจของเราพัฒนาขึ้นมาเราเจริญในไตรสิกขาถ้าอย่างนี้แล้วทำปุ๊บได้ปั๊บนี่ถ้าโยมต้องการผลที่พ่วงมาด้วยเรื่องอื่นๆโยมก็ต้องไปดูปัจจัยประกอบว่าเราทำหรือเปล่าเราจะมาพูดปุ๊บปั๊บเอาว่าฉันทำเหตุดีนี่แล้วไม่เห็นได้ผลดีอย่างนี้ไม่เห็นมีคนสรรเสริญไม่เห็นมีคนตอบแทนเจ้านายไม่เห็นรักไม่เห็นเลื่อนขั้นก็อันนั้นมันปัจจัยประกอบมันไม่เท่านั้นแล้วนะฮะถ้าต้องดูปัจจัยเพราะนั้นคนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วเนี่ยจะฉลาดพัฒนาอยู่เสมอเพราะแม้แต่ทำกรรมอันหนึ่งก็จะรู้จักใช้ปัญญาวิเคราะห์แยกแยะว่าเหตุมันเป็นอย่างไรปัจจัยเป็นอย่างไรปัจจัยมีตัวไหนบ้างจะเป็นคนที่มีปัญญาละเอียดอ่อนขึ้นรู้จักคิดวิเคราะห์แล้วรู้จักพัฒนาปัจจัยตัวไหนขาดไปแล้วก็ทำปัจจัยตัวนั้นให้งอกงามขึ้นมาว่าเรามีความต้องการอย่างนี้ผลอย่างนี้ต้องการเหตุปัจจัยแค่ไหนแล้วก็พัฒนาตัวเองในแง่ความต้องการด้วยว่าเราจะไม่ไปมัวต้องการผลในทางที่เขาตอบแทนเป็นอามิตรเลยเราเอาผลที่ดีที่เป็นไปเพื่อพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมดีกว่าถ้าแต่ละคนมัวมุ่งเอาผลในทางอามิตรตอบแทนแล้วสังคมมันก็จะยิ่งเสื่อมลงไปได้ถ้าหากว่าเรายอมไม่เอาผลทางสังคมนะเราเอาผลแต่ความดีตามกฎธรรมชาติเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาสังคมช่วยสังคมดีงามขึ้นไปด้วยอันเนี้ยโยมก็จะได้นั้นก็ให้พิจารณาเนี่ยจากเรื่องทางวัตถุก็ตามเป็นรูปธรรมเนี่ยแล้วก็นามธรรมเราก็จะต้องมีการใช้ปัญญาพิจารณาใช้โยนิโสมนสิการวันนี้อาตมาก็เลยดึงเรื่องนี้เข้ามาหาธรรมะแต่ก็รวมความก็คือเรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างน้อยในทางธรรมะเราก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและในแง่หนึ่งก็คือเราสามารถปฏิบัติต่อมันได้ต่างๆกันแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นว่ามันมีผลก็คือเกิดปัญหาต่อร่างกายแล้วปัญหาต่อร่างกายนี้จะมีผลต่อตัวคนนั้นแค่ไหนมันก็สุดแต่ความต้องการด้วยเช่นคนนี้ต้องการเอาร่างกายไปใช้อะไรถ้าเขาต้องการเอาร่างกายไปใช้ประโยชน์บางอย่างไปสนุกสนานเป็นต้นไอ้โรคนี้มันอาจจะขัดเป็นปัญหาแก่เขาทำให้เขาเกิดทุกข์แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาต้องการเอาร่างกายไปใช้อีกอย่างหนึ่งบางทีโรคมันกลับเป็นโชคใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวโรคกับตัวโชคมันก็ใกล้กันก็คือเปลี่ยนรอเป็นชอใช่ไหมอันนั้นโรคมันก็เป็นโชคไปเลยเหมือนกับบอกแล้วว่าปัญหากับปัญญามันใกล้กันนะโยมเปลี่ยนซะนะปัญหาเปลี่ยนเป็นปัญญาเปลี่ยนตัวหอเป็นตัวยอปั๊บมันเปลี่ยนเป็นปัญญาก็โยมเจอปัญหาเราก็คิดแก้ไขใช้ปัญญาพัฒนาเกิดโยนิโสมนสิการโยมก็ได้ปัญญาใช่ไหมดังนั้นเราจะไปท้อใจเจอปัญหาแล้วอย่าท้อบอกใครชนะปัญหาได้คิดเอาจริงเอาจังสู้ในที่สุดปัญหากลายเป็นปัญญาคราวนี้เราได้แล้วไม่เสียแล้วนะก็ฉะนั้นก็เหมือนการโรคก็เป็นโชคได้ก็อยู่ที่เราเปลี่ยนนั้นก็ไม่ต้องไปมัวท้อใจอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เลยตรงตามหลักพระพุทธเจ้าตรัสว่าอาโรคขยปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐหรือเป็นลาภอย่างยิ่งอันนี้เป็นหลักความจริงหลักความจริงก็คือเราจะต้องพยายามอย่าให้เป็นโรครักษาสุขภาพไว้แต่ถ้าคนไหนเกิดเป็นโรคแล้วล่ะเนี่ยเกิดเป็นโรคก็ต้องทำโรคให้เป็นลาภใช่ไหมนี่มันเป็นอย่างนี้คือตอนหลักความจริงนะเป็นอย่างนั้นความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งแต่พอเป็นโรคก็ทำโรคให้เป็นลาภซะตอนนี้เป็นทางปฏิบัติอันที่หนึ่งเป็นหลักความจริงที่บอกว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งนั่นเป็นหลักความจริงแต่ตอนที่ว่าทำโรคให้เป็นลาภอันนี้เป็นข้อปฏิบัติก็เหมือนกันแหละมีญาติโยมทางกระทรวงเขาขอให้พูดเรื่องโรคเอดส์เราก็บอกว่าไอ้โรคเอดส์เนี่ยคนทั่วไปก็ต้องมองเป็นเคราะห์ร้ายใช่ไหมแต่ว่าคนที่เป็นโรคแล้วอย่ามัวไปมองเป็นเคราะห์คนที่เป็นโรคเอดส์แล้วก็ต้องมองว่าเป็นโชคนะก็ทำให้มันเป็นโชคทำให้เป็นลาภได้มีวิธีเยอะนั่นก็เลยบอกเขาไปว่าวิธีทำโรคเอดส์ให้เป็นลาภ แล้วมันก็จะได้ผลทางที่จะเอาประโยชน์จากโรคเอดส์นะมีเยอะเลยนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วประวัติภาษาวกมีอยู่ในพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่มีทางสิ้นหวังย้ำกันอยู่เรื่อยเพราะว่าแม้แต่จะตายนะก็ยังสามารถบรรลุธรรมนะคือหนึ่งคนที่เป็นอยู่สบายๆพระพุทธเจ้าก็สอนให้เอาโยนิโสมนสิการเอาความตายมาใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหมให้มีมรณสติและลึกถึงตายก็คือเอาความตายมาใช้ประโยชน์จะทำให้เกิดปัญญาก็ตามทำให้เกิดความไม่ประมาททำให้เตือนใจทำแต่ความดีไม่ทำความชั่วแต่นี้ถ้าคนที่จะตายเนี่ยก็ยังเอาความตายมาใช้ประโยชน์ได้เจ็บหนักอย่างพระสาวกหลายรูปเนี่ยท่านบรรลุอรหัตผลตอนที่ป่วยหนักเพราะความเจ็บปวดมากท่านกลับปรารภเอาความเจ็บป่วยโรคนั้นมาเป็นอารมณ์ก็เลยบรรลุธรรมไปเลยใช่ไหมเป็นอรหันต์เป็นชีวิตสมสีเนี่ยโยมอย่าไปท้อใจทุกอย่างเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเอามาเป็นโชคเนี่ยแล้วก็แม้แต่ความตายไม่ต้องไปกลัวเอามาเป็นลาภหมดเลยนะนั่นก็สบายใจได้อาตมาก็เลยพูดไปชักหายเหนื่อยนะก็อย่างนี้แหละคือชีพจรมาและโยมจะค่อยๆหายเหนื่อยตอนแรกบางทีมันมาไม่ทันก็จะเพลียแต่โดยมากกว่าอาตมาจะลงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพอจะลงนี่ชีพจรมาแล้ว110 120แหละเพราะนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาพอพูดก็ไปได้เลยแต่ถ้าชีพจรยังไม่มาอาตมาก็จะเหนื่อยพอพูดไปชีพจรเริ่มมา110 120คราวนี้แล้วก็ไปเถอะพูดเป็น2 ชั่วโมงก็พูดได้อันนี้ก็เล่าให้โยมฟังนะแล้วก็อย่าลืมเรื่องของกายก็ตามเรื่องของใจก็ตามเราก็ต้องบริหารนะทางพระท่านก็ถือเป็นการบริหารเพราะว่าเรื่องของชีวิตของเราเนี่ยประกอบด้วยขันธ์5นี่เป็นภาราฮาเวปัญจขันธาใช่ไหมเบญจขันธ์นี่เป็นภาระก็เป็นความรับผิดชอบเป็นของหนักที่เราจะต้องแบกจะต้องรับภาระต้องบริหารให้ดีบริหารขันธ์5ในฝ่ายร่างกายก็ทำให้ปราศจากโรคภัยแค่เจ็บน้อยก็เป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องเอาใจใส่แล้วก็บริหารทางด้านจิตใจโดยเฉพาะบริหารสังขารทางด้านจิตใจสังขารไม่ใช่เฉพาะร่างกายสังขารทางจิตใจก็คือการปรุงแต่งถ้าโยมปรุงแต่งไม่ดีเป็นอปุญญาภิสังขารใช่ไหมอปุญญาภิสังขารก็ปรุงแต่งก็เป็นบาปใจคอก็หม่นหมองมีความทุกข์นี้โยมเลื่อนขั้นมาเป็นปุญญาภิสังขารปรุงแต่งดีก็ปรุงแต่งบุญใจให้คอให้สบายอย่าไปเก็บเอาอารมณ์ที่กระทบกระทั่งมา
โยมหลายท่านเนี่ยเวลามานั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ไปเก็บเอาอารมณ์ที่กระทบหูกระทบตาบางทีก็ลูกหลานทำโน่นทำนี่ไม่ถูกใจเก็บเอามาคิดปรุงแต่งอย่างนี้ก็เป็นอปุญญาพิสังขารก็เป็นทุกข์นิโยมมีสติขึ้นมาบอกว่าหยุดไม่เอาแล้วอันนั้นไม่ดีเป็นอปุญญาพิสังขารโยมก็ปรุงแต่งดีเก็บเอาอารมณ์ที่ดีไปเอามาคิดว่าวันนี้ได้ไปทำบุญที่วัดร่วมกับคณะชาวธรรมะร่วมสมัยเมื่อวันก่อนนี้ไปทอดกฐินไปทำบุญทำความดีได้ฟังธรรมอะไรต่างๆเก็บเอาอารมณ์ที่ดีที่เข้ามาทุกทางเนี่ยมาปรุงแต่งก็ทำจิตใจให้เกิดปีติปราโมทย์ก็กลายเป็นกุศลเป็นปุญญาภิสังขารปรุงแต่งดีอันนี้ก็คือบริหารสังขารอย่างหนึ่งบริหารสังขารทางกายอย่าไปพอต้องบริหารสังขารฝ่ายนามธรรมด้วยแล้วบริหารสังขารฝ่ายนามธรรมนี่แหละที่จะเจริญงอกงามแท้จริงเพราะบริหารสังขารฝ่ายรูปธรรมร่างกายเนี่ยถึงยังไงมันก็ต้องแก่ไปตามวัยในที่สุดมันก็ต้องทรุดโทรมเราก็ทำให้ดีที่สุดให้มีโรคน้อยที่สุดเหมือนอย่างหลวงลุงเนี่ยแล้วว่าบริหารสังขารฝ่ายนามธรรมนี้ต้องบริหารกันเรื่อยไปเพื่อความเจริญงอกงามจนกระทั่งแม้แต่จบชีวิตยิ่งบริหารไปก็ยิ่งเจริญงอกงามจนกระทั่งบรรลุมรรคผลได้เลยก็เอาและอาตมาภาพก็ได้พูดมากระโยมวันนี้ก็ยืดยาวก็คิดว่าคงจะได้คติเป็นประโยชน์บ้างเริ่มตั้งแต่ความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะโยมมาหลายท่านเนี่ยยังไม่รู้อาตมาเป็นอะไรเนี่ยและก็ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมจะต้องมายากนักอะไรอย่างนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะไปนึกอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ก็นอกจากเข้าใจเรื่องของกันและกันในทางรูปธรรมก็หวังว่าเป็นโอกาสที่ได้มาทำบุญทำกุศลแล้วก็ได้คติทางนามธรรมโยมก็ทำบุญได้ครบที่จะไปเลี้ยงพระเป็นทานแล้วก็ได้มาวัดก็มีโอกาสที่ว่าเว้นจากการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทางกายวาจาอยู่ในการสำรวมกายวาจาก็เป็นศีลแล้วก็ได้ฟังธรรมเป็นต้นทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสได้ปัญญาได้ทั้งภาวนาทางจิตและได้ทั้งภาวนาทางปัญญาขออนุโมทนาเวลาก็ล่วงเลยมามากแล้วขอถือโอกาสนี้อำนวยชัยอวยชัยให้พรแก่โยมญาติมิตรทุกท่านรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาได้เดชานุภาพคุณพระรัตนตรัยพร้อมทั้งบุญกุศลที่ญาติโยมและพระทั้งหลายได้บำเพ็ญมาเป็นการสามัคคีร่วมกันจงเป็นปัจจัยอันมีกำลังอภิบาลรักษาให้ชาวธรรมะร่วมสมัยทุกท่านเจริญงอกงามด้วยจตุรพิธพรชัยมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคีที่จะดำเนินชีวิตและกิจการงานให้รายการธรรมะร่วมสมัยนี้เข้มแข็งมั่นคงแล้วก็สามารถเอื้ออำนวยประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสังคมแก่ชีวิตของคนทั้งหลายไปจนกระทั่งทั่วโลกได้แล้วก็ขอให้มีความร่มเย็นงอกงามในธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกเมื่อเทินกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์งานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวง
ปอยหลวงของวัดวังสิงห์คำเนอะวันที่13 14 15 16 17เนอะงานกินใหญ่ตะหลวงปอยหลวงวัดวังสิงห์คำวันที่13กับวันที่7เป็นวันตาลจ่อตาลตุงตามแบบเบ้าโบราณวันที่13ภาคบ่ายประมาณ15 นาฬิกาบ่าย3 โมงนิมนต์พระเจ้าประสงค์โปรดเมตตารับทักษิณาทานอุทิศกรพนผลคืออดีตเจ้าอาวาสอดีตคณะกรรมการผู้มีพระคุณอุปถัมภ์วัดและญาติพี่น้องศรัทธาญาบุญผู้รองรับขันไปวันที่14เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชถวายทานกุฏิสงฆ์และเสนาสนะถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาเปิดป้ายกุฏิสงฆ์โฮงหลวงแล้วก็วันที่15เป็นวันตกแต่งดาครัวกินครัวตานที่บ้าน16 17ญาติโยมศรัทธาและหัววัดต่างๆประมาณ350หัววัดแห่เครื่องไตรตานเข้าร่วมทำบุญถึง2 วันมีแล้วตาลก็ชื่นสวงมาฮับบุญสนเอาไว้ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่ 21 ช่วยคนจะตายจนถึงวาระสุดท้ายจริงๆบรรยายเมื่อวันที่10 ธันวาคม พุทธศักราช 2543 คุยกันไม่ได้มีขีดขั้นคุยได้หมดนิมนต์ก็มีคำถามที่อยากเรียนรบกวนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่2-3 คำถามนะครับผมขออนุญาตเรียนถามข้อ1กับข้อ2เนี่ยถามไปในครั้งเดียวเพราะคำถามเป็นแนวเดียวกันคำถามข้อที่1คือเราจะมีวิธีการวางท่าทีของจิตใจและมีแนวปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของตัวเราเองหรือคนรอบข้างตัวเราที่เรารักเช่นคุณพ่อคุณแม่เช่นกรณีป่วยเป็นมะเร็งแล้วมีภาวะความเจ็บปวดมีความทุกข์ทรมานมีเวทนาแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆเราจะวางท่าทีของที่ถูกต้องของจิตใจและการประพฤติตัวอย่างไรจึงจะถูกต้องในข้อที่2ที่ตัดจากเรื่องความเจ็บป่วยก็คือเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตกำลังมาถึงการปฏิบัติเพื่อรักษาความตายที่อยู่ตรงหน้าในขณะนั้นเราควรจะวางท่าทีอย่างไรและจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพราะเราได้รับการศึกษามาว่าผู้ที่กำลังจะตายถ้าจิตดับในขณะนั้นถ้าเป็นอกุศลจะไปเกิดในอบายภูมิแต่ถ้าจิตเป็นกุศลจะไปเกิดในสุคติภูมิเรื่องนี้เนี่ยสมมุติถ้าตัวเรากำลังจะตายเราจะต้องทำอย่างไรและถ้าญาติพี่น้องรอบข้างเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะถูกต้องเราควรเรียนถามพระเดชพระคุณครับครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถามกันเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องประจำชีวิตเลยนั่นก็เป็นคำถามของชีวิตนี่เรื่องเจ็บป่วยก็เริ่มที่ตัวก่อนตัวเราก็เจ็บป่วยเราก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นการได้เรียนรู้เราก็ได้ศึกษาในแง่ของไอ้ตัวโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราศึกษาชีวิตเราด้วยเราก็ได้เรียนรู้มีประสบการณ์การเจ็บปวดเป็นอะไรบางทีก็นึกในแง่ว่าเราได้ผ่านประสบการณ์อย่างผ่าตัดซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หลายคนไม่รู้จักเกิดมาทั้งทีก็ยังได้อุตส่าห์ได้มีประสบการณ์อันนี้ที่คนอื่นไม่ได้รู้นี่เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากเนอะใช่ไหมการเจ็บปวดบางทีเราก็มีความเจ็บปวดที่คนอื่นไม่ได้เจอไอ้เวลาเจ็บปวดนั้นเราก็เจ็บปวดแหละแต่เวลาผ่านไปแล้วมันสนุกเหมือนกันแหละได้มานึกถึง
แล้วมันก็ผ่านไปคือว่าเวลาสิ่งเหล่านี้เวลาเจอแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเราจะไปซ้ำเติมด้วยการปรุงแต่งความคิดใช่ไหมก็มันเป็นเวทนาเจ็บปวดก็ให้รู้ว่าเจ็บปวดแต่มันมีอีกแง่หนึ่งก็คือว่าสิ่งเหล่านี้บางทีมันเตือนใจเราที่จริงมันก็เตือนแหละบางทีเราอยู่ไปเราไม่ได้นึกมัวเราทำการงานมีภาระอะไรอยู่เราเจ็บปวดขึ้นมาทำให้เรานึกขึ้นได้โอ้นี่โรคนี้เราเป็นเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานอย่างนี้นะแต่นี่เรายังมีที่อยู่ที่ฉันที่นอนมีคนดูแลบ้างหรือคนอย่างน้อยก็ช่วยพาไปหาหมออย่างที่เคยพูดนี่ทำให้นึกไปถึงว่าแล้วคนอื่นคนมากมายในสังคมนี้ที่เขายากไร้ญาติมิตรก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีแล้วเขาเจอเขาอย่างนี้เขาจะลำบากทุกข์ทรมานขนาดไหนพอนึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วเรื่องของเราเล็กเลยเนี่ยบางคนนี่จะมัวนึ่งวุ่นวายอยู่กับตัวเองทำไมจะต้องเป็นฉันด้วยทำไมจะต้องเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองนะนี่ที่จริงคนมันก็เป็นกันเยอะไม่ใช่ว่าทำไมจะต้องเป็นฉันแล้วคนอื่นก็เป็นเยอะนี่พอเรานึกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันกลับเตือนใจให้เรานึกได้ถึงคนอื่นที่เขามีทุกข์มากมายแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยนึกขึ้นมาว่าคนที่เขาเป็นอย่างนั้นเขาจะลำบากแค่ไหนเรามีทางช่วยยังไงเราก็เลยยิ่งนึกขึ้นมาใหญ่ตอนนี้ไอ้ความเจ็บปวดของเราก็กลายเป็นเรื่องเบาเลยเล็กน้อยไปเลยเนี่ยไม่ค่อยมีความสำคัญอันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งนั้นคนที่มัวแต่วุ่นวายความคิดอยู่กับตัวเองเนี่ยก็จะทำให้ยิ่งทุกข์มากถ้าหากว่าใจเนี่ยมองกว้างออกไปนั่นก็คือคุณธรรมกรุณาเนี่ยถูกปลุกหรือกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์น้อยลงได้ซ้ำนะมันเป็นไปเองโดยธรรมชาตินี่ก็แง่หนึ่งนี่ก็เรื่องของการหาประโยชน์จากสถานการณ์และการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นสถานการณ์อย่างหนึ่งแล้วเราก็ต้องใช้มันให้เป็นให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะเราก็ต้องดูว่าเช่นโรคนี้มันเกี่ยวกับมันเป็นภัยต่อชีวิตเรามันจะทำให้อายุสั้นลงไหมถ้าอายุสั้นเราก็จะได้กะวางแผนชีวิตสิใช่ไหมว่าเรามีเวลาสักเท่าไหร่แล้วเราจะใช้เวลานี้อย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ที่สุดนะอันนี้ก็อย่างหรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการเวลาที่เหลือเท่าไหร่มันอาจจะเป็นเจ็บป่วยเรื้อรังอย่างนี้เราก็มามองในแง่ก็การวางแผนชีวิตเหมือนกันว่าเราจะเป็นอยู่อย่างไรมันจึงเหมาะกับโรคนี้เป็นอยู่ให้เหมาะกันที่สุดเราจะได้เป็นอยู่ให้ดีแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสภาพของชีวิตแบบเนี้ยนะก็โรคหลายอย่างมันกลับเป็นโอกาสนะบางทีไอ้สิ่งที่เราจะไม่ได้ทำกลับได้ทำนะแล้วก็กลับเป็นได้ประโยชน์มากเป็นอย่างนี้เยอะนะเพราะนั้นจึงได้เคยพูดบอกว่าหลักความจริงมีว่าความไม่มีโรคเป็นยอดลาภหรือเป็นลาภประเสริฐนะก็จริงใช่ไหมเมื่อไม่มีโรคมันก็เป็นลาภแหละทำให้เรามีร่างกายที่เอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรต่ออะไรได้สะดวกแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นโรคนะถ้าเกิดมีโรคก็ต้องทำโรคให้เป็นลาภว่างั้นนะใช่ไหมทำไงแล้วท่านต้องคิดหาทางนะก็มันก็เป็นลาภได้เหมือนกันดีอย่างที่ว่าแหละสภาพชีวิตแบบนั้นมันเกื้อกูลต่องานหรือสถานการณ์หรือการกระทำหรืออะไรสักอย่างบางอย่างถ้าเราไม่ป่วยแล้วอาจจะหาโอกาสทำได้ยากพอเราป่วยแล้วกลับทำได้ดีแล้วตอนนี้อันนี้มันยังโยงไปถึงตายด้วยนะฮะคือทางพุทธศาสนานี่ถือว่าคนเนี่ยมีโอกาสสูงสุดจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายแล้วก็คนจะตายนะอาจจะได้สิ่งที่ประเสริฐที่คนที่อยู่อีก100 ปีก็ไม่ได้เพราะนั้นไม่มีใครเสียเปรียบใครนะเพราะนั้นคนที่แย่ก็อาจจะได้บรรลุธรรมสูงสุดตอนที่จะตายนั่นแหละ
อันนี้ก็เลยมาตอบโยงกันไปเรื่องตายด้วย คือเรื่องตายเนี่ยนะมันก็มีด้านจิตกับด้านปัญญาสองด้านเนี่ยที่จะต้องรู้จักจับปรับให้ได้ผลดี จิตก็ทำไงจะให้จิตมันดีมันผ่องใสมันเป็นกุศลจิตนั้นอยู่กับสิ่งที่มันช่วยให้จิตของเราเนี่ยมีความร่าเริงบันเทิงหรือว่ามีความผ่องใสอย่างน้อยก็ไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองรักษาจิตได้ก็ให้สติเนี่ยไปยึดอยู่กับสิ่งที่ดีเพราะนั้นโบราณจึงถือกันมาเหมือนกับว่าคนที่เจ็บป่วยอย่างหนักเนี่ยบางทีก็ทำให้ทุรนทุรายจนกระทั่งว่าจิตใจก็ฟุ้งซ่านก็เลยต้องอาศัยคนใกล้ชิดเช่นลูกหลานหรือจะเป็นใครก็ตามหรือไม่มีก็นิมนต์พระมาเพื่อมาช่วยเนี่ยมาช่วยก็คือมาช่วยให้สติมาช่วยที่จะให้จิตของเขาเนี่ยมาผูกหรือมานึกได้ให้มาอยู่กับสิ่งที่ดีงามตอนนั้นจิตมันจะวุ่นวายมากแล้วถ้ามันเกิดไปจับไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่จะทำให้ขุ่นมัวเศร้าหมองมีแต่ความทุกข์จิตมันก็จะไม่เป็นกุศลเป็นอย่างมากนั่นก็คนมาให้สติทีนี้ถ้าตัวเองทำได้ยิ่งดีก็คือฝึกไว้ตามปกติก็ไม่ปล่อยใจเรื่อยเปื่อยคือมีความสามารถในการที่จะใช้สติเอาสติก็คือเป็นตัวดึงจิตไว้กับอารมณ์หรือจะเรียกว่าดึงอารมณ์มาไว้กับจิตดึงอะไรก็ได้ไอ้ที่มันดีๆอ่ะแทนที่จะปล่อยจิตให้มันไปจับกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีโดยมากจิตคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกมันก็ไปกับเรื่องที่เข้ามาแล้วทีนี้ยิ่งสิ่งที่มันมีเป็นทุกข์มีความไม่สบายมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้จิตใจไม่ดีเนี่ยบางทีมันมีความกระตุ้นแรงแล้วจิตมันก็ไปผูกกับสิ่งนั้นทีนี้ก็ไปกันใหญ่เลยทุรนทุรายไม่มีสติฟั่นเฟือนไปเลยนี่ก็ถ้าเรามีสติแล้วก็ไปดึงเอาอารมณ์ที่ดีๆมาเหมือนอย่างที่ว่าถ้าตัวเองก็ทำไม่ได้ก็เอาคนใกล้ชิดพระมาทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดเป็นคนที่รู้หลักเป็นก็จะให้สติได้ดีเช่นอย่างอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถ้านึกอะไรไม่ออกเลยก็เอาบทสวดมนต์มาหรืออ่านหนังสืออะไรให้ฟังถ้ามันก็พูดกับท่านคุยกันให้ท่านนึกว่าเมื่อปีนั้นหรือเมื่ออายุเท่านั้นเมื่อกี่ปีมาแล้วเราเคยไปเที่ยวกันไปนมัสการพระที่นั่นอะไรเงี้ยไปลึกทวนเอาเรื่องที่ดีๆครับสิ่งที่เคยทำที่มันเด่นๆบางทีท่านทำอะไรไว้ที่เด่นๆที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะก็ไปดึงเอามาถ้าไม่มีคนมาไปเตือนสติอันเนี้ยก็นึกไม่ออกแล้วจิตมันก็จะฟุ้งไปกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไปช่วยจับไอ้สิ่งที่ดีๆเหล่านี้เอามาพูดให้ท่านฟังพอจิตท่านได้มาจับอยู่กันนี้ได้ทีนี้ดีเลยนะยิ่งถ้ามีหลายๆอันแล้วอันนั้นมันเด่นมากนั่นนะก็สมัยก่อนก็ถึงได้มีการที่ทำให้คนแก่ได้ทำอะไรที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆเพื่อจะให้จิตมันจับแล้วมันเด่นคือคนเราเนี่ยเวลาไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่เฉยๆอะไรเนี่ยสิ่งที่มันเตือนความจำก็คือเรื่องเด่นเหตุการณ์ในชีวิตที่สำคัญทีนี้ถ้ามันเป็นเด่นในทางไม่ดีก็พาจิตแย่ไปเขาก็เลยหาอุบายมาให้สร้างไอ้เหตุการณ์ที่มันเด่นในฝ่ายดีอย่างคนเก่าๆที่ให้สร้างพระประธานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆนี่เป็นพระองค์โตเบิ่มเพราะว่าพูดขึ้นมานี่นึกขึ้นมาชัดเลยเนี่ยก็เพื่อให้เป็นในจุดหรือสติที่จะได้ขออภัยเป็นอารมณ์ที่จะได้สติไปกำกับไปดึงไปยึดเอามาผูกกับจิตได้หรือไปผูกไปฝังลูกนิมิตผูกสีมาวัดนั้นอะไรเงี้ยนะแต่นี่ต้องหมายความว่านี่เป็นเรื่องที่สมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องดีๆเดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นการค้าธุรกิจไปซะเยอะเนี่ยสมัยนั้นมันหายาก
อย่างสร้างพระนี่ก็หายากองค์ใหญ่ๆนะฝังลูกนิมิตผูกสีมานี่ในชีวิตหนึ่งหายากเดี๋ยวนี้ตามสี่แยกเต็มไปหมด โฆษณากันมักจะตรงตรุษจีนใช่ไหมเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเอาแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่บริสุทธิ์แท้แต่ว่าถึงยังไงก็พอช่วยได้บ้างแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหมายความว่าเราสามารถสร้างเหตุการณ์สำคัญที่จะเป็นเครื่องทำให้สติจับได้ง่ายเป็นจุดเด่นเนี่ยถ้าเราเป็นคนใกล้ชิดเราก็ไปพูดกับท่านแล้วก็ดึงเอาเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้มาให้ท่านนึกแล้วก็คุยอะไรแต่อะไรให้จิตของท่านอยู่กับสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็ช่วยให้จิตมันเป็นกุศลอยู่นะนี่แบบที่ง่ายๆเพราะงั้นถ้าเป็นคนมีความสามารถในการพูดก็อธิบายธรรมะที่ทำให้จิตใจมันร่าเริงเบิกบานผ่องใสนี่ก็เป็นด้านจิตใจหรือมันก็ไม่รู้แหละลึกถึงบุญกุศลอะไรลึกถึงพระรัตนตรัยโบราณที่เขาบอกอรหังอะไรก็อย่างนี้นี่เป็นด้านจิตใจนี่อีกด้านหนึ่งก็คือด้านปัญญาด้านปัญญานี่ก็คือให้ขึ้นไปถึงขั้นที่ว่ามีปัญญารู้เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกระทั่งว่าจิตยอมรับความเป็นจริงพอถึงขั้นนั้นจิตเนี่ยยอมรับความจริงของชีวิตแล้ววางใจได้เลยหมายความใจของเขาเองนะวางใจกับชีวิตนี้ได้คือมันลงตัวมันไม่ห่วงกังวลมันไม่ฟุ้งซ่านมันไม่วุ่นวายสับสนแล้วตอนนี้เพราะจิตมันเกิดความรู้เข้าใจชีวิตก็เป็นอย่างนี้ปลงได้อย่างนี้นะเพราะจิตมันวางลงได้ด้วยความรู้เข้าใจเนี่ยมันลงตัวแล้วเนี่ยลงสบายเลยหมดปัญหาไปเลยเรียกว่าตอนนี้จิตกลายเป็นอิสระไปแล้วด้วยปัญญามาปลดปล่อยขั้นนี้เป็นขั้นปัญญาดีกว่าขั้นจิตแท้ๆด้านจิตนี่ก็แค่ได้ทำให้จิตเป็นกุศลจิตร่าเริงเบิกบานผ่องใสอยู่กับสิ่งที่ดีเท่านั้นเองได้แค่นั้นนะก็ต้องเอาอะไรมาให้มันมาอยู่กับจิตหรือครองจิตไว้ให้ด้านดีอยู่แต่พอด้านปัญญามานี่วางได้เลยจิตเป็นอิสระพ้นเลยหมดปัญหาไปเลยดังนั้นก็ถ้าเราสามารถก็ไปให้ถึงขั้นปัญญาถ้ายังไม่สามารถก็ให้ได้ขั้นจิตให้จิตอยู่กับสิ่งที่ดีไว้ก่อนนะไม่เปิดช่องให้อารมณ์ที่เป็นอกุศลที่จะทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองเนี่ยเกิดขึ้นหรือมาเป็นตัวครองจิตแล้วก็ปั่นจิตนะถ้ามันงั้นแล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันมีโอกาสมากเพราะมันเด่นนะฝ่ายไม่ดีฝ่ายร้ายเนี่ยแล้วจิตมันจะถอนตัวยากพอจิตมันเป็นนึกเรื่องไม่ดีแล้วทีนี้มันเอาอยู่นั่นแหละนะนั้นคนใกล้ชิดจะต้องมาช่วยดึงออกหรือเอาไอ้สิ่งที่ดีมาแทนวิธีการหนึ่งก็คือแทนที่จะดึงออกก็เอาไอ้สิ่งที่มันดีที่มันเด่นกว่ามันใหญ่กว่ามาแทนนะมาทดแทนให้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตอบไปถึงตอนตายเลยแต่ทีนี้ว่าที่บอกว่าโอกาสของคนเนี่ยมีแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายก็คืออย่างนี้แหละพอถึงขั้นปัญญาเนี่ยนะอย่างผู้ที่เคยศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติมามากแล้วเนี่ยพอถึงตอนเนี้ยประสบการณ์ที่มีอยู่จิตมันก็ได้จังหวะหนึ่งมันก็จะสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จากไอ้สิ่งที่เล่าเรียนศึกษาก็เหมือนกันเป็นการปฏิบัติของจิตเองก็คือตัวเองปฏิบัติตอนขั้นสุดท้ายนะที่จะเข้าถึงบรรลุธรรมได้เลยเพราะนั้นก็มีในพระไตรปิฎกจะเล่าถึงท่านที่เจ็บป่วยหนักแล้วก็บรรลุอรหัตผลได้เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้จะตายหรือแม้กระทั่งเรียกว่าท่านเรียกว่าชีวิตะสมสีสีคือพร้อมกับตายเลยพอบรรลุอรหัตผลก็ตายพอดีเลยก็มีเพราะนั้นก็เลยกลายไปว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดในวาระสุดท้ายเพราะนั้นไม่หมดโอกาสถ้ารู้จักใช้นั้นเราก็ไม่ต้องไปห่วงมากนักคือเรามีความหวังอยู่
นะว่าชีวิตนี้ไม่สิ้นหวัง ใช้ประโยชน์ได้กระทั่งวินาทีสุดท้ายนะแล้วอาจจะได้บรรลุธรรมสูงสุดตอนนั้นก็ยังได้ก็เช่นเดียวกันแม้จะเราไม่ใช่ป่วยเองเราก็แนะนำคนที่ป่วยนั่นแหละถ้าเขาเดินจิตปฏิบัติถูกเขาอาจจะบรรลุธรรมตอนนั้นนะถึงแม้ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็อาจจะได้ขั้นสูงที่รองลงมาตอบไปได้แค่ไหนแล้วไม่รู้ท่านยังมีแง่สงสัยก็ถามต่อมีไหมครับตอบยังไม่หมดแง่ก็ช่วยตั้งแง่ให้ด้วยก็คำถามถัดไปก็คงเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเอาละอันนี้ไม่เอาแล้วเลยหมดแล้วเลยคือในกรณีของคำถามที่ตั้งไปเนี่ยมีข้อสงสัยนิดนึงก็คือว่าอย่างกรณีผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตเนี่ยแล้วเขาไม่รู้ตัวแล้วทุกอย่างมันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เต็มตัวไปหมดเนี่ยเราจะมีการให้สติในการรับรู้เขาน้อยมากแต่เราจะช่วยเขาได้อย่างไรก็อันนี้เราก็ต้องหวังไว้ก่อนคือเราไม่รู้ชัดเนี่ยว่าเขาอยู่ในระดับของการมีจิตสำนึกได้แค่ไหนใช่ไหมบางทีเขาแสดงออกไม่ได้แต่เขารับรู้ได้เนี่ยอินทรีย์ในทางแสดงออกไม่ได้เลยขยับขยื่นเคลื่อนไหวไม่ได้แต่รับรู้ยังมีบางทีตายังเห็นบางทีตาไม่เห็นแล้วแต่หูยังได้ยินแม้แต่หูไม่ได้ยินแล้วบางทีการซึมซับทางบรรยากาศมีเอาละสิบรรยากาศก็สำคัญนะการรับทราบทางบรรยากาศเนี่ยเพราะนั้นอย่าไปประมาทท่านที่เจ็บป่วยหนักเหมือนกับไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยบางทีรับทราบทางบรรยากาศนั้นเราจะต้องสร้างบรรยากาศให้ดีเพื่อโน้มจิตไปในกุศลให้จิตเนี่ยไปในทางกุศลแม้แต่จะเกิดการฝันพอบรรยากาศดีก็ฝันไปดีฝันไปในทางที่เป็นเรื่องเป็นราวที่มันงดงามจิตใจเบิกบานผ่องใสอย่างเงี้ยก็ช่วยเพราะนั้นก็เลยมีการที่ว่าอย่างน้อยนึกอะไรไม่ออกก็สวดมนต์ให้ฟังเปิดเทปเสียงเบาๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นเรื่องดีๆเลยมาเงินเข้ามาก็มาพูดคุยกันในหมู่ญาติมิตรคนใกล้ชิดก็พูดเรื่องดีๆพูดเรื่องที่จะคล้ายๆว่าถ้าได้ยินแล้วก็จะสบายใจอย่างเงี้ยก็ช่วยในทางบรรยากาศก็เท่าที่เราจะนึกได้ว่าท่านอาจจะยังอยู่ในระดับนี้ได้นะแล้วเราก็ทำไปก็ต้องถือว่ายังมีหวังอยู่ไม่ปล่อยปละละเลยเดี๋ยวกลายเป็นประมาททำอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ประมาทเท่าที่จะเป็นไปได้พอจะไหวอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้
ด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงงานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวงปอยหลวงของวัดวังสิงคำเนอะวันที่13 14 15 16 17เนอะงานกินใหญ่ตะหลวงปอยหลวงวัดวังสิงคำวันที่13กับวันที่7เป็นวันตาลจ่อตาลตุงตามแบบเบ้าโบราณวันที่13ภาคบ่ายประมาณ15 นาฬิกาบ่าย3 โมงนิมนต์พระเจ้าประสงค์โปรดเมตตารับทักษิณาทานอุทิศกรรณผลคืออดีตเจ้าอาวาสอดีตคณะกรรมการผู้มีพระคุณอุปถัมภ์วัดและญาติพี่น้องศรัทธาญาติผู้ลงรับขันไปวันที่14เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชถวายทานกุฏิสงฆ์และเสนาสนะถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาเปิดป้ายกุฏิสงฆ์โฮงหลวงแล้วก็วันที่15เป็นวันตกแต่งดาขัวกินขัวตานที่บ้าน16 17ญาติโยมศรัทธาและหัววัดต่างๆประมาณ350หัววัดแห่เครื่องไตรตานเข้าร่วมทำบุญถึง2 วันปอยหลวงมีแล้วตาลก็ชื่นสวงมาฮับบุญสนเอาไว้ ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่22ทำบุญให้คุณพ่อบรรยายเมื่อวันที่3 มีนาคมพุทธศักราช 2545วันนี้เป็นวันสำคัญที่คุณโยมหม่อมราชวงศ์ชัยวัฒน์ชัยยันได้ถึงแก่กรรมจากไปครบ100 วันและครอบครัวมีคุณโยมจริยาชัยยันเป็นประธานพร้อมด้วยบุตรหลานญาติมิตรท่านที่เคารพนับถือก็ได้บำเพ็ญกุศลตามประเพณีและตามหลักพระพุทธศาสนาเพื่อจะอุทิศกุศลให้แก่ท่านแสดงออกซึ่งน้ำใจที่ประกอบด้วยธรรมะหัวข้อใหญ่ก็คือกตัญญูกตเวทิตาธรรมได้แก่ความระลึกถึงคุณความดีของท่านแล้วแสดงออกให้ปรากฏพร้อมดังธรรมะอื่นๆมีสังฆธรรมมิตรธรรมเป็นต้นโดยเฉพาะสำหรับบุตรธิดานั้นก็เป็นการทำหน้าที่ตามหลักความสัมพันธ์ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในวินัยชาวพุทธตามหลักทิศ6คือหน้าที่ของบุตรธิดาต่อบิดามารดาที่ว่า 1. ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเมื่อมีกำลังก็เลี้ยงท่านตอบแทน 2. ช
ช่วยเหลือทำธุระการงานของท่าน 3. ดำรงรักษาวงตระกูล 4. ประพฤติตนให้สมกับเป็นทายาทและข้อสุดท้ายข้อที่ 5 เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน วันนี้ก็เหมือนกับว่าบุตรหลานก็ได้ทำหน้าที่มาครบถ้วนถึงข้อที่ 5 คือท่านจากไปก็ทำบุญอุทิศให้แก่ท่านซึ่งเป็นเรื่องที่ทำกันไม่รู้จักจบสิ้นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้คงอยู่ตลอดไปตลอดชีวิตของลูกหลานเมื่อมีโอกาสก็แสดงออกด้วยการอุทิศกุศลและการอุทิศกุศลนี้ก็ไม่ใช่มีเฉพาะในพิธีเท่านั้นแต่หมายถึงการอุทิศด้วยใจที่ทำได้ตลอดเวลาคือระลึกถึงคุณความดีของท่านมีน้ำใจก็ทำความดีโดยมุ่งหมายไปที่ตัวท่านแล้วเมื่อเราทำความดีนี้ใจระลึกถึงท่านก็เป็นการแสดงออกที่เราเรียกว่าอุทิศกุศลอุทิศก็แปลว่าเจาะจงหรือใจมุ่งไปที่ท่านนั่นเองเรียกว่าอุทิศเมื่ออุทิศกุศลก็คือนำเอาความดีที่เราทำทางกายวาจาและทางใจนี่แหละมุ่งว่าเราทำโดยมีใจระลึกถึงท่านหรือทำเพื่อท่านใจระลึกถึงท่านก็คือว่าตัวท่านบิดามารดาเป็นผู้ที่ทำให้เราเนี่ยใจอยู่กับความดีเช่นท่านได้สั่งสอนแนะนำไว้ระลึกถึงความดีแล้วก็ทำด้วยใจที่ระลึกถึงท่านความระลึกนั้นทำให้เรามีใจอยู่กับความดีแล้วก็ทำเพื่อท่านเพราะว่าใจของบิดามารดานั้นนึกถึงลูกก็ได้ความรักเมตตาอยากให้ลูกมีความสุขอยากให้ลูกเป็นคนดีเมื่อทำก็เท่ากับว่าสนองน้ำใจท่านเหมือนอย่างพ่อแม่จะอยู่หรือจะจากไปก็ตามเมื่อลูกมีความดีทำความดีมีความสุขความเจริญจิตใจของท่านก็มีความเอิบอิ่มเป็นสุขนั้นลูกที่มีความเคารพรักกตัญญูกตเวทีก็ทำความดีการทำความดีนั้นก็เท่ากับทำเพื่อท่านไปในตัวเพราะว่าช่วยให้ท่านมีจิตใจที่สบายมีความสุขมีความอบอุ่นใจมีความปราบปลื้มใจเห็นลูกดีงามมีความสุขความเจริญพ่อแม่ก็ยิ่งมีความสุขโดยแม้แต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ทำให้ท่านได้มีความสุขในตัวแล้วเป็นการตอบแทนพระคุณที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเลี้ยงใจแม้แต่ตัวเองยังไม่มีกำลังจะไปเลี้ยงดูท่านทางกายลูกตัวนิดเดียวก็เลี้ยงพ่อแม่ได้คือเลี้ยงทางใจด้วยการตั้งใจทำหน้าที่เช่นการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นทำแต่ความดีงามไม่ทำให้ท่านหนักใจอันนี้การทำบุญทำกุศลแต่ละครั้งที่เป็นพิธีนี้ก็เท่ากับเป็นการเตือนใจของเราให้ระลึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างบิดามารดาปู่ย่าตายายกับลูกหลานนี่ก็เป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่ากับว่าพิธีกรรมนี้มาเป็นสื่อสำหรับให้จิตใจของเราเนี่ยโยงมาระลึกถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโยงไปถึงตัวท่านผู้ล่วงลับไปแล้วก็คุณธรรมความดีต่างๆก็พรั่งพร้อมมาเราก็ทำความดีเหล่านั้นการปฏิบัติอย่างนี้โดยเฉพาะในพิธีอุทิศกุศลนี้ถ้ากล่าวตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ก็ถือว่ามีวัตถุประสงค์5ประการด้วยกันซึ่งชาวพุทธควรจะได้นำมาทบทวนกันอยู่เสมอๆอาจจะทบทวนทุกครั้งที่มีพิธีก็ได้จะได้ไม่ลืมวัตถุประสงค์5ประการนั้นก็มีในคำบาลีที่พระสงฆ์สวดกันอยู่เสมอแต่ว่าสวดเป็นภาษาบาลีว่าอายัญจโขทักขินาธัมมาอายัญจโขทักขินาทินนาสังฆัมหิตุปฏิติตาเป็นต้นรวมความก็คือวัตถุประสงค์ข้อที่ 1ว่าการทำบุญการทำบุญเรียกว่าบำเพ็ญทักษิณานุปทานนี้
ก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งคือเพื่อเกื้อหนุนท่านในภพที่เราเรียกว่าสัมปรายะประการที่สองเป็นการแสดงออกซึ่งญาติธรรมหรือญาติธรรมญาติธรรมก็แปลว่าธรรมะต่อญาติหรือหน้าที่ต่อญาติตามฐานอันนั้นๆถ้าเป็นบิดามารดาก็คือเป็นการทำหน้าที่ของลูกหลานที่แสดงความกตัญญูกตเวทีเรียกว่าแสดงออกซึ่งญาติธรรมอันนี้เมื่อได้ทำพิธีแล้วก็ได้ทำบำเพ็ญหน้าที่นี้ประการที่สามเปตานปูชาจกตาอุลาราแปลว่าได้กระทำการบูชาพระคุณของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี่ก็หมายความว่าลูกหลานหรือคนที่เคารพนับถือมาทำพิธีก็เป็นการประกาศพระคุณของผู้ล่วงลับว่าท่านมีคุณความดีที่ทำไว้เช่นได้เลี้ยงดูเรามาหรือว่าเป็นผู้มีความสัมพันธ์ที่ดีงามเมื่อระลึกถึงท่านก็ทำให้เราจะต้องมาแสดงออกการแสดงออกนี่ก็เป็นการบูชาพระคุณความดีของท่านไปในตัวแสดงว่าเราเชิดชูยกย่องให้ความสำคัญไม่ใช่ละเลยทอดทิ้งไม่ใช่ว่าเราไม่เอาใจใส่เราแสดงออกแล้วให้ความสำคัญเทิดทูนบูชาเรียกว่าเป็นการบูชาพระคุณของท่านแล้วก็ถ้ากว้างขวางออกไปก็คือสามารถจะทำให้เป็นแบบอย่างคนที่รู้เข้าใจก็เป็นโอกาสที่จะได้ระลึกถึงความดีของท่านผู้ล่วงลับลูกหลานก็จะได้มาเตือนใจแล้วก็คอยประพฤติปฏิบัติระลึกถึงความสอนสิ่งที่ท่านเตือนไว้อะไรแล้วก็พยายามประพฤติปฏิบัติตามนั้นเมื่อประพฤติปฏิบัติตามเมื่อใดก็เราก็เรียกว่าเป็นการบูชาพระคุณของท่านทุกครั้งไปต่อไปวัตถุประสงค์ประการที่สี่พลัญจะภิกขุนมนุปทินนังก็แปลว่าการทำพิธีทักษิณานุปทานนี้เป็นการถวายกำลังแก่พระสงฆ์ที่จะได้สามารถปฏิบัติศาสนกิจสืบต่ออายุพระศาสนาต่อไปเพราะว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ก็ด้วยพุทธบริษัทสี่และก็ในพุทธบริษัทสี่นั้นผู้ใกล้ชิดเหมือนกับว่าเป็นส่วนกลางเป็นแกนกลางสืบต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้แล้วก็ทำหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติเผยแพร่ธรรมก็คือพระสงฆ์ญาติโยมก็จะได้มาอุปถัมภ์บำรุงเกื้อหนุนถวายกำลังแก่พระสงฆ์ในโอกาสต่างๆพิธีบำเพ็ญทักษิณานุปทานแด่ท่านผู้ล่วงลับนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งที่จะได้ถวายกำลังแก่พระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่มีการเลี้ยงภัตตาหารเป็นต้นให้ท่านสามารถมีสุขภาพร่างกายเพียงพอไม่ต้องกังวลด้านวัตถุจะได้ทำหน้าที่ในการศึกษาปฏิบัติเผยแผ่คำสอนนั้นแล้วก็เราก็ชื่อว่าได้ช่วยกันสืบต่ออายุพระศาสนาไปเบื้องหน้าให้ยาวนานอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ประการที่สี่ต่อไปประการสุดท้ายตุมเหปุญญังปสุตังอนัปปกังก็แปลว่าตัวท่านเจ้าภาพเองก็ได้ขนขวายทำคุณความดีคือบุญต่างๆไว้นี่ก็คือว่าตัวเจ้าภาพเองก็ได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาก็เป็นบุญกับตัวเองก็มาลงที่ข้อที่ห้ารวมแล้วทำเพื่อผู้โน้นผู้นี้เพื่อท่านผู้ล่วงลับเพื่อพระศาสนาอะไรต่างๆในที่สุดก็มาลงที่ตัวเองก็คือเรานี่แหละได้ทำความดีนี่คือวัตถุประสงค์5ประการที่เกี่ยวเนื่องกับการทำพิธีอุทิศกุศลที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้และพระสงฆ์ก็มาสวดเป็นภาษาบาลีทุกครั้งแต่ว่าบางทีเราไม่ได้แปลกันก็เลยไม่ทราบนั้นก็ชาวพุทธเราก็มาทวนกันไว้ทีนี้วัตถุประสงค์5ประการนี้ถ้าจะมาจัดแยกก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นวัตถุประสงค์ด้านต่างๆคือโดยลำดับที่หนึ่งแน่นอนว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเจ้าภาพผู้ยังอยู่กับท่านผู้ล่วงลับจากไปเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีเป็นต้นอันนี้อันดับที่หนึ่งต่อจากนั้นก็
เป็นการทำเพื่อสังคมซึ่งมีความหมายกว้างออกไปก็คือการปฏิบัติที่แสดงความสัมพันธ์ด้วยคุณธรรมมีความกตัญญูกตเวทีเป็นต้นเนี่ยก็เป็นธรรมะสำคัญที่จะดำรงรักษาสังคมเริ่มตั้งแต่วงแคบที่สุดก็คือครอบครัวทำให้ครอบครัวเนี่ยมีศูนย์รวมมีที่รวมจิตใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบรรพบุรุษบุพการีจากไปแล้วลูกหลานไม่ลืมมีการทำพิธีอย่างโบราณนี้ก็ทำให้ลูกหลานแม้จะจากกันไปอยู่ไกลๆปีหนึ่งก็ได้มารวมกันครั้งหนึ่งบุพการีนี่เป็นศูนย์รวมของลูกหลานที่สำคัญมากไม่ว่าจะอยู่หรือจากไปแล้วก็ทำให้รวมใจกันแล้วก็มาพบปะกันนะทำให้ครอบครัววงตระกูลเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันลูกหลานสมัครสมานสามัคคีอันนี้ก็เป็นประเพณีแต่โบราณที่ทำให้เราเนี่ยมีความยึดเหนี่ยวกันไว้เป็นสังฆธรรมประการหนึ่งแล้วกว้างออกไปก็คือยึดเหนี่ยวสังคมนั่นเองเมื่อวงตระกูลยึดเหนี่ยวกันต่อไปก็ท้องถิ่นชุมชนก็รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคนที่มีความสัมพันธ์กว้างออกไปก็ทำให้คนจำนวนมากก็มารวมกันเป็นอันเดียวกันนานๆก็มีพิธีที่ทำให้ได้มาพบปะสังสรรค์และทำการที่มีใจระลึกเพื่อวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อทำไปก็เลยกลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสังคมให้มีความเป็นเอกภาพแล้วก็ทำให้เกิดมีวัฒนธรรมประเพณีทำให้สังคมมีเอกลักษณ์มีความงดงามมีวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาจากเนี้ยสิ่งเหล่านี้รวมกันแล้วก็คือเป็นเครื่องรักษาสังคมนั้นแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของสังคมเองด้วยแล้วก็ทำให้สังคมมีความดีงามของตนเองซึ่งทำให้สามารถแสดงออกถึงความเจริญงอกงามนั้นออกไปแล้วก็ทำให้คนใหม่ที่จะเข้ามาในสังคมเนี่ยได้มีแบบแผนได้มาไปมีเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงภูมิหลังความดีงามประวัติศาสตร์อะไรของชาติของสังคมของตัวเองเนี่ยโยงกันไปหมดเลยถ้าเราปฏิบัติถูกต้องสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความหมายอย่างมากนี่เป็นเรื่องของความหมายทางด้านสังคมแล้วก็ความหมายอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านพระศาสนาก็อย่างที่กล่าวแล้วก็เมื่อเราได้ทำบุญทำกุศลนี้ก็เป็นการเกื้อหนุนพระศาสนานั่นเองหมายความว่าชาวพุทธเราจะระลึกถึงหน้าที่ของพุทธบริษัทอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามีเวลาน้อยต้องขนขวายวุ่นวายกับเรื่องธุรกิจการงานการประกอบอาชีพเป็นต้นงานการก็ไม่อนุญาตหรือไม่เปิดโอกาสให้มาทำบุญทำกุศลได้สม่ำเสมอนักมีแต่บางท่านที่มีโอกาสมีเวลาก็ใกล้ชิดขึ้นมาก็ช่วยเหลือได้เต็มที่แต่หลายท่านก็ไม่มีเวลาก็เลยอาศัยโอกาสสำคัญอย่างเนี้ยที่เป็นวันสำคัญเกี่ยวเนื่องกับชีวิตแก่ครอบครัวเป็นต้นแล้วก็มาประกอบพิธีเรียกว่าปรารภโอกาสนั้นเพื่อจะได้อุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาคนนั้นวันนั้นคนนี้วันนี้ได้คนละนิดละหน่อยไปมาก็คือว่าได้ทั้งสังคมแล้วก็ทำให้พระสงฆ์มีกำลังที่จะสืบต่ออยู่พระศาสนาได้แต่ทางนี้ก็หมายความว่าญาติโยมต้องทำด้วยความเข้าใจความมุ่งหมายเมื่อทำด้วยความรู้ตระหนักในความมุ่งหมายเราก็จะไม่เขวแล้วก็ไม่เป็นโอกาสที่จะไปหนุนคนที่มีเจตนาร้ายเพราะว่าในเมื่อญาติโยมมีศรัทธาอุปถัมภ์บำรุงมากบางทีก็กลายเป็นโอกาสให้เกิดความเสื่อมเหมือนกันถ้าเราทำกันเรื่อยเปื่อยอุปถัมภ์บำรุงไปก็กลายเป็นว่าไปให้ทางให้ช่องแก่คนที่มีความมุ่งหมายในทางที่ไม่ดีเข้ามาใช้พระศาสนาเป็นทางของการทำหาเลี้ยงชีพเป็นต้นเพราะฉะนั้นการทำบุญด้วยการใช้วิจารณญาณจึงเป็นข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ว่าวิจัยทานนังสุขตัปปเสสปัสสัทถังก็แปลว่าการให้โดยวิจัยหรือว่าให้พิจารณาให้จึงจะเป็นทานที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญเมื่อญาติโยมทำด้วยใจพิจารณาเห็นความมุ่งหมายชัดเจนแล้วมีปัญญาเข้าใจชัดว่าทำเพื่อคุณค่าประโยชน์อย่างนี้ก็จะทำให้เราช่วยรักษาศาสนาไว้ด้วย
อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ด้านพระศาสนาแต่ว่าอย่างที่กล่าวแล้วว่าในที่สุดนั้นผลรวมก็มาที่ตัวเราเองนั่นคือว่าเป็นการที่ตัวท่านเจ้าภาพและเราทุกคนที่ร่วมพิธีเนี่ยได้ทำบุญคำว่าทำบุญนี้ก็เป็นคำที่กว้างมากทำบุญก็คือภาษาไทยก็บอกว่าทำความดีแต่ว่าบางทีก็ไม่ครอบคลุมคำว่าความดีนี้ก็จะกินความคำว่าบุญนี้ก็ไม่ครบเพราะบุญนั้นหมายถึงว่าคุณสมบัติที่ทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญงอกงามดียิ่งขึ้นคุณสมบัติเหล่านี้ก็มีหลายอย่างซึ่งท่านจำแนกไว้ในหลายระดับแต่สำหรับทั่วไปเนี่ยเราก็จะจำแนกเป็นทานศีลภาวนาทานก็คือการอยู่ร่วมสังคมด้วยการเกื้อหนุนกันการที่เพื่อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยทางวัตถุทางทรัพย์สินสิ่งของแม้แต่ว่าวิทยาความรู้ก็ถือเป็นการให้ทานเราเรียกว่าวิทยาทานแล้วก็ธรรมทานแล้วก็เรื่องศีลก็คือเรื่องพฤติกรรมความประพฤติทั่วไปการสัมพันธ์ที่ดีงามในสังคมการอยู่ร่วมกันด้วยการไม่เบียดเบียนและด้วยการขวนขวายช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็มาภาวนาลึกเข้าไปเบื้องหลังพฤติกรรมก็คือเจตนาต่างๆที่ดีซึ่งอยู่ในจิตใจเราก็พัฒนาเจตนาความตั้งใจต่างๆแรงจูงใจต่างๆความคิดคุณธรรมความดีต่างๆสร้างขึ้นมาให้เป็นจิตใจที่ดีงามตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่ขั้นที่3แล้วก็เป็นภาวนาภาวนานี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นด้านจิตใจอย่างหนึ่งแล้วก็ด้านปัญญาอย่างหนึ่งก็พัฒนาคุณสมบัติต่างๆที่เป็นเรื่องของความดีงามความเจริญความเข้มแข็งความสามารถของจิตใจแล้วก็พัฒนาด้านปัญญาความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราทำเพราะนั้นในสมัยเดิมเมื่อทำอะไรท่านก็จะเน้นเรื่องปัญญาก็คือจะต้องมาชี้แจงอธิบายว่าที่ทำกันนี้วันนี้เราทำอะไรกันเพื่อความมุ่งหมายอะไรกันสมัยโบราณพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จทรงอนุโมทนาก็คือกล่าวธรรมกถาชี้แจงอธิบายให้ญาติโยมได้ความรู้ความเข้าใจเพิ่มพูนปัญญาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นภาวนาส่วนปัญญาครบงี้ก็เรียกว่าได้ทั้งจิตภาวนาและปัญญาภาวนาผู้ที่มาแล้วจิตใจก็มีความสงบอยู่กับความดีงามก็เป็นจิตใจที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีงามก็จิตใจก็เอิบอิ่มมีความสดชื่นผ่องใสได้ทำความดีเช่นได้แสดงความกตัญญูกตเวทีเป็นต้นรวมแล้วก็เจริญจิตใจเจริญปัญญาทั้งหมดเนี่ยทำให้ชีวิตของเราเจริญงอกงามขึ้นเราก็พูดสั้นๆว่าทานศีลภาวนาซึ่งเมื่อทำโดยถูกต้องแล้วก็ไม่รู้จบเพราะนั้นมาทำบุญครั้งหนึ่งนี่ได้ความรู้ความเข้าใจยิ่งปัญญาของเราเข้าใจกว้างขวางเท่าไหร่บุญของเราก็ยิ่งขยายเพิ่มพูนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสปุญญะไว้คู่กับปัญญาถ้าเรียกเป็นภาษาบาลีก็เป็นปุญญังกับปัญญาปัญญานี่ก็เป็นยอดสุดของปุญญังนั่นเองแต่ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงแยกเอามาถือว่าปัญญาเป็นส่วนสำคัญของปุญญังนะปุญญังก็คือบุญนี้เองบุญนี้มีปัญญาเป็นยอดและปัญญาก็จะเป็นตัวชี้เป็นตัวบอกเป็นตัวขยายช่องทางให้ความสว่างทำให้บุญของเราขยายไปคนที่ยิ่งรู้เข้าใจทำอะไรก็ยิ่งได้ผลดีเพิ่มขึ้นดังนั้นอย่างโยมมาได้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลนี้เรื่องปุญญังปัญญาที่เนื่องกันเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าเวลาทำบุญทำกุศลไปแล้วนอกจากทำเพื่อท่านผู้ล่วงลับนอกจากทำเพื่อสังคมตั้งแต่ครอบครัวเป็นต้นไปนอกจากทำเพื่อพระศาสนาแล้วตัวเองก็ได้ทำความดีทำความดีก็ทำความดีที่แสดงออกอย่างที่เมื่อกี้นั่นก็เวลาทำให้ผู้อื่นก็ตัวเองก็ทำความดีอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือลึกเข้าไปเนี่ยจิตใจดีงามจิตใจที่มีความเอิบอิ่มก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็จิตใจที่มีความรู้เข้าใจก็มองตั้งแต่เรื่องเช่นเรื่องการเวลาแม้แต่นึกถึงเรื่องเกี่ยวกับความตายการจากล่วงลับไปก็เกิดมรณสติท่านก็สอนไว้ต่างๆ
อย่างน้อยได้สติว่าการเวลาผ่านไปสิ่งทั้งหลายก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอย่างท่านผู้ล่วงลับคุณโยมล่วงลับไปบัดนี้100 วันแล้วสำหรับหลายท่านคงนึกว่าเวลาล่วงไปรวดเร็วเหลือเกินเดี๋ยวก็100 วันแล้วเหตุการณ์ที่มีอย่างนี้จะเตือนใจเราบางทีถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่รู้สึกเรื่องการเวลาก็ไปเรื่อยๆเหมือนกับอยู่อย่างเรื่อยเฉยพอมีเหตุการณ์สำคัญเราจะรู้สึกขึ้นมาอย่างน้อยก็ได้คิดว่าโอ้นี่ล่วงไปถึงเท่านี้แล้วหรือเนี่ยเดี๋ยวเดือน1เดี๋ยว2เดือนเดี๋ยว3เดือน100 วันเดี๋ยวปีเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ช้าหรอกเดี๋ยวก็เป็น2 ปี3 ปี5 ปี10 ปีพอนึกขึ้นมานี่เวลาผ่านไปถึงอย่างนี้แล้วหรือนี่เวลาที่ผ่านไปนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจเรานำไปสู่คติหนึ่งก็ให้เห็นความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ระลึกถึงความสำคัญของการเวลาแล้วก็มาสู่หลักของความไม่ประมาทว่าชีวิตก็ตามสิ่งทั้งหลายแวดล้อมก็ตามเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราจะไว้วางใจนอนใจไม่ได้มีกิจธุระอะไรจะทำก็รีบทำนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของคติสำคัญของเรื่องของการเวลาที่เกี่ยวเนื่องกับหลักอนิจจังก็คือเตือนใจให้ไม่ประมาทนั้นผู้ที่เราลึกถึงหลักอนิจจังแล้วเนี่ยถ้าจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจะต้องรีบโยงไปสู่ความไม่ประมาททันทีว่าอนิจจังเตือนเราให้ไม่ประมาทสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนอนใจอยู่ไม่ได้นะมีกิจธุระหน้าที่ความดีอะไรที่ยังจะต้องทำต้องรีบทำอย่ามัวผัดผ่อนนอนใจไม่ได้อย่างเรื่องนักเรียนเด็กๆเล่าเรียนศึกษาเดี๋ยวก็ปีหนึ่งจะมานอนใจอยู่ไม่ได้นะก็ทำให้เราขยันหมั่นเพียรท่านเรียกรวมในคำว่าไม่ประมาทนี่ก็เป็นคติที่หนึ่งต่อไปในทางปัญญาทำให้เห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายว่ามันก็เป็นอย่างเนี้ยเมื่อเราเห็นความจริงของชีวิตอย่างเรื่องของมรณสติเนี่ยทำให้เรารู้จักปล่อยวางจิตใจจะได้ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งทั้งหลายก็เบาสบายลงไม่ถือสาหาความอะไรนักในที่สุดก็ทำไปตามเหตุตามผลด้วยปัญญาอันนี้ต้องโยงกับความไม่ประมาทคนที่ไม่ถือสาหาความอะไรนี่ปล่อยเรื่อยเปื่อยไปกลายเป็นประมาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านให้ระวังถ้าหากว่าเราทำใจได้พอใจสบายชักเลื่อยเฉยตอนนี้กลายเป็นอกุศลเกิดเรียกว่าเกิดความประมาทเพราะฉะนั้นกุศลกับอกุศลเนี่ยมันคอยวิ่งคู่กันมาตลอดเลยคอยชิงอย่าเรียกพูดเหมือนเป็นคนก็คือชิงไหวชิงพริบกันอกุศลกับอกุศลเนี่ยมาคู่กันตลอดเวลาถ้ากุศลมาเนี่ยไอ้เจ้าอกุศลมันรออยู่ตลอดเวลาอย่าไปประมาทคนที่ทำกุศลเนี่ยถ้าทำไม่ดีแล้วอกุศลได้ช่องแม้แต่ทำความดีขั้นสูงอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพอนึกถึงหลักขนาดอนิจจังธรรมะขั้นพระไตรลักษณ์แล้ววางใจได้ก็เลยบอกว่าปล่อยวางพอปล่อยวางก็เลยเลื่อยเฉยกลายเป็นปล่อยปละละเลยนะพอปล่อยปละละเลยก็เป็นประมาทไปพอเป็นประมาทก็เป็นอกุศลแสดงว่ากุศลมาแต่ว่าเปิดช่องให้อกุศลจะแล้วเลยเสียเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะย้ำเรื่อยเรื่องว่าเมื่อระลึกถึงหลักพระไตรลักษณ์อนิจจังรู้ความไม่เที่ยงใจสบายวางใจได้ไม่ทุกข์ไม่ยึดติดถือมั่นแต่พร้อมกันนั้นก็ต้องรู้ทันความจริงว่าการเวลาล่วงผ่านไปสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันไม่รอเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบมีอะไรจะทำก็ทำอันนี้ใช้ปัญญาเราเรียกว่าอยู่ได้ปัญญาไม่อยู่ได้เพียงความรู้สึกถ้าทำได้อย่างนี้ท่านเรียกก็เป็นภาษาวกที่เป็นอริยสาวกเป็นผู้ที่พัฒนาแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอกุศลกับกุศลที่เจริญคู่เคียงกันไปต้องระวังตลอดเวลาแต่ว่าผู้ที่เป็นพุทธสาวกเนี่ยเมื่อได้มาทำบุญทำกุศลอย่างที่เรียกว่าร่วมพิธีต่างๆก็ได้ประโยชน์ที่จะได้เจริญทานศีลภาวนาโดยเฉพาะข้อภาวนาเนี่ยจะกว้างขวางไม่รู้จักจบเลยจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปสู่โพธิที่ปัญญาของพระพุทธเจ้าได้ปัญญาตรัสรู้ก็เพราะที่ได้ปฏิบัติถูกต้องต่อสิ่งทั้งหลายที่ตนเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะนั้นในบทสวดสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแต่ท่านผู้ล่วงลับเนี่ยก็จะมีบทต่างๆ
ที่มาเตือนใจเราที่จะให้เราเนี่ยได้เจริญภาวนามากมายถ้าโยมสังเกตดูพระสวดนี่มีบทอะไรบ้างวันนี้อาตมาภาพก็จะนำมาพูดทบทวนนิดๆหน่อยๆพอให้เห็นหลักนะเวลามีพิธีอย่างนี้พระท่านก็จะให้บทหลายหนึ่งยถาปิเสลาวิปุลาเป็นต้นนี่ก็บอกว่าเนี่ยนะชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนกับอยู่ท่ามกลางภูเขาสี่ทิศที่แวดล้อมอยู่ไอ้เจ้าภูเขาใหญ่มันวิ่งมาจากทิศทั้งสี่เนี่ยเหมือนกับเป็นก้อนหินใหญ่จะเรียกว่าภูเขาก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าก้อนศิลาก้อนใหญ่เนี่ยมันกลิ้งมาจากทิศทั้งสี่เข้ามาบดขยี้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยอันนี้เราไม่มีทางพ้นไปได้อันนี้ท่านก็บอกว่าให้เราเร่งขนขวายอย่ามัวนอนใจนะเร่งทำความดีทำสิ่งที่เรียกว่าบุญกุศลทางกายวาจาใจเนี่ยนะให้เจริญงอกงามให้ทันกับการเวลานั้นอันนี้บทสวดที่หนึ่งท่านเตือนแล้วนะให้ญาติโยมได้คติจากงานพิธีเกี่ยวกับการจากไปแล้วต่อไปท่านก็บอกอ้าวจากหลักเล็กหลักน้อยที่เกี่ยวกับชีวิตของเราทั่วๆไปเนี่ยเรื่องของความไม่เที่ยงการเกิดแก่เจ็บตายก็โยงไปหาหลักใหญ่ก็คือพระไตรลักษณ์นั่นเองสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่เฉพาะที่เรามองเห็นกว้างๆเกิดแก่เจ็บตายหรอกทุกเวลาเนี่ยทุกขณะทั้งรูปธรรมนามธรรมก็มีการเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็พระก็สวดบทที่สองเรียกว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังเป็นต้นบอกว่าพระพุทธเจ้าสมัยหนึ่งได้ตรัสพระสูตรนี้ว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามความจริงมันก็มีอยู่เป็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลายว่าสิ่งทั้งหลายนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นก็ดับไปเป็นทุกขังก็อยู่ภายใต้ความบีบคั้นของปัจจัยแวดล้อมที่เข้ามาขัดแย้งนะคงทนอยู่ตลอดไปไม่ได้แล้วก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่ยืนอยู่ตลอดไปแต่ว่าต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยปรากฏขึ้นมาตามเหตุปัจจัยนั้นอันนี้ก็เป็นหลักพระไตรลักษณ์เรียกว่าธรรมนิยามสูตรแล้วต่อไปพระสงฆ์ก็จะสวดอีกบอกให้โยมรู้บอกว่าการที่สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยนะมันแสดงถึงกฎธรรมชาติที่อยู่เบื้องหลังที่สำคัญก็คือการที่สิ่งทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเป็นอยู่เป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วก็หลักปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาต่อจากนั้นพระสงฆ์ก็จะสวดบทอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นเนี่ยบอกให้คิดให้ลึกลงไปว่าเบื้องหลังความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี้ก็คือกฎธรรมชาติได้แก่ความเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือการที่สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยพรั่งพร้อมแล้วเราจะได้มองสิ่งทั้งหลายด้วยสายตาที่ถูกต้องด้วยการเจริญปัญญาไม่มองแค่ชอบใจไม่ชอบใจมองอะไรใช้ปัญญาสืบสาวหาเหตุปัจจัยว่าเกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วสวดต่อไปอีกท่านก็บอกว่าพระไตรลักษณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็มาเตือนเราในการประพฤติปฏิบัติให้เจริญพัฒนาชีวิตของตัวเองปฏิบัติธรรมไปจนกระทั่งว่าในที่สุดก็สามารถที่จะบรรลุถึงฝั่งข้ามฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้นที่ปลอดภัยคือฝั่งพระนิพพานได้นะแล้วก็บทสุดท้ายยังมีอีกบอกว่าเอายังไม่ถึงขนาดนั้นก็อย่างน้อยก็เรื่องของการเวลาเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยให้เราปฏิบัติให้ถูกต้องท่านก็บอกบทสุดท้ายบอกอติตังนานวาคมยนัปปฏิกังเขอนาคตังยัตติตัมปหินันตังอปตัญจอนาคตังเป็นต้นก็บอกว่าไม่มัวอย่ามัวไม่พึงมัวโหนละห้อยความหลังไม่มัวเพ้อหวังอนาคตว่างั้นสิ่งใดล่วงแล้วก็ผ่านไปสิ่งใดยังไม่ถึงสิ่งนั้นก็ทำไม่ได้สิ่งที่ทำได้แน่นอนคือปัจจุบันนี้ให้มองเห็นให้พิจารณาให้ชัดเจนแจ่มแจ้งมองเห็นเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วทำนี่แหละแล้วก็ให้คำนึงว่าเวลาแต่ละวันนี้สำคัญมากนะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่นอนใจทำขนขวายตลอดเวลาท่านเรียกว่าพัทเทกรัตชนแปลว่าคนที่มีราตรีเดียวเจริญหมายความว่าแม้แต่อยู่วันเดียวก็โชคดีต้องให้เป็นได้ถึงขั้นนั้นคนที่ไม่ประมาทรู้จักหลักพระไตรลักษณ์และเข้าใจชีวิตถูกต้องเนี่ยแม้แต่อยู่วันเดียวก็เป็นชีวิตที่ดีงามประเสริฐเพราะว่าเป็นชีวิตที่ไม่ว่างเปล่าปันเวลาผ่านไปนี้เป็นไปอย่างมีคุณค่าได้เจริญกายเจริญศีลเจริญจิตเจริญปัญญาอันนี้ก็เป็นคติต่างๆที่เราสามารถจะได้จากการ
ทำพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานซึ่งมาในรูปต่างๆวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็มาอยู่ที่ประชุมก็คือบทสวดที่พระท่านนำมาสาธยายให้โยมฟังซึ่งมีสาระสำคัญเนี่ยถ้าโยมได้อ่านได้เข้าใจคำแปลแล้วก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งได้ไปขยายความอธิบายแล้วก็เราก็นำมาใช้ปฏิบัติในชีวิตจริงได้ก็เรียกว่าหลักธรรมที่พระนำมาสวดในวันนี้ในพิธีนี้ก็เป็นบทสวดที่เป็นหลักใหญ่ที่ครอบคลุมพระพุทธศาสนาพอสมควรวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาคุณโยมจริยาชัยยันพร้อมด้วยบุตรหลานทุกท่านแล้วก็ญาติมิตรที่ได้มาร่วมกันประกอบพิธีทำบุญ100 วันอุทิศกุศลแก่คุณโยมหม่อมราชวงศ์ชัยวัฒน์ชัยยันที่ท่านได้จากไปครบ100 วันแล้วเป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจที่ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมญาติธรรมสังฆธรรมก็ควรจะได้มีจิตใจยินดีจิตใจสงบผ่องใสว่าความดีงามหน้าที่ที่ควรทำเราได้ทำแล้วเพียงว่าสิ่งที่ควรทำเราได้ทำแล้วสบายใจไปขั้นหนึ่งต่อจากนั้นจิตใจก็ปรับปลื้มผ่องใสแล้วก็นึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำได้เจริญทานศีลภาวนาทั้งด้านจิตใจและปัญญาจิตใจก็มีความสุขสดชื่นผ่องใสให้เป็นปัจจัยแห่งความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปให้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องผูกพันระหว่างบุพการีบิดามารดากับลูกหลานแล้วก็วงตระกูลแล้วก็ญาติมิตรทั้งหลายที่มาทำบุญด้วยกันก็แสดงน้ำใจในพรหมวิหารธรรมแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะผูกพันให้เราอยู่กันด้วยความสุขก็ขอให้โยมทุกท่านได้มีจิตใจที่ประกอบด้วยความผ่องใสชื่นบานเป็นสุขยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะได้ทำบุญอุทิศกุศลแก่ท่านผู้ล่วงลับแล้วจิตใจก็สดชื่นผ่องใสด้วยตนเองแล้วก็นำความดีนี้ไปเป็นพื้นของจิตใจที่จะขยายด้วยอปราปรเจตนาเพื่อให้บุญนี้ได้เพิ่มพูนพัฒนาเป็นพินโยภาพบัดนี้อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์ขออนุโมทนาบุญกุศลที่โยมญาติมิตรเจ้าภาพได้บำเพ็ญแล้วขอบุญกุศลนี้ที่เจ้าภาพคุณโยมลูกหลานญาติมิตรได้ตั้งใจอุทิศแก่คุณโยมลูกผู้ล่วงลับไปก็จงได้เป็นปัจจัยให้ท่านได้มีความสุขในสัมปรายภพขอให้ท่านหากได้รับทราบก็จงได้อนุโมทนาได้ชื่นชมยินดีและก็ขอให้ครอบครัวลูกหลานญาติมิตรเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคีที่จะได้ดำเนินชีวิตได้บริหารครอบครัวกิจการและก็งานต่างๆให้เจริญก้าวหน้าบรรลุผลสำเร็จสมความมุ่งหมายสามารถทำประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตแก่ครอบครัวแก่สังคมประเทศชาติและแก่ชาวโลกให้มีสันติสุขแผ่ขยายไปให้ทุกท่านร่มเย็นงอกงามในธรรมทั่วกันทุกท่านตลอดการทุกเมื่อเทอญงานทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์โฮงหลวงปอยหลวงของวัดวังสิงคำเนอะวันที่13 14 15 16 17เนอะงานกินใหญ่ตะหลวงปอยหลวงวัดวังสิงคำวันที่13กับวันที่7เป็นวันตาลจ่อตาลตุงตามแบบเบ้าโบราณวันที่13ภาคบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนิมนต์พระเจ้าประสงค์โปรดเมตตารับทักษิณาทานอุทิศกรพนผลคืออดีตเจ้าอาวาสอดีตคณะกรรมการผู้มีพระคุณอุปถัมภ์วัดและญาติพี่น้องศรัทธาบุญผู้ล่วงลับรับขันไปวันที่14เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชถวายทานกุฏิสงฆ์และเสนาสนะถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาเปิดป้ายกุฏิสงฆ์โฮงหลวงแล้วก็วันที่15เป็นวันตกแต่งดาครัวกินครัวตานที่บ้าน16 17ญาติโยมศรัทธาและหัววัดต่างๆประมาณ350หัววัดแห่เครื่องตยตานเข้าร่วมทำบุญถึง2 วันปล่อยหลวงมีแล้วตาลก็ชื่นสวงมาหับ
พึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ คุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าอย่ามัวแต่เมาดื่มเหล้าเล่นการพนันคนเขาดูถูกว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อได้ ข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม8 ค่ำเดือน 6วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่9 พฤษภาคมพระพุทธศักราช
รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้และติดตามรับฟังผ่าน YouTube ได้เป็นประจำทุกวันทาง YouTube สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้มีอยู่2 ช่องคือวัดฝายหินและธรรมะคลื่นสีขาวทั้ง2 ช่องนี้นำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศผ่านทาง YouTube ให้สาธุชนเปิดรับฟังได้ทุกเวลาเพียงแค่พิมพ์ชื่อรายการคดีโลกคดีธรรมลงไปใน YouTube แล้วก็เปิดหาก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้เป็นระยะเวลาหลายเดือนหรือท่านจะฟังรายการคดีโลกคดีธรรมสดผ่านทาง YouTube ก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ช่องวัดฝายหินในเวลา 11 นาฬิกาในตอนเพลของทุกวันญาติโยมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านได้ทำการผลิตคลิปวิดีโอรายการคดีโลกคดีธรรมป้อนสู่โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านทาง YouTube ให้สาธุชนที่สนใจสามารถติดตามรับฟังได้ตลอด24 ชั่วโมงพร้อมด้วยช่องธรรมะคลื่นสีขาวของวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านมีน้ำจิตน้ำใจเสียสละทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมขอกราบอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนอกจากวัดฝายหินแล้วสาธุชนยังติดตามรับฟังตามปกติผ่านทางสถานีวิทยุที่ติดตามรับฟังกันเป็นประจำได้ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าจริยธรรมวัดศรีอุดมวงศ์วัดบ้านปลาคูนวัดอารามมงคลวัดศรีอุดมวงศ์วัดสามชุกวัดหนองกายวัดหนองกายนั้นอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ญาติโยมที่อยู่ตอนบนของเชียงใหม่ก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ในพื้นที่รัศมีของการออกอากาศหลายอำเภอสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ผ่านมาเราก็ได้พิจารณาถึงมรณานุสติกันบ่อยครั้งมากบุคคลที่เรารู้จักบุคคลที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องมิตรสหายเพื่อนสหธรรมิกญาติโยมที่เรารู้จักต่างก็ล่วงลาลับไปล่วงไปเสียชีวิตไปมรณภาพไปโดยที่เราก็ไม่คาดคิดว่าท่านเหล่านี้จะจากพวกเราไป
แต่เขาก็ไปตามวาระที่กรรมได้กำหนดเอาไว้แล้วบ้าง อายุยังไม่ถึงเวลาบ้างนะเสียชีวิตมรณภาพกระทันหันด้วยอุบัติเหตุบ้างโรคภัยไข้เจ็บที่ฆ่าชีวิตของเขาเหล่านั้นไปบ้างซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเหตุแห่งมรณกรรมที่เราไม่คาดคิดทั้งสิ้นเมื่อถึงเวลาก็ต้องไปจากโลกนี้เราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ร่วมกันทำบุญบำเพ็ญกุศลนะให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นตามลำดับตามขั้นตอนประเพณีที่เราสืบสารรักษาต่อยอดกันมาก็ถือว่าได้ทำหน้าที่กันทุกท่านทุกคนก็ผ่านไปส่วนชีวิตต่อไปที่จะล่วงที่จะตกไปนั้นจะเป็นใครอย่างไรเราไม่อาจจะทราบได้และไม่รู้ได้ว่าคิวต่อไปนั้นจะเป็นใครไม่แน่อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็ได้ใครจะไปรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนพวกเราเรื่องความไม่ประมาทความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความสุขความเจริญแต่ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนี่คือคำตรัสสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นพระภาษาบาลีว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินเราได้สดับรับฟังพระพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนี้แล้วเราก็ควรจะศึกษาทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นอกจากนี้ไปว่าพระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องอะไรอีกสอนเกี่ยวกับอะไรอย่างไรให้เราศึกษาค้นคว้าให้ได้มากที่สุดเพื่อหาจุดที่เราจะได้ทำความเข้าใจได้โดยง่ายเพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนพระธรรมคำสอนเอาไว้มากมายมหาศาลซึ่งพระมหาเถระในอดีตได้รวบรวมคำสอนของพระองค์ท่านไว้เป็นตำรับตำราเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์รวมเรียกพระไตรปิฎกมีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกซึ่งโดยปกติธรรมชาติธรรมดาของคนเราแล้วไม่มีใครที่จะไปนั่งศึกษาไปอ่านไปเรียนไปเขียนพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์45 เล่มตั้งแต่ต้นจนจบได้ทุกคนแน่นอนคือไม่มีใครสามารถไปนั่งศึกษาหาอ่านจนกระทั่งจบ 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ด้วยภาระหน้าที่ด้วยกิจกรรมต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ในโลกใบนี้ไม่อาจมีเวลาที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ทั้งหมดได้แต่มีผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ได้ทั้งหมดแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้แก่พวกเราเป็นประโยคเป็นตอน
เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่ามาบอกมาถ่ายทอดให้แก่พวกเราอยู่เป็นประจำมีอยู่ นั่นก็คือพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงความรู้ต่างๆสาธุชนสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แบบง่ายๆผ่านครูบาอาจารย์เหล่านี้ซึ่งมีอยู่ดาดดื่นทั่วราชอาณาจักรและในปัจจุบันนี้ญาติโยมอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถติดตามรับฟังการถ่ายทอดธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ได้โดยไม่ยากแค่เรามีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวก็สามารถเปิดรับฟังธรรมะในรูปแบบต่างๆได้โดยสะดวกไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Facebook YouTube TikTok LINE อะไรต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะเปิดรับฟังได้โดยสะดวกมากๆคนในยุคนี้นะถือว่าโชคดีที่สุดในโลกแตกต่างจากคนสมัยอดีตเช่นยุคของอัตมภาพเป็นต้นเกิดมาก็ไม่รู้จักคำว่าวิทยุไม่รู้จักคำว่าโทรทัศน์เป็นอย่างไรพอโตขึ้นมาหน่อยรู้ความจึงจะรู้จักวิทยุเห็นโยมพ่อโยมแม่เปิดเสียงอะไรดังๆนิยายบ้างนิทานบ้างข่าวยามเช้าข่าวยามเย็นบ้างฟังทุกวันจนเราคุ้นหูแต่พอเข้าโรงเรียนมีการศึกษาเรียนรู้วิชาการต่างๆก็เริ่มรู้จักทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นโทรทัศน์คืออะไรวิทยุคืออะไรแล้วมันก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้มันแตกต่างจากสมัยอดีตอย่างสิ้นเชิงท่านผู้ฟังมันสะดวกมันง่ายมันสบายแล้วมันก็ง่ายต่อการรับข่าวสารข้อมูลต่างๆแต่ในความง่ายดังกล่าวนั้นใช่ว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นเป็นปกติสุขเหมือนดังเดิมอย่างเป็นมาแต่ก่อนนั้นก็หาไม่ได้เพราะบรรดาข่าวสารข้อมูลที่ไหลบ่าเข้ามาสู่ชีวิตเราทุกวันนี้นั้นมันมีความหลากหลายทำให้จิตใจของเรานั้นแตกต่างกันไปขึ้นลงเบี้ยวบูดสุขบ้างทุกข์บ้างวุ่นวายสับสนบ้างเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้สารพัดเรื่องมันไหลเข้ามาท่วมทับจิตใจเราโดยการที่เราไปเปิดดูฟังดูแล้วก็ฟังแล้วก็เล่นแล้วก็สัมผัสแล้วก็อะไรต่อไม่อะไรอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาจิตใจมันก็ว้าวุ่นสับสนปนเปกันอยู่ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กสิ่งเหล่านี้ถามว่ามีประโยชน์หรือไม่มีและมันมีโทษไหมมีเยอะเลยดูเหมือนว่าจะมีโทษมากกว่ามีประโยชน์ทำไมจึงกล้าพูดเช่นนั้นท่านผู้ฟังโทรศัพท์มือถือที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นโทษต่อชีวิตของเราเนี่ยมีมากกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้ามนุษย์เราไม่มีวิจารณญาณ
ไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้สอยสิ่งเหล่านี้มนุษย์เราก็จะตกเป็นเหยื่อของข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนมากเมื่อเสพบริโภคสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มากเข้ามากเข้ามากเข้าจิตใจของมนุษย์ก็จะตกต่ำลงตกต่ำลงต่ำลงทำให้การกระทำก็ดีคำพูดก็ดีที่เปล่งออกมาที่กระทำออกมานั้นกลายเป็นอกุศลกรรมโดยที่ตนเองก็ไม่รู้ตัวด้วยนี่แหละคืออันตรายของมนุษย์โดยที่ไม่ต้องมีใครมายัดเยียดให้เราเป็นคนทำให้ตัวเราเป็นเช่นนั้นกันเองทั้งสิ้นจากการใช้สอยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนี้เองท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นสาธุชนญาติโยมทุกท่านถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปกป้องรักษาคุ้มครองชีวิตของเราให้อยู่ในโลกใบนี้อย่างเป็นปกติสุขได้เราต้องรู้จักเลือกบริโภคข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราข่าวสารข้อมูลประเภทใดล่ะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราข่าวสารข้อมูลที่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประโยชน์ต่อเราโดยส่วนเดียวไม่มีโทษใดๆเลยตลอดจนถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นไปในทำนองเดียวกันสอดคล้องกันกับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าใช้ได้ทั้งหมดลองพิจารณาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆดูเอาเถอะท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วท่านลองเทียบเคียงดูว่าเข้ากันได้กับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราหรือไม่ถ้าเข้ากันได้นั่นก็หมายความว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านั้นถือว่าเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราทั้งสิ้นเมื่อเราจับหลักนี้ได้แล้วเราก็ขวนขวายหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราดังกล่าวนั้นมาใส่ไว้ในชีวิตของเราทุกวันทุกวันทุกวันชีวิตเรานั้นก็จะโปร่งโล่งเบาสบายไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องอาทรใจไม่ต้องเครียดไปกับข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่เราสามารถเลือกบริโภคได้ด้วยตัวของเราเองในเวลานี้เดี๋ยวนี้เราทำได้ทางรายการขอแนะนำให้สาธุชนได้เก็บข้อมูลข่าวสารนี้เอาไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วเปิดสดับรับฟังให้เป็นปกติประโยชน์ก็จะเกิดแก่ชีวิตของญาติโยมสาธุชนเองสิ่งที่จะแนะนำนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้เก็บธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้อยู่ในแอปพลิเคชันนี้
มากมายมหาศาลผ่านสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้มากมายสาธุชนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของสาธุชนญาติโยมนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ในโทรศัพท์ส่วนตัวของท่านได้โดยอิสระสามารถเปิดรับฟังธรรมะจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ได้ตลอด24 ชั่วโมงและสามารถเปิดรับฟังได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยและทั่วทั้งโลกเมื่อญาติโยมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือได้นำโทรศัพท์มือถือไปณที่แห่งหนตำบลใดในโลกถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตโยมฟังธรรมะจากแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างเต็มที่เลยมีครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้แสดงธรรมไว้มาเปิดให้ญาติโยมสาธุชนได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่มฟังกันได้ตลอด24 ชั่วโมงฟังกันไม่หวาดไม่ไหวฟังกันจนหูตาแฉะโยมก็ฟังกันไม่หมดเพราะมีเยอะจริงๆญาติโยมนี่แหละบอกกับท่านสาธุชนไว้ในตอนต้นว่าในยุคที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี้ยจะบอกว่าโชคดีก็โชคดีที่สุดจะบอกว่าโชคร้ายก็โชคร้ายสุดๆเหมือนกันญาติโยมโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการเสพบริโภคสื่อของพวกเรานั่นแหละไม่ใช่ใครมาทำให้มันเกิดขึ้นตัวเราเองทั้งนั้นเลยญาติโยมทางรายการจึงพยายามแนะนำบอกต่อท่านผู้ฟังมาโดยตลอดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเอาไว้ในโทรศัพท์ให้ญาติโยมดาวน์โหลดสำเร็จแล้วก็แนะนำให้ญาติธรรมของเราพี่น้องของเราเพื่อนมิตรสหายของเราผู้ใต้บังคับบัญชาของเราและโดยเฉพาะเด็กลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ยให้เขาดาวน์โหลดทิ้งไว้ในโทรศัพท์นั่นแหละวันหนึ่งเด็กลูกหลานเราจะเผลอทำเอานิ้วไปแตะแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเด็กได้เห็นชื่อสถานีวิทยุต่างๆวัดนั้นวัดนี้วัดโน้นวัดต่างๆมากมายเด็กสงสัยเอานิ้วไปแตะสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมขึ้นมาปรากฏว่าเปิดไปเจอหมอนิวาเข้าตอน7:30เปิดไปเจอท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์เข้าเวลา 11 นาฬิกาเปิดไปเจอท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์เข้าในตอนค่ำๆฟังครูบาอาจารย์ฟังท่านญาติโยมเหล่านั้นอาจารย์เหล่านั้นปรากฏว่าถูกใจฟังทุกวันเข้าโอ้โหทีนี้แหละนะเด็กคนนั้นก็เลยติดในรายการนั้นๆเลยถามว่าที่เราทำกันแบบนี้แนะนำกันอย่างนี้บอกต่อกันอย่างเนี้ยได้ประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อบ้านเมืองไหมเป็นประโยชน์ต่อผู้คนอื่นๆไหมญาติโยมเป็นมากด้วยใช่ไหมโยม
เพราะฉะนั้นใครต้องการให้บ้านเมืองของเราสังคมเราได้รับประโยชน์ช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกต่อให้ญาติธรรมของเราเพื่อนเรามิตรของเราพี่น้องของเราญาติของเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันไว้นะโยมจะเป็นการกระจายประโยชน์ให้กับผู้คนอย่างมากมายลงทุนน้อยและง่ายได้ประโยชน์มหาศาลใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าท่านผู้ฟังใครที่ต้องการได้บุญเห็นเนี่ยนะฮะบอกผู้อื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เลยประชาสัมพันธ์บอกต่อประชาสัมพันธ์ประกาศเชิญชวนกระซิบบอกคนนั้นคนนี้ใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นไปดาวน์โหลดให้เขาเลยโยมมาเดี๋ยวข้าพเจ้าหรือกระผมดิฉันนะอาตมาภาพพระสงฆ์เราก็ทำได้นะครับจัดการดาวน์โหลดให้เลยหยิบโทรศัพท์เขามาให้เขาเปิดให้แต่อย่าไปรู้รหัสเปิดโทรศัพท์เขานะไม่ต้องไปมองเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่ามีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นะโยมไม่ต้องไปดูรหัสเขานะเปิดหน้าจอนะฮะแต่ถ้าเป็นลายนิ้วมือไม่เป็นไรเป็นม่านตาไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรหัสอย่าไปดูเขาโยมเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าไม่บริสุทธิ์ใจนะเมื่อเขาเปิดโทรศัพท์หน้าจอโฮมขึ้นมาแล้วจัดการดาวน์โหลดให้เขาเลยรู้ไหมว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยได้บุญมหาศาลเลยนั่นน่ะเป็นบุญใหญ่มากสมดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้และท่านพระครูจริยสารธรรมนำมาถ่ายทอดตอนต้นรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อ6 โมงเช้าทุกวันในคลื่นวิทยุวัดป่าจริยธรรมเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสัญญาณเสียงไปทั่วหลายๆจังหวัดท่านบอกว่าสัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อดำเนินรายการโดยพระครูจริยสารธรรมวัดป่าจริยธรรมคลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ถ่ายทอดสัญญาณไปยังเครือข่ายสถานีวิทยุต่างๆหลายจังหวัดท่านก็อ่านรายชื่อวิทยุนั้นสถานีวิทยุนี้ให้เราได้ยินได้ฟังกันทุกวันญาติโยมแต่ตอนนี้ผู้ดำเนินรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อท่านได้ละสังขารทิ้งร่างของท่านไปแล้วบรรดาศิษยานุศิษย์เพื่อนสหธรรมิกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านได้มาร่วมกันสลายสรีระร่างของท่านมอดไหม้เป็นอัฐิเก็บเอาไว้อยู่ในโกฐที่สวยงามเตรียมที่จะบำเพ็ญกุศล50 วันและ100 วันโดยลำดับญาติโยมก็คอยฟังประกาศทางสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมนะโยมนะแล้วเราก็จะได้ทราบถึงวันกำหนดทำบุญ50 วันทำบุญ100 วันอัฐิของพระครูจริยสารธรรมกันต่อไปแล้วจะได้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของท่านไว้ณที่จุดใดของวัดป่าจริยธรรมเราก็จะได้ไปร่วมกันบำเพ็ญกุศลกันอีกครั้งหนึ่งติดตามรับฟังสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมไว้นะโยมนะและถ้าหากว่ามีข้อมูลอาตมาภาพก็จะได้มาประกาศใ
ให้ญาติโยมสาธุชนได้ทราบกันอีกแรงหนึ่งจะได้ร่วมด้วยและช่วยกันสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายพูดถึงการมรณะพูดถึงความตายพูดถึงความสูญเสียชีวิตของคนเราต้องขอบอกกับสาธุชนญาติโยมทุกท่านว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆถ้าหากว่าใครก็ตามที่สดับรับฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นปกติก็จะมองเรื่องของมรณะการตายการจากไปการพลัดพรากเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสสอนให้พวกเราชาวพุทธพิจารณาความตายเนืองพิจารณาให้ต่อเนื่องพิจารณาให้เป็นชีวิตจิตใจพิจารณาเข้าไปข้างในให้เห็นอย่างท่องแท้ว่าความตายเป็นของแน่นอนใครก็ล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วควรกระทำตนให้อยู่ในความไม่ประมาทผู้ที่อยู่ในความไม่ประมาทนั่นแหละจึงล่วงพ้นจากความตายได้สาธุชนไปศึกษาข้อนี้กันให้ดีว่าการล่วงพ้นจากความตายได้นั้นพระพุทธองค์ตรัสแนะวิธีการกระทำให้ไปสู่ความล่วงพ้นจากความตายนั้นได้อย่างไรด้วยวิธีใดสาธุชนต้องสดับรับฟังนะถ้าโยมไม่ฟังโยมก็จะไม่มีวันจะรู้เลยว่าวิธีการล่วงพ้นไปจากความตายตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าถ้าเราไม่สดับรับฟังเราจะไม่มีวันรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นการฟังเท่านั้นจะทำให้เรารู้ได้เพราะเหตุฉะนั้นเราต้องหาวิธีสดับรับฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้จงได้ทางรายการคดีโลกคดีธรรมแนะนำสาธุชนทุกวันในตอนต้นรายการว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละญาติโยมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้เอาไว้แล้วเปิดฟังธรรมะตลอด24ชั่วโมงฟังด้วยความตั้งใจฟังให้ต่อเนื่องเวลาฟังอย่าไปทำกิจอย่างอื่นให้มีเวลาหาเวลาที่ว่างเว้นจากกิจอื่นๆจริงๆแล้วก็ฟังเคล็ดลับที่จะทำให้เราฟังธรรมได้ดีนะโยมวิธีแรกเลยก็คือฝึกสวดมนต์ทำวัดเช้าฝึกสวดมนต์ทำวัดเย็นไปกับครูบาอาจารย์ผ่านแอปพลิเคชันนี้ก่อนฝึกทำวัดสวดมนต์ก่อนญาติโยมโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์โดยสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะโตสาวกอาตมาภาพก็นานๆจะสวดทำวัดแปลสักทีหนึ่งยังหลงเลยเห็นไหมโยมเพราะฉะนั้นจะต้องสวดทุกวันทุกวันทุกวันแล้วธรรมะจะแทรกซึมเข้าไปในจิตในใจของเราทุกวันทุกวันโยมโดยเฉพาะบทสวดมนต์ธรรมวัดแปลตอนเช้าจะมีหลักธรรมให้เราได้พิจารณาอย่างสุดยอดเลยโยมบทสวดสังเวคะตอนเช้าเนี่ยโยมพุทโธสุดโธกรุณามหันโวโยจันตสุทัพพรยานโลจโนโลกัสสปาปูปกิเลสขาตโกวันทามิพุทธังอหมาทะเรนตังอิเจวะเมกันตพิปูชเนยกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัตถวามาโหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิทะตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสัมมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโตเป็นต้นสวดแล้วเพลินในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้ายิ่งได้แปลเป็นภาษาไทยที่เราฟังแล้วรู้เรื่องด้วยจะสุดยอดอย่างยิ่งสำหรับบทสวดมนต์ธรรมวัดเช้าบทนี้โยมอาจจะบรรลุธรรมขณะที่สวดมนต์แปลธรรมวัดเช้านี้ก็ได้เชื่ออาตมาไหมโยมพอเราสวดแปลไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะค่อยๆซึมซับค่อยๆจะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามบทสวดธรรมวัดเช้าเนี้ยอย่างมหัศจรรย์เลยอาตมาภาพบวชมาพรรษาแรกก็สวดมนต์แปลมาตั้งแต่พรรษาแรกเลยญาติโยมอย่างที่ญาติโยมได้สดับรับฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สวดธรรมวัดเช้าแปลธรรมวัดเย็นแปลทุกวันทุกวันนั่นแหละอาตมาภาพได้ธรรมะจากการสวดมนต์ธรรมวัดนี่แหละโยมธรรมวัดแปลนี่แหละเพราะฉะนั้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแล้วเปิดสดับรับฟังกันทุกเช้าทุกเย็นทุกกลางวันทุกกลางคืนตลอด24ชั่วโมงมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างมากอาตมาภาพจึงแนะนำประกาศเชิญชวนญาติโยมให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้และให้แนะนำผู้อื่นดาวน์โหลดด้วยเพราะอาตมาภาพได้บุญแนะนำแล้วได้บุญญาติโยมได้บุญยังไงได้บุญตรงที่ว่าผู้ที่ได้รับการแนะนำจากอาตมาเนี่ยเขาไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วเปิดฟัง
เมื่อเขาเปิดฟังแล้ว เขาได้รับความรู้อย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อเขาได้รับความรู้แล้ว ใจเขามีศรัทธาเมื่อใจเขามีศรัทธาแล้วเขาเริ่มทำบุญทำกุศลเมื่อเขาเริ่มทำบุญทำกุศลแล้วประโยชน์ก็เกิดขึ้นในวงกว้างของสังคมมากขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นก็จะทำให้สังคมประเทศชาติบ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นมากขึ้นมากขึ้นถามว่าการแนะนำการบอกผู้อื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองไหมโยมเป็นแล้วรอช้าอะไรกันอยู่ล่ะแนะนำเพื่อนๆเราบอกต่อๆกันไปโยมถ้าเราต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นเนี่ยแนะนำผู้อื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เถอะเพียงแค่นี้แหละก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้สังคมประเทศชาติบ้านเมืองเราสงบร่มเย็นได้แล้วสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจึงยืนยันกับท่านโดยตลอดว่าใครก็ตามที่แนะนำบอกต่อให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้ผู้บอกนั้นได้บุญเห็นประจักษ์ชัดหรือยังญาติโยมว่าได้บุญยังไงนี่แหละคือผลบุญผลกุศลที่ทำต่อกันมาแล้วผู้ที่ได้บุญมากกว่าเพื่อนคือใครรู้ไหมคือบุคคลที่ผลิตแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานี่แหละตลอดจนถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆที่ท่านนำ URL ส่งให้กับผู้ที่ผลิตแอปพลิเคชันนี้นำมาบรรจุไว้ในแอปพลิเคชันนี้ทุกรูปทุกนามได้บุญกันหมดทุกท่านทุกคนเลยญาติโยมเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีส่วนสัมพันธ์ที่มีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนได้ส่วนแนะนำอะไรต่างๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้ได้บุญกันทุกคนเลยโยมอาตมาภาพเนี่ยได้บุญทุกวันเลยเพราะแนะนำให้ดาวน์โหลดทุกวันไม่เคยอิ่มบุญเลยโยมหิวบุญตลอดบอกทุกวันเลยเจอใครก็แนะนำเจอญาติโยมก็ถามว่าโยมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มหัศจรรย์ไว้หรือยังโยมก็ตื่นเต้นกันอุ้ยมีด้วยเหรอท่านแอปพลิเคชันมหัศจรรย์มันเป็นยังไงเหรอพอโยมสนใจปุ๊บอยากได้ไหมล่ะเดี๋ยวดาวน์โหลดให้มาเดี๋ยวทำให้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยอาตมาแล้วนั่น1 คนเสร็จแล้วอ้าวคนต่อไปข้างๆบอกอุ้ยได้ยินอุ้ยสนใจอะไรแอปพลิเคชันมหัศจรรย์มีด้วยเหรอท่านมีเดี๋ยวดาวน์โหลดให้เอาไหมหรือดาวน์โหลดเป็นไหมเป็นก็ลองทำดูอ้าวเปิด Play Store ไม่ใช่ App Store นะโยม Play Store คือโทรศัพท์ Android เท่านั้นนะอาตมาภาพก็บอกญาติโยมอยู่โทรศัพท์ที่ดาวน์โหลดได้เนี่ยเป็นโทรศัพท์ระบบ Android เท่านั้นโยมระบบ iOS ดาวน์โหลดไม่ได้นะเป็นระบบ Android นะโยมคนนั้นก็ดาวน์โหลดทันทีไหนท่านชื่อแอปอะไรโยมจะดาวน์โหลดโยมก็พิมพ์ชื่อวิทยุพุทธศาสนาท
ทั่วไทยญาติโยมที่ฟังอยู่โยมจดเอาไว้โยมจดเอาไว้ก่อนโยมจำน่ะจำไม่ได้หรอกโยมเดี๋ยวก็ลืมแต่ถ้ามีปากกามีกระดาษโยมจดไว้หรือใช้โทรศัพท์ก็ได้พิมพ์ลงไปในไลน์ในช่องที่เราพิมพ์แชทหากันน่ะหรือไม่ก็ในแมสเสจก็ได้พิมพ์ชื่อเอาไว้วิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยโยมเชื่อไหมอาตมาภาพบอกทุกครั้งอาตมาก็ได้บุญทุกครั้งเลยนะได้บุญตลอดเพราะเมื่อมีคนดาวน์โหลดแล้วไปเปิดฟังเนี่ยโยมท่านนั้นหรือครูบาอาจารย์รูปใดก็ตามก็จะได้รับความรู้จากธรรมะบรรยายที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อุบาสกบาสิกาญาติโยมผู้มีความรู้บรรยายเล่านิทานธรรมะอะไรต่างๆพอฟังแล้วก็เกิดองค์ความรู้ขึ้นมาในจิตใจของผู้ฟังนั้นประโยชน์ก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเจริญขึ้นมีมากขึ้นพฤติกรรมคำพูดการกระทำที่ดีมีกุศลก็เพิ่มขึ้นจากการสดับรับฟังธรรมะดังกล่าวนี้แหละเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นผู้ตามผู้บอกต่อผู้แนะนำผู้อื่นผู้เปิดฟังผู้อะไรก็แล้วแต่เธอได้บุญกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมนี่เขาเรียกว่ายุทธการกระจายบุญอาตมาภาพถือว่าเป็นยุทธการนะโยมยุทธการกระจายบุญของพวกเราชาวพุทธซึ่งเราสามารถร่วมด้วยช่วยกันทำอย่างง่ายๆโดยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงแรงอะไรมากมายเลยเพียงแค่ใช้วาจาของเราแนะนำบอกต่อหรือลงมือดาวน์โหลดให้เขาเองก็จะได้บุญยิ่งใหญ่มากขึ้นด้วยมาคนอื่นบางทีเขาทำไม่เป็นญาติโยมเราก็ไปขอโทรศัพท์เขาเปิดให้หน่อยเดี๋ยวจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมหัศจรรย์ให้มีใครบ้างเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วไม่อยากได้เลยโยมเขาอยากได้กันทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่เทคนิคของการแนะนำญาติโยมพี่น้องนี่พี่มีแอปพลิเคชันมหัศจรรย์นะต้องการไหมเดี๋ยวดาวน์โหลดให้หรือน้องจะดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวจะบอกชื่อให้โยมก็บอกชื่อเขาไปเลยแอปพลิเคชันชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเปิดฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา48สถานีโยมโอ้ยมีธรรมะมากมายหลากหลายคนที่เขาดาวน์โหลดนั้นจะต้องชอบใจธรรมะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอนเชื่ออาตมาไหมรับรองได้ถ้าเขาขยันเปิดฟังสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องถูกใจธรรมะครูบาอาจารย์รูปใดรูปหนึ่งแน่และนั่นแหละบุญกุศลจะเกิดงอกเงยให้กับเราผู้บอกผู้แนะนำตลอดเลยญาติโยมอย่าลืมนะช่วยกันเวลาของรายการหมดแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติไว้ได้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ลี